ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์สังฆเถระพระภิกษุสามเณรเนอถ้ายังไม่ได้ฉันเจ้ามาเตื้อนะครับยาคูพัชกะข้าวต้มนะครับของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับและก็ก๋วยเตี๋ยวเนอต่างด้านที่นะครับนิมนต์นะครับนิมนต์เนอฉันเจ้าก่อนนะครับเก็บแรงเอาไว้ท่านพระครูประภาสปริยติวิมลนี่เป็นประธานฝ่ายการจัดสถานที่นะครับครับแล้วก็วันนี้ฝากกราบนมัสการขอบพระคุณในท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับได้ส่งพระภิกษุสามเณรเจ้าหน้าที่ได้มาทำการบันทึกภาพไลฟ์สดเนาะนะครับผ่านตึงภาพตึงเสียงนะครับณพุทธสถานแห่งนี้ครับถวายการต้อนรับทุกรูปเนอนิมนต์นะครับท่านอาจารย์พระครูบดิกาสมพรโอภาโซนะครับเจ้าคณะตำบลวัดเกตสลีขงนะครับนิมนต์ฉันยาคูพัชกะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนอครับขอบคุณอนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้หันความสำคัญในกิจกรรมครั้งนี้เดี๋ยวสักกรรมหนึ่งนะครับหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาภรณ์ประธานการจัดงานจะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ถวายแด่ท่านเจ้าคุณนะครับพระภาวนาธรรมภิรัตน์วิปัสสนานะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งจะได้เดินทางมาแห่มสักครู่พี่น้องก็เรียนเชิญเนอะครับใครจะมาเป็นเจ้าภาพถึง13กันกันนะครับกันละสาวละ100ละ100 200ได้หมดนะครับกันใดที่เป็นปีเกิดของตัวเก่าใจเป้ายีเมาสีไส้สง่าเมสันเล้าเซตไกนะครับตั้งแต่ปีชวดปีหนูนะครับไปจนถึงกันละครได้13กันได้อานิสงส์เนอะแต่ถ้าปีเกิดตัวเก่าก็เอาพิเศษน้อยนะครับเอาพิเศษน้อยครับสวัสดีครับต้อนรับทุกคนทุกท่านเนอะมาปูจาได้เลยนะครับปูจาได้เลยนะครับเรียนเชิญเนอะพี่น้องศรัทธาสาธุชนวันนี้เป็นวันดีเป็นโอกาสดีและเป็นวันพิเศษตัวนะครับเป็นวันที่1 มีนาคมนะครับวันนี้มาฟังเทศน์ฟังธรรมรอรับสิ่งดีๆฮือกับชีวิตของตัวเก่าครับท่านนิ่มนวลรอดเรือนกับมาเนอะวันนี้นะครับกับพร้อมกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับพุทธสถานขอบคุณท่านอาจารย์มานิตขันธสีมาเจ้าอาวาสวัดพุทธสถานที่ได้อำนวยความสะดวกนะครับเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่หมายพึ่งนะครับกับขอบคุณอาจารย์มานิตและทีมงานเป็นอย่างยิ่งนะครับครับนิมนต์ครับพระสงฆ์ข้าเจ้าทุกรูปนะครับฉันภัตตาหารเจ้านะครับยาคูภาชกะข้าวต้มนะครับและก็ก๋วยเตี๋ยวทางด้านหลังนี้นะครับทางด้านข้างฝั่งตะวันตกนี่นะครับกับนิมนต์เนอกับนิมนต์เลยครับครูบาครูเต้าได้ส่งหลวงพี่ลุนนะครับเอากองมาตีมาแห่นะครับเดี๋ยวเขาจะได้ยืมกองเพื่อนเวลาเทศทำจบแต่ละผูกนี่ก็จะได้ลั่นกองนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลบอกกล่าวกับเทวบุตรเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลเทวดา10,000,000 โลกจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกู้บ้านกู้เมืองดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ธิราชที่ได้สร้างเมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่พ่อขุนบางรายมหาราชนะครับมาจนถึงผู้ยุคนครเชียงใหม่มีเจ้าแก้วนวรัตน์เป็นองค์สุดท้ายนะครับดังนั้นมันอัญเชิญมาปัตตาอนุโมทนารับเอาบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ในการเทศมหาชาติในครั้งนี้นะครับ13กันลวดเนาะนะครับพี่น้องจะได้อานิสงส์เนอะไผ่ฟังตั้งแต่กันแรกจนถึงกันสุดท้ายละครเก็บฉากเรียบร้อยแล้วครับจะได้บุญกุศลอย่างใหญ่หลวงและก็มาปูจาเนอะแต่ละกันและกันถ้ากันใดเป็นปีเกิดก็ใส่นักน้อยนะครับปีใดที่มันบัดใจก็เฉลี่ยความสุขคือกันนะครับกันละ10 บาท20 บาทนะครับกับเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องศรัทธามันมีเหตุเตี้ยหนึ่งนะครับ
กับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านในวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะเป็นวันหยุดนะครับโอ้ถวายการต้อนรับท่านพระครูนะสังฆรักษ์นะสุทัศน์นะครับสุวัฒโนนะครับเจ้าอาวาสวัดทรายมูลเมืองนะครับได้นำต้นมาร่วมทำบุญตัวนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าวัดฝ่ายหินท่านอาจารย์สมัครมาแล้วนะครับเพิ่นมาตั้งไว้ตั้งแต่ไม่เจ้าแล้วนะครับกับกราบนมัสการขอบพระคุณทุกรูปนะครับหลวงพ่อวัดฝ่ายวัดนะครับมาแล้วนะครับหลายรูปหลายตนหลายองค์นะครับท่านพระครูประกาศนะครับก็มาแล้วนะครับจากวัดช่างคล้องนะครับเจ้าคณะตำบลจังการเขต2เนาะนะครับครูบาอาจารย์สังฆเถระทุกรูปนิมนต์นะครับนิมนต์นะครับช่วงนี้เขากำลังทดสอบนะครับระบบการถ่ายทอดสัญญาณนะครับจากคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์กับคลื่นวัดไฟหินนะครับโดยเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับเจ้าอาวาสและผู้อำนวยการสถานีคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับพี่น้องที่บ่ได้มาที่พุทธสถานนะครับก็ยกมือไหว้ไปมือสาอนุโมทนาจะทำบุญมาตั้งออนไลน์ก็ได้เนอะนะครับตั้งทำบุญตั้งออนไลน์ก็ได้นะครับสมัยนี้การทำบุญสะดวกสบายนะครับท่านที่จะฟังอยู่ทั้งบ้านมาบ่ได้ก็ซ้อเอานะครับท่านที่เคยโอนตังมาที่ท่านพระครูนะครับวิสิตศิลาภรณ์หลวงพ่อประเสริฐนะครับเพราะว่าเพิ่นจัดรายการบอกทุกครั้งพี่น้องก็โอนเข้าไปมาร่วมกันนะครับวันนี้คณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับทุกวัดทุกวาเลยนะครับกับร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานวันนี้นะครับทุกขั้นตำบลทุกวัดนะครับได้นิมนต์พระสงฆ์ข้าเจ้าจำนวน13รูปมาเป็นองค์ธรรมกถึกนะครับตั้งแต่กันทัศปรจนถึงกันละครกับวันนี้เพื่อจะให้พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้มาสดับตรับฟังแล้วก็ฟังแหมแล้วก็ได้บุญกุศลเรื่อยๆนะครับเพราะอานิสงส์ของการฟังธรรมนั้นเพิ่นบอกว่าย่อมได้ฟังในสิ่งที่ยังบ่เคยฟังสิ่งใดที่เคยฟังแล้วเนี่ยยังบ่เข้าใจแจ่มชัดนะครับได้มาสดับรับฟังแหมรอบดึงนะครับก็จะเข้าใจแจ่มชัดเสร็จแล้วก็จะได้บรรเทาความสงสัยนะครับและจะทำให้จิตใจเบิกบานเนาะนะครับแล้วก็ทำความเห็นให้มันตรงให้มันชอบนะครับนี่คืออานิสงส์ของการฟังธรรมเรียนเชิญพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะนะครับเก้าอี้นั่งได้ตามสบายเลยนะครับนั่งได้ตามสบายเลยนะบริการโดยท่านอาจารย์มานิตขันธสิมานะครับพร้อมกับทีมงานพุทธสถานนะครับกับนิมนต์เนอะพระสงฆ์ข้าเจ้าชันนะครับข้าวต้มมะเจ้านะครับของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับทางด้านหลังนี่นะครับลูดศอกมีหมดแล้วเนอะถึงวัดป่าแพ่งถึงวัดศรีดอนใจนะครับมีเริ่มเปิดแล้วโดยพี่น้องศรัทธาก็ไปกินกันได้เนอะนะครับถ้ายังไม่ได้กินข้าวน้ำข้าวเจ้ามาเถอะนะครับลูดศอกถวายการต้อนรับท่านอาจารย์พระมหาเดชรัชตะศิริยานเมธีนะครับเจ้าอาวาสวัดเชียงโฉมผู้ช่วยเลขานุการนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับวัดหนองปากคั่งนะครับพี่นันอิฐทวัดชัยครับท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูนะครับเรียนเชิญเลยเนอะ2 3 4 5 6 7โล1ทดสอบ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7โล1 2พอสมากับ1กับลองกำ1กับเด้อโล1 2 3 4โล1 2 1 2 3 4
รถ1234 1234ได้เลยครับนั่งแถวแรกคือเต็มเลยครับได้เลยครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าด้วยก็จะให้นั่งตะพุ่นตัวเจ้านะครับครับสำหรับกำหนดการนะครับในเวลา7 นาฬิกานะครับพระเถรานุเถระนะครับพระมหาเถรานุเถระข้าราชการประชาชนผู้มีเกียรตินะครับมาพร้อมกันณมณฑลพิธีเวลา 07.20 น.นะครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ประธานในพิธีนะครับจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับนำไหว้พระนะครับเสร็จแล้วนะครับท่านพระครูวิศิศิลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดวังสิงห์คำประธานการดำเนินงานวันนี้จะได้กล่าวถวายรายงานนะครับท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนานะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่กล่าวฮือโอวาทนะครับเสร็จแล้วก็จะได้สมทานจุดเทียนส่องธรรมนะครับสมทานเบญจศีลอาราธนาธรรมผูกแรกกันแรกกันทัศปรนะครับซึ่งวันนี้องค์ธรรมกถึกนะครับได้แก่ท่านพระครูนะครับบัณฑิตวชิราภรณ์ด็อกเตอร์นะครับจตุพรวชิระยาโนนะครับในนามของผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสวนดอกพระอารามหลวงเจ้าคณะตำบลหนองหอยจะเป็นองค์ธรรมกถึกในกันแรกกันทัศปรนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีหนูปีชวดนะครับก็มาปูจาได้ถึง13กันเลยนะครับการถ้าเป็นปีเกิดของเขาก็เอานักน้อยเด้อนะครับการต่อไปก็แผ่พายายบุญปีเกิดมาแห่งชาติหน้าเขาอาจจะไม่ได้เกิดปีหนูก็ได้นะครับไปเกิดเป็นปีงัวปีอย่างก็แล้วแต่เนี่ยปีคานปีกระต่ายอย่างก็แล้วแต่นะครับก็แผ่พายายบุญซึ่งกันและกันนะครับตอนนี้ไผ่จะมีดอกไม้ธูปเทียนก็เอามาใส่ขันแก้วทั้ง3ได้เนอะนะครับมันเป็นโบราณเนาะนะครับที่เขามีตั้งทำหลวงก็ดีหรือว่ามีการมีงานตั้งวัดตั้งวานะครับพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการถือว่าเป็นสรณะเป็นที่เพิ่งอันสูงส่งของหมู่เฮาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับก็มาบูชากันเนอะในเบื้องต้นนี้นะครับกราบอนุโมทนาและอนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทานนะครับคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเนื่องในงานตั้งธรรมหลวงเตดมหาชาติเวสสันดรจาดกนะครับณพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่1 มีนาคม 2569กราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูโกศลปริยติคุณด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะตำบลฟ้าแห้มนะครับเจ้าอาวาสวัดสันทรายต้นกอกพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลฟ้าแห้มทุกวัดนะครับจำนวนเงิน 1,500 บาทนะครับท่านพระครูบดิกาสมพรโอภาโสนะครับเจ้าคณะตำบลวัดเกตเจ้าอาวาสวัดสลีโขงนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลวัดเกตทุกวัดนะครับ 2,100 บาทนะครับ
ท่านพระครูสุนทรพัฒนาการนะครับเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต3วัดดวงดีพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต3ทุกวัด 1,500 บาทนะครับท่านพระครูสมุจตุทิพย์ฉันทโกนะครับเจ้าคณะตำบลช้างเผือกป่าตันเจ้าวาดวัดช่างเคียนพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลช้างเผือกป่าตันทุกวัดนะครับ 2,400 บาทครับเจ้าสำนักงานคณะสงฆ์ตำบลป่าแดดโดยท่านพระครูภาวนาวชิรธรรมวิปัสสนาเจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวาดวัดป่าแดด 2,000 บาทพระครูประกาศชินธรรมนะครับเจ้าคณะตำบลช้างคลานเขต2พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลช้างคลานเขต2ทุกวัดนะครับ 1,500 บาทพระครูวิสุทธิกิจจานนท์นะครับเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต4พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต4ทุกวัดนะครับได้ร่วมนำน้ำดื่มมาถวายจำนวน 1,200 ขวดพร้อมกับยอดปัจจัย 1,800 บาทนะครับท่านพระครูปลัดอานนท์อภิชาโนด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะตำบลท่าสาราหนองป่าคั่งเจ้าวาดวัดหนองป่าคั่งพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลท่าสาราหนองป่าคั่งทุกวัดกับ 2,100 บาทท่านเจ้าคุณพระสุธีวัชระบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต1เจ้าอาวาสวัดอินทกินสะดือเมืองพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต1ทุกวัด 1,500 บาทท่านพระครูภาวนาวชิรธรรมวิครับนี่เจ้าคณะตำบลป่าแดดพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลป่าแดดทุกวัด 2,100 บาทนะครับก๋วยเตี๋ยววัดอุปคุตมีมุมตั้งหลังไว้นะครับครับอร่อยที่สุดใน3จักรวาลนะครับถวายการต้อนรับท่านพระประหลัดพิเชษฐ์ยานวโรนะครับเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองเจียงใหม่วัดร่ำเปิงตะโพธารามนะครับพระครูประภัทรธรรมรังสีหลวงปู่ครูบาจันตรังสีเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต5พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต5ทุกวัดเป็นเจ้าภาพโรงทานข้าวราดแกงพร้อมกับปัจจัย 1,800 บาทพระครูโคสิทธิ์เสียบไปเลยครับถ้าอันใดเป็นปีเกิดกับพิเศษหน่อยเนาะครับได้ทุกกันได้อานิสงส์นักเลยครับเรียนเชิญเลยครับครับตั้งจิตอธิษฐานเนอะครับตั้งจิตอธิษฐานปักไปเลยนะครับครับท่านพระครูโคสิทธิ์ปริยตยาพรด็อกเตอร์นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต1วัดป่าแดงมหาวิหารพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต1ทุกวัดรวมทั้งนะครับท่านพระครูธีระสุตพจน์ด็อกเตอร์นะครับมหาสง่านะครับเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต2พร้อมด้วยคณะศรัทธาตำบลสุเทพนะครับเขต2ทุกวัดเป็นจำนวนเงิน 3,200 บาทนะครับท่านพระครูพิสารบุญยนิวิทย์เจ้าคณะตำบลจางม้อยพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลจางม้อยทุกวัดกับ 2,100 บาทนะครับท่านพระครูจิรวัฒโนภาสเจ้าคณะตำบลสีภูมินะครับเขต3นะครับวัดหมื่นตูมพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต3ทุกวัด 3,500 บาทนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนานะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโพธารามพร้อมกับคณะสงฆ์คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์นะครับร่วมทำบุญอุปถัมภ์เทศมหาชาติตั้งธรรมหลวงคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวนเงิน 50,000 บาท 50,000 บาทกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณด้วยนะครับพระครูบัณฑิตวชิราพรด็อกเตอร์จตุพรวชิรยาโนเจ้าคณะตำบลหนองหอยวัดเมืองสาดน้อยนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดเมืองสาดน้อยเป็นเจ้าภาพโรงทานแกงเขียวหวานเนอนะครับพระมหาประเสริฐพัทจาโรเจ้าวาดวัดป่าแพ่งนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดป่าแพ่งเป็นเจ้าภาพโรงทานขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำยาพระอธิการจรินธรรมวโรเจ้าคณะเจ้าคณะครับเจ้าอาวาส
วัดสรีดอนใจพร้อมคณะสงฆ์คณะศรัทธาเนอะถวายข้าวต้มตอนเช้าเนี่ยครับพร้อมด้วยปัจจัย 2,000 บาทนะครับพระครูอาภัทรรัตนธาดาครูบาแดงนะครับเจ้าคณะตำบลแม่เหียวัดต้นปิ่นนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์แม่เหียทุกวัดนะครับ 2,300 บาทพระครูพัฒนาธิมุตเจ้าคณะตำบลช้างคลานวัดอุปคุตพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลช้างคลานเขต1ทุกวัดนะครับ 1,500 บาทพระครูแล้วเพื่อก็นำเจ้าภาพลงทานก๋วยเตี๋ยวมาตัวนะครับที่ว่าล้ำที่สุดใน3โลกจักรวาลนิมนต์ฉันเชิญเชิญกินเนอะกับก๋วยเตี๋ยววัดอุปคุตนะครับท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดโลกโมลีเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับถวายข้าวหมูทอด100ห่อนะครับพระครูประภาสปริยัติวิมลด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลสันผีเสื้อป่าคอยใต้นะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสันผีเสื้อทุกวัด 1,500 บาทหลวงพ่อพระครูอดุลศีลกิจประภัฏฐานะวุฒโธมหาปราชญ์เจ้าคณะตำบลหายาเขต1พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลหายาเขต1ทุกวัด 1,500 บาทนะครับสาธุอนุโมทนากับทุกคนทุกรูปนะครับกับตึงหมดนี้ปัจจัยนะครับในกลุ่มของคณะสงฆ์นะครับยังไม่ได้นับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจำนวน 35,400 บาทนะครับถ้ารวมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็จะเป็นประมาณ 40,000 นะครับญาติโยมที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารหรือว่าทานข้าวเจ้าเจิญเนอะทางทิศตะวันออกนี้ก็จะมีข้าวต้มมีปลาท่องโกกาแฟโอวันตินของวัดประแพงตัวเองข้าวต้มได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์พระประจรินเจ้าอาวาสวัดศรีดอนใจตะวันตกนั้นก็จะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวตลอดวันของพระอาจารย์พระครูพัฒนาธิมุตเจ้าอาวาสวัดอุปคุตเนอะถวายการต้อนรับหลวงพ่อกับถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนานะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโพธารามประธานในพิธีได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนี่แต่ไม่มี2เพื่อกันเลยมันรวมกันเลยนี่เนาะนี่พระครูมันอยู่2อันเพื่อกันไหนนั่นของคุณนายครูก็บอกว่าเติมบวกเข้าไปกันหน่อย500นี่เราเนี่ยบวกเข้าไปเลยกับตะกี้นะครับท่านพระครูโคสิทธิ์ปริยติยาพรหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต1พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต1ทุกวัดและท่านพระครูธีระสุตพจน์ด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต2พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต2ทุกวัดจาก 3,200 เพิ่มมา500เป็น 3,700 บาทกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระครูจิระวัฒโนภาสหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต3วัดหมื่นตูมพร้อมกับคณะสงฆ์ทุกวัดเช่นเดียวกันนะครับและก็เป็นเจ้าภาพกันทัศปรกันแรกนะครับเมตตาได้นำต้นมาแล้วนะครับเรียนเชิญบรรดาพระพี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนใครจะมาปูจานะครับกันเทศตั้งแต่ทัศปรจนถึงละครขันนะครับกันละ20 บาทก็ได้นะครับถ้าใครเป็นปีเกิดตรงใดกับกันเทศกันใดนะครับ
ก็ใส่เป็นพิเศษน้อยเนอะแม่จันเพนเนอะเรียนเชิญเลยนะครับ มาใส่ขันแก้วทั้ง3เนอะแม่ปีหยังนี่เลยครับปีหนูนี่เลยปีชวดนี่เลยชวดหนูฉลูวัวนี่อันแรกเลยทศพรกันแรกเลยนี่เนี่ยกันแรกเลยครับอ๋อแม่เปิดขายของนี่นะเป็นผู้ดูแลพุทธสถานตัวนี้นะครับเป็นแฟนของพานลงนะครับมาปูจากันเตศทศพร 1,500 บาทเนี่ยหลวงพ่อเนอะสาธุกับปีเสือไปเลยครับว่าจะมีนะไปตามนั้นเลยเพื่อจะเขียนตั้งรูปมาครับแม่เพื่อเขียนตั้งรูปมานะครับขานเสือเทาะกระต่ายไปแล้วครับไปเลยเลยเนอะจะปูจาทุกกันเลยก็ได้ครับกันพิเศษก็คือกันวันเกิดของเขาปีเกิดของเขานะครับใจเป้ายีเมาสีไส้สง่าเม็ดสันเราเสร็จไกนับไปนับมาเฮาแก่เลยอีป้อ2 ปีนี่มาได้เนอะนะครับดังนั้นนับเพื่อถูกเลยแม่เนอะแม่พรทิพาก็มาเนอะวันนี้นะครับแจ้งบรรดาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่มีมือถือนะครับช่วยบอกพี่น้องศรัทธาเฮาเนอะทีแรกเริ่มเดิมทีหมายเอาที่วัดสวนดอกนะครับแต่พอมีงานมันจนกันนะครับก็เลยมาขอใจที่พุทธสถานนะครับอาจจะกระชั้นชิดไปต้องกราบขอประทานอภัยบางคนบางท่านว่าไอ้ยังมาเป็นพุทธสถานก็เรียกว่าสวนดอกคือเปลี่ยนแปลงนะครับระยะเวลาประมาณ5 วันนะครับที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับดังนั้นต้องกราบขอประทานอภัยกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านตัวนะครับเฮาย้ายมาที่พุทธสถานมาพุทธสถานนะครับส่วนมาก 70% ก็จะฟังรายการของท่านพระคุณเจ้านะครับก็จะรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงย้ายจากวัดสวนดอกนะครับพระอารามหลวงมาไว้ที่พุทธสถานนะครับในการจัดงานเทศมหาชาติของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับภายใต้ร่มบารมีธรรมหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนานะครับปูจาเนอะปูจาได้ทุกกันยิ่งดีนะครับเพื่อหัวจิตเฮานี้แผ่กว้างไพศาลนะครับไปกับทุกปีเกิดนะครับถ้าเป็นปีเกิดของเขาก็นะครับใส่นักน้อยเนาะเป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษถ้าปีอื่นก็3 บาทนะเพื่อเกิดมาจากหน้าเขาไม่ได้เกิดปีชวดนะครับเขาไปเกิดปีฉลูเหียปีงัวเหียนะครับไม่ได้เป็นกวีใจแล้วเป็นปีเป้าเหียยีเหียนะครับเพราะฉะนั้นปูจาให้มันครบเนอะนะครับนักน้อยตามเจตนาศรัทธานะครับแค่บะมีก็บะเป็นอย่างครับยกมือไหว้ไปมือสากับวันนี้แม่จันเพนปฐมนิติกูลนี่มาคนแรกเลยนะรอเปิดประตูนะครับเชิญนั่งได้ตามสบายนะครับตามสบายเนอะพี่น้องศรัทธาเขานะครับเราจะได้ฟังนะครับธรรมมหาชาติตั้งแต่กันแรกกันทศพรนะครับเดี๋ยวจะได้นะครับถวายรายนามพระสงฆ์เนาะพระสงฆ์ที่จะมาเทศน์ในวันนี้นะครับกันที่1ทศพร19พระคาถานะครับพระครูบัณฑิตวชิราพรด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสวนดอกพระอารามหลวงเจ้าคณะตำบลหนองหอยโดยมีเจ้าภาพคือคณะสงฆ์ครับคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต1และคณะสงฆ์พระสิงห์นะครับตำบลพระสิงห์เขต3เขต1กับเขต3เป็นเจ้าภาพกันแรกกันที่2นะครับหิมพานต์134พระคาถานะครับท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เป็นองค์เทศท่านเป็นเจ้าวาดวัดผ้าขาวเป็นอาจารย์มมรนะครับวิทยาเขตล้านนาคณะสงฆ์พระสิงห์เขต2กับคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต1เป็นเจ้าภาพนะครับกันที่3เป็นตาลนขันนะครับทานทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ209พระคาถาอันนี้พระกัมปนาทนะครับกิติวิสุทโธนะครับอันนี้จากวัดบ้านต้อโดยคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต2และคณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต1เป็นเจ้าภาพกันที่4นะครับวรรณประเวศ
นะครับ57พระคาถานะครับพระยศพลธีระปัญโยวัดลอยเคราะห์เป็นองค์ธรรมกถึกนะครับเป็นองค์เตศคณะสงฆ์4ภูมิเขต2และก็4ภูมิเขต3เป็นเจ้าภาพกับถวายการต้อนรับเน้อท่านพระคุณเจ้ากับพระมหาเถรานุเถระทุกรูปนะครับนิมนต์เน้อนิวัดการนิมนต์นะครับวัดหมื่นเงินกองวัดหมื่นเงินกองมาแล้วนะครับและก็การที่5นะครับชูชก79คาถานะครับพระณัฐพันธ์วิสุทธรังสีนะครับวัดยางกวงอันนี้คณะสงฆ์ตำบล4ภูมิเขต4เขต5เป็นเจ้าภาพการที่6จุลพลป่าน้อยนะครับพระปรัตวรัญยูวรปัญญาเมธีวัดยางกวงอันนี้ตำบลจางม้อยตำบลวัดเกตนะเป็นเจ้าภาพนะครับส่วนกันที่7ปีมะเมียเนอะมหาพลป่าใหญ่นะครับ80คาถาท่านพระครูธรรมธรบพิษทิตาสังวัดทิตาโสพโนนะครับเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรวัดใหม่นะครับคณะสงฆ์จางคานเขต1และจางคานเขต2เป็นเจ้าภาพโอ้เวลา12:30 นาทีเที่ยงเคิงเนอะกุมารละบันเข้าว่าหนุ่มหัวเนอะกุมารละบันนี่นะเพราะว่าเทศโดยท่านพระครูวิสิตศรีลาภรณ์หลวงพ่อประเสริฐนะครับเจ้ารองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ประธานดำเนินงานวันนี้เทศทำตัวนะครับเทศทำตัวเนอะคณะสงฆ์ตำบลหนองหอยและตำบลป่าแดดเป็นเจ้าภาพนะครับกันกุมารนะครับ101พระคาถาเนอะและก็กันมัตซีนะครับ90คาถาวันนี้ท่านพระครูปรัตถินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีเจ้าอาวาสวัดยางกวงมีคณะสงฆ์ตำบลต้าศาลาหนองปากครั่งเป็นเจ้าภาพนะครับการที่10นะครับสักกบันหรือว่าสักกบับนะครับ43พระคาถาสามเณรวีระเดชยศกันโทจากวัดพระสิงห์ดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทุกทางตรงนะครับทางโค้งเขาไม่แซงนะครับแซงทุกทางตรงนะครับคณะสงฆ์ตำบลหายาเขต1เขต2เป็นเจ้าภาพและการมหาราชนะครับการที่11นะครับ69พระคาถาพระดันัยสิทธิเมธีวัดต้นปินคณะสงฆ์ตำบลช้างเผือกป่าตันเป็นเจ้าภาพนะครับการที่12ชกษัตริย์หรือว่าชกษัตริย์นะครับ36พระคาถาท่านพระครูภาวนาวชิรธรรมวิปัสสนาเจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวัดป่าแดดพระอุปชาใหม่ถอดด้ามนะครับเป็นองค์เทศแล้วก็คณะสงฆ์ตำบลสันผีเสื้อคณะสงฆ์ตำบลฟ้าแห้มนะครับเป็นเจ้าภาพและกันสุดท้ายกันรวมทั้งหมดเพื่อของว่ากันละครหรือว่านครกันนะครับ48บาทพระคาถาน่าจะเป็นภัยไปได้ครับนอกจากหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจประพัฒฐานวุฒโธมหาปราชญ์แห่งล้านนาไทยนะครับเจ้าคณะตำบลหายาเขต1นะครับเจ้าอาวาสวัดธาตุคำเป็นองค์เทศคณะสงฆ์ตำบลแม่เฮียเป็นประธานนะครับครับขอกราบนิมนต์พระเจ้าประสงค์องค์เนนที่ฉันเจ้าเรียบร้อยแล้วนิมนต์ทางในนะครับเราจนเจริญปอนเจิญญาติโยมศรัทธาทุกท่านเข้าสู่ในมณฑลพิธีเนอะวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เดินทางมาถึงยังสถานที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะได้เข้าสู่พิธีการเนื่องจากว่าต้องใช้เวลาเมินนะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มกันแรกตอนนี้องค์เทศก็มาถึงเรียบร้อยแล้วกันเทศกันแรกทศพรหรือตัสปรโดยเมตตาปรมีธรรมอาจารย์พระครูบัณฑิตวชิราภรณ์เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะตำบลหนองหอย
จะได้เมตตาเป็นองค์เทศเราจะได้ประกอบพิธีเปิดงานในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วจะเข้าสู่พิธีการนะครับนิมนต์เด้อฉันเรียบร้อยแล้วนิมนต์เข้าในมณฑลพิธีเพราะว่าถ้าเราเริ่มเจ้าก็จะเสียเจ้าถ้าเล่นเริ่มขวายก็จะไปเสียดึกแต่ละกันก็ประมาณ45 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับซึ่งในวันนี้คณะเจ้าภาพก็มาเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วเชิญญาติโยมเนอะจังในตอนนี้เก้าอี้ยังมีอยู่ซึ่งลำดับขั้นตอนพิธีในวันนี้เมื่อได้เวลาแล้วก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์เมตตาปรมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจุดเทียนธูปหรือว่าจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยนำไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อจะได้มาที่โพเดียมเพื่อรับการกล่าวรายงานก็จะได้กล่าวรายงานถวายวัตถุประสงค์งานต่างๆเดชพระเดชพระคุณหลวงพ่อจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะให้โอวาทธรรม แล้วก็กล่าวเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมมาฆบูชาวังเตศมหาจาตุของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วองค์เทศท่านพระครูบัณฑิตวชิราภรณ์จะขึ้นธรรมาสน์ฮื้อศีลผู้จารย์จะได้รัตนาเริ่มปฐมฤกษ์กันแรกตัสปรนะครับนี่เป็นกำหนดการในวันนี้ก็ในนามคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ขอกราบเมตตาปรมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันนี้หลวงพ่อได้เมตตาจตุปัจจัยสมทบในการจัดงานในครั้งนี้จำนวน 50,000 บาทถ้วนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาณโอกาสนี้ตัวเองวันนี้หลายวัดเนอะที่ได้มีเมตตานำหงส์ตาลมาตั้งวันนี้บุญก็ได้ไส้ก็เต็มแล้วก็ขอบคุณกับทางขอบคุณเมตตาบารมีหลวงพ่อครูบาวัดกู่เต้าได้นำกล่องมาให้ประโคมบรรเลงตัวเองเจ้าหน้าที่แผนกเครื่องเสียงเนอะดูไมค์ที่โพเดียมตัวเองบัดนี้ได้เวลาแล้วนะจะได้ทำพิธีแล้วไมค์แถมตัวหนึ่งบดังเนอะขอเมตตาตัวเช็คให้กำทดสอบโลดสอบโลดสอบโลด2 3 4 1 2 1 2 3 4โลด2โลด1 2 3 4
กับทางด้านกองด้านนอก ขอยุติการใช้เสียงสักครู่หนึงนะครับครับจากนี้ไปขอนำท่านทั้งหลายนะครับเข้าสู่พิธีการนะครับในการที่จะได้นะครับจัดกิจกรรมนะครับฟังธรรมมหาชาตินะครับเวสสันดรจาดกในวันนี้โอกาสนี้กระผมขอกราบไหว้สารัตนาเมตตาปรมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวัดร่ำเปิงตะโพธารามได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบอาราธนาด้วยความเคารพนบนอบครับผมกับทุกคนทุกท่านได้อยู่ในอาการสงบกายสงบวาจาสงบใจเน้อนะครับหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จุดธูปเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัยแล้วจะได้ลงมาที่โพเดียมเพื่อจะได้นำไหว้พระนะครับกับพี่น้องศรัทธาเขาขยับเข้ามาทางด้านหน้านะครับจะให้เต็มเน้อจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับขับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวัดร่ำเปิงตะโพธารามประธานในพิธีได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วหลวงพ่อจะได้ลงมาที่โพเดียมนะครับเพื่อจะได้นำไหว้พระและก็รอนะครับที่จะได้ฟังการกล่าวรายงานเป็นลำดับต่อไปกราบปรารถนาครับกับนี้พ้นหลวงพ่อนำไหว้พระครับบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอิมินาสการเรนะอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะกะรังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมโฆนามาเสสักการะ
กุศลในอาสนังทำสามอย่างนี้เป็นขันธ์มาติฆาขันติคือความอดกลั้นเป็นโอกิเลสอย่างยิ่งวัฏฏันมันมีคำผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกขจะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสสมิงการรู้จะมาในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโคการประกอบทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสาธุสาธุสาธุกับจากนี้ไปกราบอาราธนานะครับท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวัดวังสิงห์คำประธานดำเนินงานได้เมตตากล่าวรายงานแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกราบอาราธนาครับกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดลำเปิงตะโปธารามที่เคารพนับถือเป็นอย่างสูงยิ่งพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปในวันนี้กล่าวกับผมพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ฝ่ายงานสาธารณสงเคราะห์และศึกษาสงเคราะห์ในนามคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่องค์กรชาวพุทธองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายรู้สึกมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตามาเป็นประธานเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาและเปิดงานจัดตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกในวันนี้กล่าวขอถวายรายงานการจัดงานเบื้องต้นก็ตามมติการประชุมของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่โดยการที่จะจัดกิจกรรมโดยมีวัตถุประสงค์ประการที่หนึ่งเพื่อเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประการที่สองตามคติความเชื่อของพุทธศาสนิกชนว่าบุคคลใดที่ได้ฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกบุคคลนั้นก็จะได้รับอานิสงส์โดยเฉพาะ
จะได้เกิดร่วมในยุคของพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาอุบัติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการประการที่สามทางคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่จะได้ระดมทุนหรือว่ารวบรวมปัจจัยทั้งหมดเพื่อเก็บเป็นกองทุนใช้จ่ายในงานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์และการศึกษาสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติโยมศรัทธาตลอดจนวัดวารามต่างๆในคราวที่ประสบภัยพิบัติหรือเป็นทุนการศึกษาถวายพระลูกเนนในโอกาสต่อไปในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับเมตตาจากพระมหาเถระครูบาอาจารย์เจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสพระเลขานุการทุกวัดในเขตปกครองอำเภอเมืองเชียงใหม่ตลอดจนได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเมตตาอนุเคราะห์อุปถัมภ์จากญาติโยมศรัทธาสาธุชนเป็นอย่างดีและที่สำคัญนั้นก็ได้รับเมตตาจากมูลนิธิพุทธสถานเชียงใหม่โดยอาจารย์มณิษฐ์ขันธสีมาได้เมตตาอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงานในคราวครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วกล่าวขอรับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้โอวาทธรรมและกล่าวเปิดงานเป็นลำดับต่อไปควรมิควรประการใดสุดแต่จะเมตตาขอกราบเคารพอย่างสูงยิ่งครับนะมัตถุรัตนตยัสสะขอความน้อมน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอแสดงความนับถือจากท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ฝ่ายศึกษาสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์และพระสังฆาธิการเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสทุกวัดในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ของเฮารวมถึงเจ้าหน้าที่งานการศึกเลขานุการและก็คณะสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาทุกรูปทุกท่านในช่วงนี้เราได้มาทำกิจกรรมในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาเนาะว่าวันมันเนี่ยเราเป็นวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน6เหนือเราได้มาทำกิจกรรมนี้ก็สอดคล้องกับการช่วยกันส่งเสริมเผยแพร่พระพุทธศาสนาวันมาฆบูชามันงานวันนี้เป็นวันที่สำคัญในโอกาสที่เราได้ทำกิจกรรมเทศมหาชาติเนี่ยเพราะว่าเราได้มานึกถึงว่าความดีที่เกิดจากการที่พระโพธิสัตว์เจ้าพระเวสสันดรท่านได้มันเกิดขึ้นมาเพื่อบำเพ็ญทานบารมีในชาติสุดท้ายในความเป็นมนุษย์นะเราจะได้ทำกิจกรรมตรงนี้เพื่อดำเนินตามรอยบาทของพระศาสดาเพราะว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ได้ในฐานะที่พวกเราเป็นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเราเชื่อเรื่องทานเนาะเรามีความเชื่อเรื่องการทำทานบารมีเป็นการที่จะทำให้มนุษย์เราสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นทุกข์ได้เพราะว่าการที่เราเจอภัยวิบัติต่างๆตั้งแต่จังหวัดเชียงรายไปถึงสงขลาหาดใหญ่นะการให้ทานเป็นอันดับแรกสำคัญที่สุดอัคคีภัยเกิดจากการไฟไหม้คนที่ถูกประสบภัยนี่ก็ต้องอาศัยการคนอื่นช่วยเหลือให้เข้าให้น้ำให้เสื้อผ้าอาภรณ์เพราะบุคคลที่ประสบอัคคีภัยก็หมดเนื้อหมดตัวอันที่สองวัฏภัยที่เกิดจากการพายุเนี่ยลมพายุพัดเนี่ยมีพายุรุนแรงก็
บ่สามารถที่จะเอาตัวเองให้รอดได้ก็ต้องอาศัยผู้ที่มีความพร้อมองค์กรเองอันอย่างและผู้มีใจบุญก็เอาอาศัยเอาอาหารการกินเสื้อผ้าอาภรณ์ไปช่วยเหลือนะอุทกภัยเนี่ยภัยที่เกิดจากน้ำท่วมล่ะนะโมสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลทั้งอำเภอก็ต้องอาศัยการให้ทานเนาะลงทานสมาคมมูลนิธิองค์กรเอกชนและต่างๆก็มาช่วยเนี่ยทุพพิกภัยเกิดจากภัยแรงล่ะแม้ว่าบ้านเราเนี่ยมันจะบ่เจอแต่บางประเทศเนี่ยเจอภัยแรงเนี่ยก็จองอาศัยองค์กรตะบางประเทศอย่างมีเนี่ยเป็นต้นนะที่ช่วยเขาให้รอดจากความตายเนี่ยคือฐานะเนี่ยคือการเฮือเนี่ยปัจจัยสี่เนี่ยอาหารเป็นอันดับแรกเลยเนาะเขาต้องกินทุกวันนะเครื่องนุ่งห่มอันนี้ก็ยังพอยังชั่วอาหารเนี่ยเป็นของที่สำคัญที่สุดเขาได้มาใส่การให้ทานอาจารย์ไปที่ประเทศเม็กซิโกตอนนี้หลังโควิดผ่านไปแล้วนะเขาตั้งคำถามกับอาตมาว่าแชร์ซิตี้อย่างเนี้ยเขาใช้ศัพท์นี้นะให้ทานแก่คนทั้งเมืองคนไทยเขาทำได้อย่างไรเขาถามอาตมานะเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของเรามีความเชื่อเรื่องการให้ทานเขาบอกได้คิดถึงคนที่รับทานว่าเป็นใครเป็นเศรษฐีมีทรัพย์เป็นคนมีฐานะอย่างไรเป็นคนยากคนจนอย่างไรเขาให้กันทุกคนเหมือนกับเขาเปิดโรงทานเนี่ยเขาเปิดโรงทานเนี่ยเศรษฐีขับรถเก่งมาเขากะให้ทานเขาขอแล้วเขาให้แม้แต่คนยากคนจนนะเขาบ่มีเงินเขาบ่ไม่กินเขาก็ให้เขามีความเต็มใจที่จะเปิดโรงทานน่ะให้คนทุกฐานะนี่ฐานะอย่างนี้มันก็เป็นความซื่อน้ำใจกันเนาะเพราะว่าเขามีความศรัทธาเขามีความเชื่อในบารมีนะแม้แต่ครูบาเจ้าศรีวิจัยละเปิ้นยังทำบารมีนี่ให้เป็นบารมีเกื้อกูลให้เขาได้เคารพนับถือเปิ้นจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าเปิ้นได้สละทานแม้แต่พระสงฆ์เขายังทำบุญตรงนี้นะเนื่องในโอกาสที่ทางคณะสงฆ์อำเภอเมืองเฮานี้ได้ทำกิจกรรมเทศมหาจาร์เพื่อหาทุนเนี่ยทุนนี่ก็มาเจอเป็นทุนเพื่อพระสงฆ์เป็นทุนเพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ทั้งแก่พระสงฆ์โดยสามเณรบุษบกอุบาสิกาโดยเมื่อน้ำท่วมปี2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาหาทุนช่วยเหลือพระสงฆ์ที่วัดที่ประสบภัยน้ำท่วมนะ28 วัดหรือ30 กว่าวัดเนี่ยเขาฮื้อกันตั้งเป็นมดไปเป็นหลายแสนเงินเหล่านั้นก็ได้จากไหนได้จากกองทุนคณะสงฆ์อำเภอเมืองนะเมื่อกองทุนคณะสงฆ์อำเภอเมืองได้ทำอย่างนี้ก็มันก็เงินเหล่านั้นก็คือเงินบริจาคที่ศรัทธาปอนตู้บริจาคตู้บริจาคกองทุนคณะสงฆ์อำเภอเมืองนั่นแหละเอามาสะสมกันเป็นกองทุนคณะสงฆ์อำเภอเมืองนะไม่ใช่เป็นกองทุนของอาตมาเป็นกองทุนของคณะสงฆ์เนี่ยแล้วก็เอามาช่วยเหลือพระสงฆ์วัดวาอารามที่ได้ถูกน้ำท่วมนั่นแหละนะหลาย10 วัดทั้ง2 รอบกันเลย2 รอบ 3 รอบนะก็เพราะเห็นนี่แหละแต่ว่าเงินนี่ปัจจัยนี้ก็เขาจะเอามาเป็นกองทุนคณะสงฆ์อำเภอเมืองส่วนที่เป็นศึกษาสงเคราะห์การศึกษาของพระสงฆ์องค์เนรแล้วก็สาธารณสงเคราะห์แก่ประชาชนทั่วไปในนามของคณะสงฆ์อำเภอเมืองจะไปช่วยเหลือพ้นที่วัดที่ประสบภัยจากภัยน้ำท่วมไฟไหม้หรือว่าพายุกระหน่ำอย่างนี้นะเขาก็จะได้มีทุนเพื่อการสงเคราะห์ทั้งเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่เฮาแล้วทั้งเขตรอบนอกนะต่างจังหวัดอย่างนี้นะถ้าจีนประสบภัยเขาก็จะมีทุนสำหรับเอาไปสงเคราะห์เอาไปทำบุญทำทานนั่นแหละในนามของอำเภอเมืองเขาก็เหมือนกับว่าเขาได้
กิจเขาได้ทำหน้าที่นี่บ่ใจว่าเพื่อพระสงฆ์แต่ต้องเพื่อสังคมนี่เขามานึกถึงทานของพระโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยเป็นทำให้เป็นตัวอย่างจริงแบบอย่างมันเป็นมหาทานน่ะเป็นมหาทานมีอยู่5 อย่างเนาะธนปริจาคะการบริจาคทานเนี่ยทรัพย์สมบัติพระองค์นี่บริจาคแม้แต่ราชสมบัตินี่ว่าราชสมบัติพระองค์ก็ให้ทานได้เพื่ออย่างเพื่อทานให้มันเป็นฐานบารมีเลี้ยงชาวพุทธเรามาจนถึงทุกวันนี้นะในขณะที่พระองค์นั้นได้ทำมหาทานมาตั้งแต่พระเจ้าเสียสงขายแสนกับหรือว่าก่อนนั้นที่เพิ่นได้ตั้งใจว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นก็ได้ทำมหาทานมาโดยตลอดเนี่ยคือว่าเพิ่นบริจาคเพื่อมวลมหาชนเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏสงสารปัจจัยที่เหตุปัจจัยสำคัญเนี่ยเราจะต้องทำทานเพื่อพ้นจากวัฏสงสารเข้าถึงมรรคผลนิพพานเป็นเบื้องหน้านะอันที่สองทานที่ท่านจะทำก็คือว่าบุตตะปริจาคะบริจาคบุตรธิดาอันเป็นที่รักของพระองค์ออกมาเป็นทานเพราะว่าสิ่งที่รักที่สุดก็คือลูกหลานพระโลธิดาอันที่สามพนิยปริจาคะบริจาคมเหสีอันเป็นที่รักเป็นทานทำไมถึงท่านถึงทำเพราะว่าท่านมีจุดประสงค์ว่าบุตรธิดา4 ภรรยาน่ะเป็นผู้มีส่วนร่วมสร้างสมบารมีของพระโพธิสัตว์นะเป็นมีจิตปรารถนาอยากจะให้พระโพธิสัตว์บรรลุสัมพยุตญาณนะเพิ่นจะต้องสละตัวเองเพื่อเป็นทานเนี่ยคือว่าการให้ทานถึงที่สุดเขาต้องให้ทานสิ่งที่เขาฮักที่สุดเขาจะได้สิ่งที่ฮักที่สุดคือพระนิพพานนะเป็นสิ่งที่เรารักพระนิพพานเนี่ยอันที่สี่อันที่ห้าคืออังคะปริจาคะการให้อวัยวะพระองค์นั้นบอกใจว่าให้ทานแต่ทรัพย์สมบัติบุตรธิดาแม้แต่อวัยวะนี่ว่าตาเนี่ยหัวใจเนื้อหนังมังสังพระองค์ก็ให้ทานนับบ่ถ้วนชาติที่พระองค์ได้ให้ทานเนี่ยบ่มีอย่างก็ให้เอาชีวิตเป็นทานเนี่ยที่เขาทั้งหลายนี่ได้บริจาคอวัยวะเนี่ยบริจาคร่างกายเนี่ยก็ได้อาศัยตัวอย่างคือพระพุทธเจ้าบริจาคชีวิตนะเขาจึงประเทศไทยเขาเนี่ยจึงเป็นประเทศที่บ่ขาดแคลนนะบ่ขาดแคลนผู้บริจาคร่างกายนะเพราะเห็นนี้แหละบางประเทศนะเขาขาดแคลนคนบริจาคร่างกายจึงมาขอประเทศไทยเขาเนี่ยมาขออาจารย์ใหญ่นะไปเรียนแพทย์เป็นเครื่องมือศึกษาของนักศึกษาแพทย์แต่เขาบ่มีคนน่ะเพราะเขามีความเชื่อว่าบริจาคร่างกายผิดพระบัญญัติของเขาในเฮาเนี่ยบริจาคร่างกายเฮาถูกต้องตามจริยาของพระโพธิสัตว์เนี่ยอันที่ห้าคือบริจาคอวัยวะบริจาคชีวิตของพระองค์เองเนี่ยพระองค์ก็ได้บริจาคเพื่อนเป็นเพราะว่าสิ่งที่ชีวิตเนี่ยเป็นของที่มันเป็นโตอยู่ในกฎของธรรมชาติของสังขารเนาะเกิดแก่เจ็บตายแต่สิ่งที่พระองค์จะต้องการได้คือได้สิ่งที่บ่ตายก็ว่าเนี่ยอมตะไม่ตายก็คือพระนิพพานเนี่ยเขาจะต้องทำความดีนี่เพื่อความบ่ตายจะเอาสิ่งที่มันตายเป็นธรรมดาไปแสวงหาในสิ่งที่บ่ตายเป็นอมตะธรรมนั่นคือมรรคผลนิพพานเนี่ยเราทำความดีนี่ก็เพื่อประโยชน์สูงสุดคืออมตะธรรมเป็นที่สุดนะการเทศมหาจารย์เนี่ยเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นหลายร้อยปีก็เราได้ทำนี่ก็เพื่อว่าหาราภหาทรัพย์หาเงินก้อน
สัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุครับจากนี้ไปจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันที่หนึ่งนะครับถือทศพรสำหรับท่านที่เกิดปีใจปีหนูหรือว่าปีชวดพระธาตุจอมทองเป็นที่จังที่เปิ่งเนอ19 บาทพระคาถาวันนี้เจ้าภาพคือคณะตำบลพระสิงห์เขต1และคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต3เป็นเจ้าภาพนะครับนะมัสสการโยมมือสานขาบไว้กำมัดดอกกำไม้กราบวันตีปางเมื่อนางพุทธสดีลงมาเกิดแล้วก็หับพรพาเสดจากเจ้าฟ้าเลิศนออินตาพรเน
สมแก่แม่แก้วพุทธดีกาถามีบอกคลาดนับได้19 บาทมีสมขอลูกศิษย์พระโกโดมตนสักสวดขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอรัตนังกะโรมะ ขอโอกาสหลวงพ่อพระภาวนาถภิรัตน์หลวงพ่อเจ้าอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่เคารพอย่างสูงหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าคณะตำบลทุกตำบลในเขตคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ตลอดถึงพระสงฆ์สามเณรทุกวัดทุกวาในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่และญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้เก้ากับผมอาตมาภาพได้รับมอบหมายได้รับนานิมนต์แสดงพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันดรชาดกผูกต้นผูกแรกผูกทศพรซึ่งในช่วงนี้ผูกต้นนี้เจ้าภาพหมายมีคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต1และคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต3ได้เป็นเจ้าภาพกันที่1อาตมาภาพก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคณะสงฆ์ญาติโยมทั้งหลายมาณโอกาสนี้โดยเนิ่น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธติวาราวันดาเปติอิตังสัตตกะปิราวัตโตโงปานิสายานิโตคาธารามวิหารันโตโปคาราวัตสังหาราภากเทสีสาธาวัวดุราสะปุริสาตั้งหลายตั้งหญิงใจมวลหมู่อันพร้อมนาอยู่ฟังธรรมจุงดาจำฟังที่ยังชาดกซอยเดิมอ่อนคือมหาพระเวสสันตราวิเศษนันพระพุทธเจ้าหากเทศนาในอาทิตาแต่ก่อนเจนปู่มอนเมินนานจุมอาจารย์แต่ไทยได้สืบไว้นำมาและนาสัทธาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเกาติโลกาจารย์สอนสัทธามวลมากใดพ้นจากทางอาผานพงสำราญยังอยู่ในเมืองแก้วกูกัปปิลาวัตถุนครเป็นที่โคจรปิ่นที่บาทบ่เหือขาดกองงามในนิโคธารามขวางแก้วพระก่อปารบแล้วยังหาฝนอันตกลงสู่เมืองเมื่อก่อนเหือเป็นเหตุคือฝนโปคารปานตนเวสิปวิเศษมีมาพระจึงปาวัติการเตสนาธรรมดวงประเสริฐคือมหาเวสสันตราดวงใสพระจึงไขโอกาสเป็นบทบาทคาถาวาปุสดีวาราวันนาเพติอุปัตติเหตุมีมาแต่เก้าอันพระพุทธเจ้าหากเทศนาดังนี้เตอ
สัทธางันวาสัพปัญโยพระพุทธเจ้าโตนะกันตัสสรู้แล้วยางหัวตีก็เมตตาดีไฟห้อยไข่โปรดสัตว์น้อยใหญ่สงสารได้สุขสำราญพ้นจากทุกข์โทษโลกาพระก็เตสนาธรรมดวงประเสริฐคือธรรมมาจากกัปวัตตนสูตรเลิศดวงงามในป่าอิสิปตานามิคาทายะหวานผ่องแผ้วนอกเวียงแก้วปาลานสีก็มีอามาตย์จือเทลูกรายีอัญชุลีโอกาสอาราธนาขอตนศรัทธาหยอดซอยต่างอาราหันตาบ่อน้อย10 หมื่นตนเพื่อสร้างกุศลแผ่กว้างเพื่อโปรดพระเจ้าจามพิตาพระพุทธโยดโยดหูแจ้งโสดหันใสก็เสด็จกาไก่ไปสู่ยังที่อยู่เมืองกาปิลาวัตถุนครก็มีแลนาตถาในกาลานั้นเราอันว่าพระญาสาเกียยราชเจ้าตนองค์อาจก่อโอกาสเจนจาจุ่มเสนาปกเป่าไข่จากาวปันหมายญาติกาลายมวลหมู่มาจุ่มนุมอยู่เพียงกันว่าวันนี้เฮาจักได้หันหนอเนาสิทธาถาเจ้านายเฮาผู้มีรูปเปิงเป่าสง่าสู่อย่าได้จ้างจ้าเมินนานรีบหาสถานยังจอดอันควนกับยอดตนศรัทธาตนป่าพราวพาราโยธอาจก่อซ้ำโอกาสไข่จาวาติสวนอุทายานใหญ่กว้างแห่งตนพระเจ้าจ้างป่าพาลางอันมีชื่อว่านิโคธาราผ่องแผ้วก็หากเปิงกวนแล้วปอตากวนปาดับปาดาเพียวกวดสะอาดดีงามเฮาหลายลามมวลหมู่กันจากไปสู่สวนอุทยานกวนมีดวงบาบานดอกไม้ไปน้อมไว้ปูจายังตนสัตตาปิ่นเก้าคนหนุ่มเดาไปดอนตั้งเด็กน้อยอ่อนยิ่งใจส่วนหมู่พระญาตั้งหลายแก่เท่าก้อยไตเต้าตยไปแล้วเจ้าห่อใจที่ราชก่อป่าอามาตย์โยธาตั้งเสนามวลหมู่เสด็จไปสู่นิโคธารามก็มีหันและนาสัทธาอันว่าสัพปัญโยพระพุทธเจ้าหูยังอัจฉยาสายโคดเงาปีน้องอันมาแวดซ้อนหลวงลายเขาบ่มีใจงามจุมจืนปีติตื่นเจยบานบ่อสาธุการกลมเก่าย้อนมานาเก่ายังมีสมควรดีสอนบอกมานาออกสันดานกวนสำแดงปาฏิหาริย์วิเศษเขาหูแจ้งเหตุเท่าราแล้วพุทธาปิ่นเก่าก็สำแดงเขาจตุทาชาญอันเป็นอาภิญญาณแก้วกูแล้วก็เสด็จขึ้นสู่อากาศแล้วดูเรียงรายภายโพดอันติดพระบาทตั้งกูตกลงสู่หัวเต้าพญาตั้งหลายแล้วก็ผ่านผายสำแดงแสงมากลำเป็นลำน้ำลำไฟตีใต้ต้นไม้อัมพาตถาในกาลายามนั้นพระญาสีสุโธทานะตนเป็นปอได้เลงได้เล็งหันผองอัศจรรย์พระจอมธรรมจึงกล่าวข้าแด่เจ้าตนโกยามเมื่อก่อนแม่นมเจ้าบุญจู
ไปสู่ที่ใต้ต้นไม้จุ่มปูตาวันดูบ่ายใจนอนปอขาดคอยพัดนีอัศจรรย์ก็เป็นดีตนเต้าราดปิตาได้ไว้สาหนอเนาทวนตูตีญะเหล่าไข่ปันป่อย่อมือพันกลมเก่าไว้ยังเจ้าสามทีก็มีแล้วตาทาในกาลานั้นเหล่ายามเมื่อพระญาเจ้าสุโธทานะไว้ปาทะพระบาทจอมพระยาสาเกียยราชทั้งหลายอันนั่งยายเป็นหมู่บองอาจตั้งตนอยู่ได้ต่างก่อนย่อมือไว้เหนือหัวกลมกราบยังตนตัวพระพุทธเจ้าตาสมิงคาเนในคานานันฝนหาใหญ่เมฆาก็ได้ตกลงมาซะสู่เป็นฝนโบกรณีฝนโบกราเดดูอาศจันมีสีวันวะวังแดงดังน้ำครังดูงามตกลงมาลายลามเหลือแลขนหนุ่มเท่าแก่ฟุงได้อันมีใจใครเปียใครจุ่มฝนก็ลุมตกใส่เฮือได้เปียเสียงควายกาญาการคนได้หนากว่าเปียจุ่มดังอานฝนหานั้นก่อนนีไก่บ่ตกใส่เจ้าได้เปียกหำอัศจรรย์ดังนี้ตันกล่าวจีว่าเป็นฝนโปคารดาปาตก็มีแลส่วนเจ้าผีคู่ตั้งหลายอันนั่งย้ายเป็นหมู่พร้อมนาอยู่โรงธรรมก็มาจำกรรมเป็นเหตุเพื่อจักพระเจ้าเตสนาว่าฝนโปคราปัดดันนาหาใหญ่ตกลงใส่เขตห้องจุมหมู่ปีน้องพระสัทธาสั่งมาทาราบ่เปียบ่จุมสันได้จักเป็นอนุภาพใสประเสริฐแล้วแห่งพระตนเลิศจอมธรรมอาทะโขภาคาวาในกาลนันใส่พระติไวสัทธาก็ยินกำจาก่าวอุพระเล็งดูหันเก้าเหตุจักควันเตสนาจึงลีลากราพรากษาเดชจากคันทากุติดังราชสีตัวอาจไปนั่งเหนืออาสนะแต่นแก้วการบัวรามวันแล้วดีงามพี่คูลายหลามหนุ่มเท่าก็ปากันไว้พระบาทเจ้าสมัสการพระตนดารงญาณยอดซอยจึงกล่าวถอยพุทธาตินินนันนาเจ้าพี่คูตนองค์อาจอันจบฉลาดโวหารก่อนนามาสการบอกเราตั้งแต่เก้าเราดำดับมางาทะโขภาคาวาในกาลนันใส่พระติไวตนทารงญาณจากไข่นิทานหลวงแล้วนำเอามหาเวสันตราอันผ่องแผ้วมาเตสานาวาดูราภิกขุตั้งหลายยังมีพระญาตนหนึ่งไสชื่อว่าเต้าไทยสีวิราราชายศอ้นอาจลือเรืองสะเวยเมืองใหญ่กว้างมีชื่อไว้ว่าเชตพระนครในกาลานั้นพระญาสีสุโธทานาตนเป็นปอได้เล็งหันพองอัศจรรย์จอมควันจึงกล่าวข้าแด่เจ้ากูบอกอาจจากตั้งตนไว้ได้แลงอันมีในคงเขตเมืองศรีวิราชมีลูกน้อยนาจือสันชัยกันถึงกาลวัยขึ้นใหญ่อายุได้17 ปีกันสมควรดีอาภิเษกจึงเอาหญิงเอกนอนเอาลูกเต้าเจ้าพระญามาทราชจือนางน้อยนาถพุทธดีมาเป็นเทวียอดซอยแล้วเต้าก็ปล่อยเวรเมืองสัมปัตติเรื่องมวลหมู่ฮือลูกสืบอยู่แตนไป
กันว่าเจ้าสันใจญาราชก็ตั้งชื่อนางน้อยนาถพุทธดีเป็นเทวีเอกอางยัสสากวางเรือเมืองก็มีหันและนาตีนี่จักจะยังบุญสมปานแห่งนางนงครานพุทธดีผู้มีสีวิลาศเปิงหูแจงกวาดนี้เตอกิราดังได้ยินมานิสัยนับบ่ได้สั่งข้าหยาปางเมื่อพระพุทธาตนโยชน์มาโพดโลกสงสารมีนามขานกล่าวถอยว่าเต้ายอดซอยวิปัสสีพงสำราญดียังอยู่ที่แก้วกูอารามนอกเวียงงามกว้างใหญ่แห่งเต้าไทยพันธุมาติราชาผู้มีศรัทธามากกว้างหุมก่อสร้างต่างตานมักเกลือหนุนใส่บาทบ่ได้ขาดเป็นนิรันดร์ก็มีแลที่นั่นยังมีพระญาตนหนึ่งใสอยู่บ่อไกลไกลเมืองพันธุปตินครตนโพธรเต้าราชเกิดคันนิ่งขวาตั้งวันถึงเต้าหอจันพันธุมาติราชาก็ฮือเสนานำเอาแก่นจันแดงกับดอกไม้คำแฝงกำกาหมากนำมาเป็นของฝากบรรณาการถวายตนผู้บ้านบรรทุมาติราชก็มีแล้วส่วนว่าเต้าพันธุมาติราชาก็เอาของนาหลายหลากอันเป็นของฝากบรรณาการฮือสองนงการปีน้องแลว่าตามใจปองจักใจเตอเนอวางอันส่วนสองนางนอนเนาเปิงเปล่าผู้เป็นลูกสาวเต้าราชก็โอกาสขี้ญาว่าดูราสองเฮานี้เราบอกควันบอกมริโภคของมากเต้าบรรณาการก่อนไปนำปูจาตนพระพุทธเจ้าจักมีอานิสงส์มากเต้าหนักหนาแล้วสองราชิราชเจ้าก็ใครจะบอกปอของตนว่าตานนี้เป็นกุศลมากเต้าก็มีแลนาตีนันนางราชเทวีผู้เป็นปีมีใจขี่เจยบานก่อฮือนายนักการผู้แก่นบทยังแก่นจันแดงอันเป็นของแป้งบ่อพรฮือเป็นผงอ่อนสุกผู้มานฮือบัวระมวลการพองแผ้วส่วนนางน้องแก้วราชธิดาก็ฮือช่างคำขาผู้ชาลาดตกแต่งแปลงดอกไม้ของงามงามอาจใส่สีการบัวระมวลดีพร้อมไข่ซองหนอไทยปีน้องก็พรากจากห้องเฮือนตนไปถวายพระทศพลปิ่นเก้านางผู้ปีนั้นเหล่าสายสีก็ปูจาโดยขันธะดีจวนจันเหมือนว่าเหนือกว่านั้นก็เอาลูบไล่ทาแล้วก็พรำพาธนาว่ากันเจ้าเกิดจากใดไปนาขอฮือตัวข้านี้เราได้เป็นพระเจ้าตนทะรงญาณเดเตอส่วนนางธิดาน้องไทยก็อธิษฐานกลมเกลาว่าแม่นตัวข้านี้เราเกิดจากใดขอเฮอมีเครื่องประดับตนใสประเสริฐลายลักษณ์จักเลิศงามดีอย่าเหือหนีก้อยกาดไปจากตัวข้าสักจาดจงมีแด่เตอตีนันพระวิปัสสีผู้มีสินดีจองห้อยก็กล่าวถอยขีญาว่ามโนปณิธานกัมหาธานามักไฟโดยประการน้อยใหญ่สันใดขอฮือสมมโนในไฟอ้างเป็นบุญกวางสมฤทธิแด่เตอตีนันไปนางนอลาตั้งสองกะตามบุญตามกองบ่ขาดกันก้อยกาเสียตนบุญบันดลไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์
หลายกับผ่านนับบ่ได้วนเวียนไปไขว่ไปมานางผู้เป็นปีบุญก่อฮือประเสริฐได้ลงมาเกิดโลกาเป็นนางสีมหามายานอนเนาเป็นแม่พระเจ้าตถาคตาในกาลบัดนี้แลปันดังนางราชธิดาผู้เป็นน้องกันพรากจากห้องเมืองสวรรค์ก็พายพันมาเกิดเอากำเนิดเมืองโคนมีตัวโตนงามอาจเป็นลูกพระญากิ่งกีสาราชบุญใหญ่มีลายลักษณ์จักไข่งามดีประดับโดยคำสายสีผ่องแผ้วเต้าตนแก้วปิตาดังญาติกาปีน้องอันมาแวดซ้องเป็นปริวารจึงใส่น้ำขานหยอดซอยว่านางนอน้อยอุตตาอุรัชทากันนางราชธิดาขึ้นใหญ่อายุได้17 วรรษาได้ฟังธรรมเทศนาโอวาทแห่งพระเจ้ากัสสปะตนมีศีลสะอาดขาวใสนางมีใจจุ้มจืนปีติยืนตื่นยินดีศรัทธามีออกบวชแล้วหลวดนิพพานก็มีงันและนาส่วนนั้นว่าพระญากิ่งกิสราราชาเจ้าปราสาทาภาคแก้การมีราชธิดาบ่น้อย7 คนซอยสายสี่ส่วนว่านางสุธรรมานิสัยสร้างบุญไว้หลายหลามมีศีลงามประเสริฐได้เอากำเนิดไปเกิดห้องฟ้าเลิศกาเสมสีจื่อนางพุทธดีหยอดซอยเป็นกูหอยอินตาอยู่นานมาใจจ้าก็มีนิมิต5 ประการปรากฏญาณเป่งป้อยเกิดแก่นางหยอดซอยพุทธดีเป็นลางดีจีหันโหนว่านางตามนน้อยนาดจักก้อยกาดดับขันจากสวรรค์แต่ต้องมาสู่ห้องเมืองโคนเต้าเมืองบนขวาดหูก็ปานางกินกูพุทธดีมาเหสีโยดใหญ่ไปสู่สวนดอกไม้อุทยานดอกไม้บานเหลือแลคันท่าแผ่เหลือหลายฮือนางบุญผายหยอดซอยงามจื่นจอยพุทธดีนอนดีสีวิลานอันงามอาจพอตาขุนอินตาเต่าไทยก่อนนั่งอยู่ไกลตัวนางเต้าบุญขวางหยดเงาจักปั่นปอนเก่ากำดีปอน10 ประการมีประเสริฐบังเกิดเงาไปตีนั้นนางพุทธดีน้อยนาดฟังโอวาทขีญาแห่งขุนอินตาเต่าไทยกองหูได้ดังมาว่าตนจักตายพรากห้องจากเตต้องเมืองสวรรค์จักไข่ปันโอกาสเป็นบทบาทกาถาวาเทวราชานะโมตายัตโถกิงปะปังปะกาตังมายาดังนี้เป็นต้นว่าคาแด่มหาราชเจ้ากรรมมนเศร้าอันใดอันคาใดก็ต่ำไปแต่ก่อนบอดถูกบอนกองทำอันเป็นกรรมต่ำยอบสยองตอบตุยตานได้ผ่านกาพรากตายเสียจากเมืองโคนสู่เมืองโคนโลกลาดังลมกาอันใหญ่ปัดต้นไม้ลมต่าวไปสู่ทั่วต่าวเมืองและนาที่นั่นตนอินตาเต้าราชกีก็โอกาสตามมีว่าดูราพุทธดีเหยหยอดซอยกรรมอันใหญ่น้อยอาธรรมอันหนาหนามใหญ่น้อยบ่หอนได้เล็งหันแม่นมีก็โปกขาดอนุญาตวางไปบัดนี้แลนะน้องเนาบุญแต่เก่าเสียงขาดจากใดละพรากจากกันไปปอนอันใดนั้นเล่ากันน้องเนาหันดี10 ประการมีประเสริฐเมื่อนางไปเกิดลุ่มไตจักปั่นหือนางใดจูปประการและนา
ตีนั่นนางพุทธดียอดซอยฟังกำถอยอินตากำมีอยู่ได้ขวาดหูสมปานก็ย่อมือผ่านขับไว้ขอปอนไว้10 ประการนางนงครานน้อยนาดก็ถอยวาดคาถาวาวรันเจเมอาโหสักโกสัพพะภูตานามิสราดังนี้เป็นต้นข้าแด่มหาราชเจ้าผู้เป็นเก้าเมืองสวรรค์กันคาดับขันก้อยกาดจากปราสาทเมืองบนขอได้เอาตนไปเกิดในคักกูลเลิศเต้ามัทราการมีวัยญาขึ้นใหญ่อายุไข่16 ปีขอได้เป็นเตวีเตรียมบาทแห่งเต้าราศีวิราชาขอเฮอมีตาเขียวงามจูเมื่อดังตาเนื้อกวางทรายขอเฮอมีกิ้วใหญ่กองก้อมดังขาทานนูน้อมเรียวงามอันหนึ่งขอเฮอมีน้ำจืดซอยว่านางนาดน้อยพุทธดีกันบุตรตามีหนอนเอาเฮอมีใจบ่เศร้าโอ้ยตาลนมบ่ยานหอยย้อยยามลูกน้อยกินนมขอเฮอโอดมอย่างเก่าอันหนึ่งผมข้านี่เล่านำนาขอเฮอดำอย่างออกปากดออกบนหัวขอเฮอมีตัวเกียงอ่อนสุคูมานอันหนึ่งคนมีโตดผ่านนักใหญ่ขอเฮอได้ไปออกดีขายออกจากขอกังขาปอปอนนาฝูงนี้นับทวนที่10 ประการขอบันดาลฮือขาดไทยใดสมมักไฟจูปาการแด่เตอสักโกเทวราชาส่วนนั้นว่าพระญาอินตนยศยาวฟังนางกล่าวถอยขอปอนด้วยอาตนผู้ทอนเต้าราดก็กล่าวถอยวาดว่าดูราพุทธดีน้อยนาดลักขณะอาจงามดีถูกทวานาทานเกียงคานอันว่าปอน10 ประการนั้นไซหากนางขอไว้ไขมาปอนนั้นนากูเจือจุงสมไฟเอื้อใจหมายเมื่อนางผ่านภายไปเกิดเอากำเนิดเมืองโคนขอได้เอาตนไปสู่ยังตีอยู่เวียงใจตีเต้ายศใส่สีวิราชจงมีแก่นางนาทาราแด่เตอการใดฮือปอน10 ประการเลิศแล้วนางแก้วพุทธดีก็อยู่ปราสาทศรีเวชใจโยนตีอยู่แห่งตนจันฟ้าก็มีวันนั้นแลนาทัสสาวารากาถานิติตังกิญญาสังวรรณนาวิเศษจากห้องเอทัสพลประทัสสปอนการผูกเก้าอันประดับประดาไปโดยคาถา10 เก้าคาถาก็บังคมสมเลสดาเดอันทะมยังสาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุมีกองลั่นเข้ามามีเนาะครับมีอยู่นะครับครับก็จบลงไปแล้วครับทศพรกันที่1ให้ขอปอนอันใดก็ตั้งจิตปรารถนาเอาไว้เนอครับเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูบัณฑิตวชิราภรณ์ด็อกเตอร์นะครับได้เมตตาแสดงจบไปแล้วจากนี้ไปกราบอาราธนาครับคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต1และก็คณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต3เนอเข้าน้อมถวายปัจกันเทศนะครับอันนี้มูลหลวงพ่อทั้ง2 รูปนะครับที่ตะกี้นะเนาะที่เราจะได้ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนของนะครับโรงเรียนสาธิตนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือท่านผอ.นะครับ
เข้าน้อมถวายหมอนนะครับ1 ใบเนอร์ครับเรียนเชิญเลยครับที่หมอนอยู่ข้างบนเลยครับเรียนเชิญเลยครับครับ ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต1มีวัดพระสิงห์วัดเมธังวัดศรีเกิดวัดหมื่นเงินกองวัดพวกหงส์วัดพวกแต้มวัดพระเจ้าเมงลายนะครับนิมนต์เอาต้นกันเทศของทุกวัดขึ้นไปประเคนเลยคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต3ประกอบด้วยวัดหมื่นตูมวัดปันโอนวัดพระขาววัดสายมูลพม่าวัดสายมูลเมืองนะครับเอาต้นของไผ่ของมันนะครับนิมนต์ขึ้นไปประเคนเลยเอาขึ้นไปบนเลยครับขึ้นไปประเคนองค์เทศเลยอันนี้เป็นการแรกเดี๋ยวจะได้ต่อไปจะได้ปฏิบัติเช่นนี้ขึ้นไปเลยมันในนามของวัดพระสิงห์ก่ะขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเกียนบนเลยขึ้นตอนนี้ก็ได้เนี่ยขึ้นตอนเนี้ยก่ะการเทศการแรกนี้เป็นของในนามคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต1และพระสิงห์เขต3นะครับก็เดี๋ยวหลังจากที่ประเคนเสร็จวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีศาสนกิจที่จะต้องเดินทางไปปฏิบัติหลังจากที่การเทศประเคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเมตตาหลวงพ่อจะได้ประเคนในส่วนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาตัวเองกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ขอยกกันเทศขึ้นไปหลวงพ่อกำฝ่ายต้อนรับไปไหนหมดล่ะช่วยกันดูแลให้หลวงพ่อยกเองนั่นแหละเอาไปวางบนก็วันนี้ในนามคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่กราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์แห่งวัดร่ำเปิงตะโปธารามหลวงพ่อได้เมตตามอบถวายปัจจัยในวันนี้เป็นจำนวนปัจจัย 50,000 บาทและก็มีญาติธรรมกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมร่วมสมทบแถมนะครับขอกราบขอบพระคุณตัวเองจากที่ไปกราบรัตนาหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาภรณ์ได้ถวายหมอนนะครับแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนานะครับในหลวงพ่อจะมีศาสนกิจนะครับหลังจากที่หลวงพ่อถวายแล้วจะได้รับพรจากองค์ธรรมกถึกนะครับสาธุสาธุสาธุต่อไปรับพรจากองค์ธรรมกถึกเนอร์นะครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา
เอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสรีสุภามังคระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขตหนึ่งและคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขตสองเขตสามต่างคนกับต่างได้ตกแต่งแปลนน้อมเครื่องไทยธรรมไทยทานจตุปัจจัยพร้อมโดยธรรมเทศนาผูกนึ่งเพื่อจักมาถวายไหว้กับโปรดกับตัวไหว้ไปภาคหน้าในโอกาสคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ได้จัดเทศมหาจาร์ในกาละบัดนี้ยามนี้ก็ขอคือบุญกุศลอานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงนี้จุงได้มาปกปักรักษายังตนตัวแห่งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาจุคู่จุคนเฮือประกอบไปโดยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามปราศจากเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามแม้นอยู่ก็ขอให้มีใจแม้นว่าไปตั้งใดก็ขอให้มีโชคมีลาภป่าแปรชนะศัตรูพยันตรายจูเนื่องจูประการก็ขอให้เอาตนตัวอยู่ก้ำจูวรพุทธศาสนาไปเสี่ยงจีราการนั่นจุงจักมีสปิติโยปิวัชตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาธนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุกับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของท่านพระครูบัณฑิตวชิราภรณ์ด็อกเตอร์นะครับที่ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนากันที่1จบลงไปแล้วกับจากนี้ไปนะครับจะได้เทศธรรมมหาจาร์ในกันที่2นะครับกับคือกันหิมปาน134คาถาเมตตาบารมีธรรมในท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เปรนธรรม4ประโยคเจ้าวาดวัดผ้าขาวกับโดยมีคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต2กับคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต1เป็นเจ้าภาพนะครับกับกราบไหว้สารัตนาเนอร์นะครับกับสำหรับหิมปานนะครับ134คาถาสำหรับคนที่เกิดปีเป้าปีฉลูหรือว่าปีงัวนะครับเขาเรียกว่าไปจุพระธาตุเจ้าลำปางหลวงนะครับเป็นพระธาตุที่เปิ้งของเฮาเนอร์นะครับพระเจ้าพระธาตุลำปางหลวงท่านอาจารย์ท่านว่าเปลี่ยนเตียนใหม่เลยกะเปลี่ยนเตียนใหม่เนาะปักคือตอนก่อนปักคือตันเนอะเขามี134เล่มกันอ่ะ เอาเป็นตัวแทนนะเนาะตัวแทนเนาะจะได้กราบไหว้สารัตนานะครับพระสงฆ์นะครับท่านเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต2หลวงพ่อพระครูบุญญากรวิโรธและก็ตัวแทนของหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต1นะครับได้จุดเทียนตรงนี้เนอะเป็นตัวแทนเอาเป็นตัวแทนก็พอละสัก2รูปนิมนต์เลยครับหลวงพ่อบุญญากรวิโรธนะครับครับนิมนต์จุดตรงนี้นะครับจุดเทียนของปีเกิดนะครับซึ่งเป็นปีงัวนะครับเราจะได้ราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิราชวิปัสสนานะครับหลวงพ่อเป็นประธานพิธีแล้วก็จะได้ไปศาสนกิจที่อื่นนะครับกับบูชาได้ตลอดเนอครับจากนี้ไปจะได้ราธนาธรรมนะครับหิมะวันนาอันว่าหิมมาปานพายเพิดนอพระเจ้าจังตัวพระเสดเป็นตา
เจ้าเมืองขานกำเอาโอดรวดกลายเป็นความโคตรโกธาเป็นโกลามีกองนันนาโตโตโนเวียงใจลวดกลายเป็นการประมาทเขาอำนาจแห่งโจรการบ่คนสักหยาดคือพระเจ้าได้ปัดภาคจากเมืองไปเสียงนั้นไกลระแรกปานจับแตกในยามเดียวเมืองเป็นเปลวล้นขนาดกาถามมี134 บาทบอกขาดคลาขออาราธนาท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์เจ้าอันเป็นโลกศิษย์พระพุทธเจ้านั่งธรรมาสแล้วเล่าเทศนาธรรมธรรมังธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอราธนังกะโรมานะวันตามิผู้ข้าก็ยอมมือสสันสาใส่ก้าวไว้พระเตลัตนะทลายแก้วเจ้าสามองค์อาจเธอแล้วยังความผสเปื้อเป็นเม่งมงกลเสือไปนะของได้จัดปัดเป่าเสียยังสัพพทุกโศกโรคภัยมันเสนียดจังเลยโจเจขอม
นุษย์โลกละได้โยสุขเจริญใจบานขออังเจิญเทวดาเจ้าโจตนโตไปบนหนอากาศกว้างไปใต้ลวดนั้นถึงพระแม่เจ้าธรณีเทวดารักษาบ้านเมืองฝ่ายให้นากามมาเขตเสียงจุติรักษานครปิงเชียงใหม่พุทธสถานตัดตินีโจโตนโตขอจงมาโมตนาบุญกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะสัทธาทั้งหลายว่าที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาชาติเวสสันดรจาดกในวันนี้ขอให้มีใจมีโจโกคนเอาโกนพะเลิดลำเป็นบุญโกศเฮิมมาบันดอนเป็นปอนแก่กามากำจัดเสียงโจโมหะมันออกจากตัวแห่งศรัทธาใหญ่น้อยตัวห้องสันหา
ฟงโมภัยมานอย่ามาเกิดกายขอตานตั้งหลายได้หายหอดเลยโยด้วยสวัสดีอาตมามอนน้อยจากก่าวถอยเพลงว่าจีเตสนาธรรมดวงดีหิมปานกานใหญ่กว้างตานตั้งหลายได้สะสมเสพสร้างดังกรรมกำพาทนาก็ได้ความสุขที่เราพาทานาในโลกนี้และโลกหน้าก็ว่าในเมืองคนเมืองฟ้าทัดลาบมหาเนลปานและเดจบกะกับเกาบไดเนอร์ขอยกมือไหว้สาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาภิรัตน์หลวงพ่อท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตนคณะสงฆ์และคณะศรัทธาทุกหัววัดได้พร้อมใจกันตั้งธรรมหลวงเตศมหาจาตุเวสสันดรจาดกเพื่อส่งเสริมงานกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาได้จัดสถานที่ตัดตินีได้รวมสามัคคีธรรมเพื่อจักน้อมนำจตุปัจจัยไปร่วมสร้างสรรค์ในงานกิจการของคณะสงฆ์จึงได้จัดตั้ง
การฟังเทศน์ธรรมหลวงหรือว่าตั้งธรรมหลวงในลำดับลำดามาถึงกันทวนสองอาตมภาพได้รับมอบหมายถวายโอกาสจากคณะสงฆ์ได้เป็นองค์เทศน์ในกันทวนสองชื่อว่าหิมปาน134พระคาถาจากเทศน์เพื่ออนุรักษ์รักษาและตลอดถึงเป็นอานิสงส์ตลอดถึงการสืบโหราชตาสำหรับคนเกิดปีงัวพระธาตุลำปางหลวงและตลอดถึงคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านได้ใส่ระบำกับเก้าพอสมควรจักได้เทศนาธรรมและลวดลงธรรมในผูกเดียวบ่มีกับปายเพื่อรักษาเวลาอันกระชับให้เหมาะสมแก่สถานที่และกาลเวลาณโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอนเต้นสาวันเร่งขังเห็นตัวตันต่อจนตามัทารัญโยอังกามังเหสิญญากนเชมหิเนมพันเต้นสาโพนสติเตดับธรรมเทศนามาส่วนว่านังลาจามพลสติเตวีกัญญาการขับเอาปอนภาธนาเสมหักการในสำนักแห่งอินตาแล้วก็จนตีการแก้วจากตาวันติงสางกอดลงมางเอาปานที่สนกำเนิดเกิดในตองแห่งอังกามเหสีเองแห่งปัญญามันหาราชพลสดีลานจางกบมารรีนั้นเกิดมามีวันนาใสสองผิวงามนางพันธุดดังแผ่ภายไปโดยจวนจันทร์และดอกไม้เหตุดังอ่านญาติตั้งหลายจึงใส่เจ้าว่านางพลสดีลาจาธิดาก็มีดังก็จำเริญกันใหญ่มาด้วยญาณสาพัดลิวานอันมากทั้งเมื่ออายุได้16 ปีขวบข้าวดังเนาก่อนทาลงรูปอันงามเย่งนางพญานสิวิลาโตเป็นเจ้าแก่แผ่นดินเจนตนตันนกรก็ใจยังงามมาตั้งลายไปของเอายังบางผลสดีลาชาที่ดังมาเป็นอากามเหสีแก่ปัญญาสันใจญาราชกุมารอันเป็นโลกใจใส่เสียนแห่งห่างแห่งตนแล้ว
อกกปกกังเศตัญชานอนสารานจำพินเสกเธอสนใจยังเป็นพระญาแล้วก็อามพินเสกผลสัตดีลานจานทินดังเป็นอากามเหสีเองใหญ่กว่านางราชกัญญาทั้งหลาย16,000นางนั้นแลในกาลยามนั้นอินตามเทวราชก็รำเพิงถึงลานจามพลสดีโดยเต็มพาจังโคญานแห่งตนว่ากำพาทนางแห่งนางมีสิภาการส่วนกำพาทนาเก้าภาการนั้นจังสอมเรนเทแดดนางยังปอนทวนหนึ่งอันหนึ่งนางพาทนาใครได้หลอกใจผมพาเสดนั้นก็จงสมรินทิตตาในกาลยามนั้นปอนเห็นสันตอนวิเศษยังโยสเวยเต็มปาสัมปันติในตาวติงสาเทวโลกก็ถึงซึ่งอันจังเสียงแล้วเอ็นตานที่ราชรู้เหตุจากเสียงแห่งอายุจึงเข้าไปโสสำนักแล้วก็ราธนาวาโดการาเจ้าโกตนหาตงบ่ได้บาดนี้เจ้าโกกวนลองเมื่อเอาปานติสอนกำเนิดเกิดในต้องนางราชาผลสัตดีตอนเป็นอากามเหสีเตวิงแห่งเสวิราชในเมืองคนปนกวนจัดแลโสมหาสัตโตส่วนพระมหาสันเจ้าตนเป็นนอปนทั้งโกนก็รำนิมนต์แห่งปัญญาอินตาวาดีวานในเมื่อมังหานสันเจ้ามาตั้งโยในตองแห่งนางผลสัตดีตนเป็นแม่นานนางก็บังเกิดใครพาโสดโดยสวนสัตดีอันหนึ่งก็มังใครเหงือคนตั้งหลายสร้างแป่งศาลากวันตัน6 หลังในที่6 แห่งเกวาตีเจิมไก่ปัตโตเวียงตั้งสีและตำกลางเวียงแห่งหนึ่งตีเจิมไก่ปัตโตคมน้อยหลังหนึ่งแล้วก็สละใจเข้าของเป็นตานวันหลังห้องแสนคำนั่งก็ใจกลอามาตไปไว้บอกความมันนานแก่สนใจญาราชเทินได้โรดโจพระการสนใจญาราชได้ยินความมักส่องพระการสันนั้นกองพรามตั้งหลายมาถวายตามดำดูก็รู้ยังเหตุความมักส่องพระการไว้
ตนมีบุญเตรียมย่อมมักเกิดตานก็มาบังเกิดในต้องแห่งนางพลสดีเทวีกุมารโพนันบ่อิ่มในอันเหิดตานสักขาบานตาก็มีใจจมเจินเย็นเดมักนักลวดเถิดแต่งแปลงตามดังนางขอจมพระการส่วนบนสดีเทวีถ้าลงคำพาได้10 เดือนบัวระมวลก็มีใจมักใครหันเวียงตั้งมวลเจงบอกเธอสนใจญาราเต้าก็อามาตผ่านดำบาดาเวียงตั้งมวลหนึ่งงามโดนจาดังเวียงตาวัดติงสาสวรรค์เทวโลกแล้วก็อาราธนายังพลสะเดงกันสมังกันดอนเล่มภาเสเธอไปทักเขนาเวียงในเมื่อนางพลสะเดไปถึงกลางต่างปอกาตั้งหลายนานโลอันเกิดแต่กรรมมัชวาทก็คำเขือเกี่ยวในต้องยามนั้นสันใจญาราชก็เงือแต่งแปลงเรือนนั้นจังพาโสเตไกหนตั้งปอกกาคนตั้งหลายรักษารอดจงกรรมโจไปนางพ้นสาดีก็พาโสดได้ลกใจผู้หนึ่งในเรือนเตนั้นรามมังหานสันเจ้าออกจากตั้งแม่มีตนอันบริสุทธิ์หามนเต้นตั้งมวลบ่ได้ก็เหมือนตาตั้งสองออกมาจากต้องแม่แล้วก็ยืนมือไปว่าดองการาแม่เป็นเจ้าข้าใครเหือตันนักเข้าของแห่งแม่ยังมีสักเล็งสักน้อยอันจากเมื่อนั้นนางลาจามพลสะเดตนแม่เจงตั้งไว้ยังดงคำปันหนึ่งอันเมเจมไกเมื่อตอนเธอแก่กุมารอันยืนมาก่อนนั้นว่าเจ้าโกจงเฮตันตามอันมักเตอมักหาสันเจ้าออกมาจากต้องแม่โรปักตันจันจาว่ามีสามชาติเกิดชาติอันเป็นเจ้ามโหสถชาติอันเป็นเวสสันตลาและจาตอันเจ้าสิทธาตนั้น
ในการลาอันจังใส่เจอกมมารยาตั้งหลายลวดใส่เจอว่าเวทสันตันรางเหตุว่าเกิดในตำกลางหนตั้งปอกกาตั้งหลายนั้นแลในเมื่อเวทสันตานรางกบมันเกิดมานั้นยังมีแม่ช้างตัวหนึ่งเตียนย่อมจะเดินไปในอากาศก็นำเอามายังจังน้อยตัวหนึ่งมีต้นข้าวเผือกตั้งมวลควรเป็นจางมังกาลาดีนักแต่ขโกนจังฉันทันตามาตั้งไว้ในติกายแล้วออกก็ลวดหนีไปคนตั้งหลายจึงใส่เจอว่าจังแก้วปัจจัยเหตุเกิดมาเป็นปัจจัยกำโจมังหาสันเจ้าพญาสันใจยารัตก็แต่งแม่นมตั้งหลายห้องเสมเก้าคนมีน้ำนมอันหวานและมีนมบ่ยานผาดสะจากโรคตั้งหลายมีตนว่าบ่ส่งปนผามานบ่ต่ำบ่ขาวบ่ดำบ่ผอมบ่ปีปนผามานแก่มังหาสันเจ้าเวทสันตาลาเจ้าก็จำเริญเกินใหญ่มาด้วยญาติสาปาเรวันสันใจนาเรนตนพ่อก็ปองอาจยาแก่จังคำพรฉลาดมาแต่งแปลงเครื่องผัดดับกวนได้กาแสนคำผ่าดำยังเจ้าเวทสันตาละเจ้านั้นแลในเมื่อเจ้าเกินใหญ่มาได้6 ขวบเจ้าก็ทอดยังเครื่องผ้าดำฟงนั้นแก่แม่นมตั้งหลายไปล้นมาแม่นมตั้งหลายก็ถวายเกินแก่เจ้าพญาสันใจยราชรอยังกรรมอันนั้นกล่าวว่าเครื่องผ้าดำอันโลกโกงหากเกินนานจงเป็นเครื่องผ้าดำแห่งนางตั้งหลายเตอแล้วโอตาวกองแต่งแปลงเครื่องผ้าดำอันใหม่แก่มังหาสันเจ้านั้นแลมังหาสันเจ้าก็มันน้อยเงินยังเครื่องผ้าดำตนแก่แม่นมตั้งหลายวันแลเก้าตีก็มีแลเมื่อยำเจ้าอายุได้ปีก็คันนิ่งใจว่าก็ได้เงินตานวัดโทไปนอกตัวยังบ่เย็นดีทั้งเสื่องอันเต็มใจก็มังใครวัดโทอันมีไปในตนพิมว่าอย่าจองคนใดมาขอเนื้อตนและหัวใจแห่งโกดังอานกองก่อนจังพายังหัวอกจกเอายังก่อนจินหัวใจออกเป็นตาล
แก่คนฝงนั้นแม่นผู้ใดมาขอเอาตาตั้งสองกองก่อจังควงออกเธอเป็นตาลแก่ผู้มาขอนั้นแลพอได้ใครได้เจนเนื้อและกูก็จังปาเถือออกเธอเป็นตาลผู้ได้และมาขอเอาเลือดโกก็จักเฮเปตานแก่ผู้นั้นจะแลพอได้มาขอเอาก็ไปเป็นข้าใจดังอันก็จังจำเนื้อซ่อนตัวรู้แล้วก่อนจังไปเป็นข้าใจแก่ผู้มาขอนั้นแลในเมื่อเวทสันตารางก็มันคันนิ่งใจมังใครเหอตานด้วยสาภาวะอันบ่เป็นแผ่นดังอันแผ่นเด่นหลวงนะว่าได้240,000 ยอดจันนาก็ร้องก็ว่าวันกองไปมาก็มีวันนั้นแลเขญญาสังวันนาจะห้องเหตุเหมมาวันตาอันผาดำผาดาวัดด้วยกาถาว่าได้134 กาถาก็บังกอมสมเร็จสเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุเสียดายบะมีกาปายครับแต่นักการนี่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ว่าผู้มีแต่ให้เนาะให้อย่างอื่นมาเป็นอย่างนะพอฮื้อจางปัจจยนาเคนนี่เนาะอาจารย์เนาะเดือดร้อนคนที่บะเกี่ยวข้องสักอย่างนี่ปากันอู้จ่าไปเนี่ยประท้วงนะเกิดโกลาหลนะครับนะก็เพราะว่าการที่สองนี่เป็นการตานขันติดใจที่อาจารย์บอกว่าระหว่างพระเวสสันดรนะครับผู้เกิดกลางตางพ่อกลางงัวล้อเนี่ยนะครับกับเทวทัตเนี่ยเทวทัตนี่แปลว่าเทพประธานนะครับถือว่าพระเจ้าฮื้อมาแล้วแต่ว่าพฤติกรรมตรงกันข้ามกับคนที่เกิดกลางตางงัวล้อนะครับนี่พฤติกรรมมันต่างกันนี่คือนะครับสำหรับตาลนักขันนะครับได้ตาลแล้วจนเป็นเรื่องตัวเก่าจะต้องออกจากบ้าน
จากเมืองไปนะครับเนื่องจากว่าประชาชนบ่พอใจก็เป็นประชาธิปไตยก็ฟังเสียงส่วนมากนะครับจบลงไปแล้วจากนี้ไปนะครับจะได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์นะครับตำบลพระสิงห์เขต2อันประกอบไปด้วยวัดพันเตาวัดพันแหวนวัดช่างแต้มวัดฟ่อนซอยวัดเจ็ดลินนะครับแล้วก็คณะพระสงฆ์ตำบลสุเทพเขต1ประกอบไปด้วยวัดพระธาตุโดยสุเทพราชวรวิหารวัดศรีโสดาพระอารามหลวงวัดสวนดอกพระอารามหลวงวัดผาลาดวัดฝ่ายหินและวัดประธานพรได้เขาน้อมถวายกันเทศที่เขามีจุกุลจุต้นเนอมีช่างแต้มตัวนะครับโอ้เพิ่นลืมวัดช่างแต้มไปเนาะช่างต้องแต้มแก้วกว้างต้าตางปิงใจเพื่อนอนะครับชื่อเต็มเพื่อนนะครับกลับขึ้นรับประเคนเลยเนอะแล้วก็ขยับออกมาเดี๋ยวเขาจะได้เรียนเชิญคุณแม่นะครับคุณแม่จันเพนคำโพธาเข้าน้อมถวายมอนเนอะเป็นตัวแทนของคณะสัทธาหลังจากพระสงฆ์ถวายจตุปัจจัยกันเทศแล้วแม่จันเพนคำโพธาเข้าถวายหมอนนะแม่เนอะครับเรียนเชิญเลยครับรอพระสงฆ์ถวายแล้วเก็บต้นขยับออกมาให้แม่จันเพนถ้าเข้าไปได้เนอะครับแม่จันเพนเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวรอพระเจ้าลงมาก่อนพระสงฆ์ลงมาก่อนเนอะสาธุสาธุสาธุอ้าวแม่จันเพนขึ้นไปถวายหมอนนะครับพร้อมกับติดกันเทศพิเศษเนี่ยอาจารย์มหาสกุลเนอะแม่จันเพนเนี่ยเป็นแฟนคลับนะครับของทุกเจ้าอ่ะทุกองค์ที่เทศออกสถานีนี่แม่จันเพนบ่เคยขาดเนอะเรียนเชิญคุณแม่เลยครับขึ้นไปเลยแม่ขึ้นมาเลยขึ้นทางนี้ก็ได้ขึ้นทางพุ้นก็ได้แม่จันเพน100 วัดเพื่อนว่าแม่จันเพนจะศรัทธา100 วัดแต่เกิน100ละนะครับรถถวายหมอนเนอพร้อมกับปัจจัยกันเทศพิเศษนะครับอันนี้ไม่บอกนี่เนาะเท่าไหร่นะเอาสาธุสาธุสาธุเรียนเชิญแม่ลงมาด้านล่างเด้อท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.องค์ธรรมกถึกจากวัดผ้าขาวจะได้ฮื้อปอนเป็นลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปก็ขอศรัทธาญาติโยมได้ตั้งใจรับปอนใต้กันเทศพร้อมกันเน้อยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุดีและอัจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุภมังกัลละอันพาเสดลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายคือว่าปารบวันมาฆปุจจาอันมาจุจอดลอดถึงบัดนี้ไม่มีสมณะศรัทธาคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมกับด้วยคณะศรัทธาอุปาสกอุปาสิกาสาธุชนทั้งหลายได้ปากันมาตั้งธรรมหลวงเทศมหาจาตุเวสสันดรจาดกลำดับลำดามาถึงการทวนสองชื่อว่าหิมปานบัดนี้อาตมภาพได้เทศเทศนาและได้มีธรรมเมตตาวายหน้าปฏิกหะรับเอาแล้วยังกรรมกรรมภาธนาแห่งตั้นตั้งหลายด้วยพละอานิสงส์แห่งการฟังเทศ
ธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดกนี้ก็ขอเฮือมวลลาสธาจุผู้จุคนได้เจริญลาภเจริญยศเจริญวัยเจริญสุขเจริญโชคเจริญชัยนึกคิดสิ่งใดก็ขอเฮือมีความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนานั้นจงจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปะระทังคัมมาทะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิกับนมัสการขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมของท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์จากวัดพระขาวเนอร์ต่อไปนะครับจะเป็นกันนี่ครับกันที่3เนี่ยที่เกิดเรื่องเกิดราวนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์พระกัมปนาทกิติวิสุทธโธวัดบ้านต่อมาแล้วนะครับกับหลังจากที่ท่านอาจารย์พระมหาสกุลนะครับลงมาแล้วก็จะกราบพระราตนาท่านอาจารย์พระกัมปนาทนะครับกิติวิสุทธโธเนอะวันนี้คณะสงฆ์ตำบลนะครับสุเทพเขต2นะครับแล้วก็คณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต1เป็นเจ้าภาพเนอะกัมปนาทกับหลวงพี่ลูนนี่หน้าตาคล้ายกันหรอกวัดกุดเท่ากับวัดบ้านต่อนี่หน้าตาคล้ายกันเนี่ยถ้าใส่เสื้อสีเดียวกันเนี่ยเพื่อว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยถ้าใส่ผ้าจีวรนะครับซึ่งที่เขาว่าตักผิดต่อไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับฟังพระธรรมเทศนากันที่3เนอะสำหรับท่านที่เกิดปีงีปีขานหรือว่าปีเสือปูจานะครับพระธาตุเจ้าจ่อแฮเนอร์209พระคาถาเชิญรับฟังณบัดนี้ตานาการนาตาตานาการอันนี้เองนอพระเจ้ากุสิงเป็นตาคนหลายล้านที่ถอยน้ำตาย้อยตัวจริงตายกาถาเมลายบ่เศร้านับได้200ปลายเก้าปูนฟังขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธังตนสักสวดขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอรัตนังกะโรมาอา
เจพระเสตังคะมะเนโลกวายองค์พระสิ่งเจ้าเงาไทยปกห่มเกล้าวโมบนฝนแสนหาดเจ้าจอยกานอโจโตปกห่มมงบนจุ่มเย็นตัวนาดับหายมิดหมอดมอยปนโอนทลายปุดหอมเมนาโทฟังลาโยงฟ้าลมหามลสัทธาตังลายจงตั้งใจฟังเดที่ท้อตั้งเด็กยิ่งใจใหญ่น้อยเท่าแก่ชาลาชมหันว่ามาฟังธรรมพระพุทธโธอย่าได้มิใจโมโหตั้งเจตมโนอย่าได้ไหว
วันเซิงอย่าได้นางเตองักปางเอกอังละนอฟ้าธรรมหันว่าอย่าได้บิดนาและเบนลางตทำเกลิญาไปหลายแบบเบาก่อนว่าเอาสองศอกตาก้มขับละนอฟ้าไปยอมมือ10 นิ้วตั้งบนศีรษะละเลิกตามธรรมโยนสดบาตตั้งใจโตเถิงต้นจนยอดนาสอยตั้งใจฟังละนอดีก็มีโดยผักการดังกล่าวมาเนแลนเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพนสันโตปิโขเตวิปุณตัสสะมหากะโตเมงการตังกาสาสนังอากะตังกินโนโคกัลโลอะหังกะโตยาเนนสามินเตปฏิชันนัญโยงเกนะกันตัวสินเลนังคำปันตาเลนตัวทิตามลำดับธรรมเทศนามาในเมื่อกราสาทลา2 พี่น้องยังอยู่ในแห่งห้องเมื่อจากกันเมืองบ้านนางราชาผู้สดีจริงเมราชาลำเพิงว่าข้าวสารอันแสบเนื้อห้อนใจเครื่องใดมาลอดถึงโลโกสันนิจามกวนกูไปหาลูแรว่าอันแล้วนางแก้วก็ไปโดยย้อยยันคำอันกังดีแล้วซ้ายก็ไปยืนอยู่ไกลประตูห้องนอนอันเบาวอนสะเลเจอนาจก็ได้ยินยังถอยเจียนจาม
แห่งสองปุตตาจะใจนางก็ห้องให้นักหนากวันข้าโสดคนหน้ามากนักวันนั้นแลตามัดหังปากาเสนาโตสัทธาอาหาเตสังลาลาปิตังโสตัวดังนี้เป็นกาวาพิกเวโดกราเจ้าภิกขุตังอาลายนั่งใส่ใจโพสดีตนแม่เชื่อเต้าแต่ราชวงศ์สามได้ยินกำจาที่ถอยจะอ่อนอ้อยแห่งโลกทั้งสองนางบ่อาจทานลงต้นอยู่ใดก็ห้องห้ำให้ไปมาอันหนึ่งก็เป่าโตกภาษาตั้งหลายอันหนึ่งจะผูกคอตายโดยเจือกลูกกูตานจ้างเผือกหัตถามเจ้าปัญลาคำเขือขาบลูกโกเนลูกโกเดลำเติงตานจันใจสันดีหาความท่านีบ่ได้เป็นที่เข้าไปไกลแห่งญาโจคนยากอุปถากพ่อแม่คบยำเท่าแก่วงศาเป็นใหญ่กว่าเต้าพระญาบ้านเมืองแห่งมหาราชเจ้าจะเป็นสาธารณะแก่เต้าพญาทั้งหลายต่างประเทศเหตุมหาราชเจ้าอ่านว่าได้ขาบลูกเต่าตนนี้กันว่าพระบุญเมเจ้าแก่เท่าถอยลีปนหาลูกตนจะครอบงำบ่ได้พระญาสีสันใจได้เย็นดังอันจริงกล่าวว่าดูลานางพุทธดีเต้าพระญาตนได้ปฏิบัติบ่จบว่าเจ้าเมืองขับหนีไปตามจารีตามโบราณจากอนุตามเจ้าเมืองมากล่าวจากว่าขับลูกเต่าเฮาไปอ่านว่าโลกนอสายอาจารย์ว่าโกลักเปียงหละไทยคราคอยแลน้ำส่วนนางละเจ้าบุษดียินกำบ่เดคาโสดอยู่บ่ได้ก็ห้องห้ำให้ไปมาว่าอันหมู่จอน้อยตุ้งใจก็มาหยาดใหญ่ใหญ่ไปก่อนหน้าฝูงหมู่มาอันคำลุ่งเรื่องงามดังดอกกันนิกามาวังว่าเวทล้อมยอมยศเจ้าลูกกูไปอ่านว่าบัดนี้ลูกกูจากได้ละหมู่น้อยและตุงใจเข้าสู่ป่าไม้ไพรเขียวตนเดียวเรนอ่านว่าลูกเคยอยู่อุดมมีสากสมนมอันงามเข้าเครื่องและเหลืองดังปีกแมงคมคำโยธาหารลางพ่องเขาและแดงเหมือนดังราชสีมีพระอาทิตย์ออกมาเป็นปริวารแวดล้อมไปก่อนหน้าและตามหลังอ่านว่าวันนี้อินโดโลกสะพรายนางเกยไปด้วยนอนยวญาณสิวิกายคำมาบัดนี้นางจากไปโดยตินเปล่าเต้นแลอันหนึ่งนางพระญาไปที่ใดย่อมมีนางนาคสนมตัวไป
ยังบอกขาดบัดนี้ก็มาเป็นทุกข์อนาจจะเข้าป่าไม้ดงเขียวสะไพรแม่ผู้เดียวดังเลือนออกจากไปนั้นจำเพกเวดุลาภิกขุทั้งหลายในราชมณฑลแห่งพระญาศิวิราชนั้นแลมหาสัตโตเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าวตกวันโลนลงเจ้ากินง่ายวันเจ้าก็คงควายอาบองค์สลงสงเกตเก่านุ่งเครื่องเต้าพระญาเสวยเข้าน้ำโปจนาหารอันมีลดหลายประการต่างๆมีหมู่คนหลายแวดล้อมเป็นปริวารอันแลทีนี้พระญาเวสสันตัลลาดเฮปาดพลากจากราชาว่าโดยกรรมเจ้าเมืองมาสนสอแก่เต้าตนปอครับนี่ไปอันว่าจะได้เฮือตานจ้างมาและโลดประโกฏได้และสิ่งและ700สัตตามหาตานอันนี้พีและมีเมื่อใดดังอ่านในกาลาเมื่อนั้นอาศจรรย์เกิดกองเป็นต้นว่าแผ่นดินห้องและดอยข้างว่าดังว่าจากปังปายอ่านว่านังหัวป้องเกิดมีโดยเตจเลทีแห่งการบริจาคเทตานแห่งพระมหาสัจเจ้าอ่านว่าพระมหาสัจเจ้าก็หือตานวันนั้นก็เป็นกาลันคำตะวันตกต่ำลับโดยไปอ่านว่าเจ้าก็สู่ปราสาทลาจมนเทียนตองแห่งตนแล้วตนแก้วจริงลำเพิงว่ากูจะไปไว้สาสังอำลามยังพ่อแม่เจ้าโดยละจะลดอันดีส่วนนางละจะมาทีก็คนิ่งใจว่ากูจักโดยตามพระเวสสันดรกับว่าเจ้าจะหากันหาจะลีไปและนาตาโตราชาเมื่อนั้นเต้าสนใจตนปูจะขอฮืออยู่กับลานก็มาจากกำวานอ่อนอ้อยจาที่ถอยกำงามวันดูแลนางนงลามมัดเฮสลีสะพายนางเกยไหลละตาโดยจวนจันโตคำเจ้าบัดนี้ว่าเจ้าจักใดถ้าลงเหือใครไหลลงยาหยวดอันหนึ่งว่าเกยนงพากาสีแป้งกาบัดนี้เจ้าจะเข้าสู่ผานงพาเปลือกไม้และกองคาดังเลิงนางจักโอดอยู่ใดว่าตกในป่าไม้เตียงจักมีว่าเจิญเจ้ามาที่อดอยู่ก้อยเลี้ยงลานปูในเมืองเตวาอันประการหนึ่งนั้นนาอันว่าเจ้าพระเวสสันดรจากนำทางไปก่อนนาอันว่าลูกเจ้าฟ้าเตียวไปและกามข้าแด่มหาลาเจ้ากุมารเลสีหนุ่มเนาจักใดผัวอยู่เสมอใจอันจักใดนั้นโดยญากระทำปฏิบัติมากหลายประการมีบัตรหานว่าพาเกี่ยวต้องน้อยเฮือเอวกลมรักษาทานนานมบ่เฮือย่อนยานอาบน้ำเมื่อเจ้าก่อนงาย
อันว่าพระเจ้าเวสสันดรผู้ใดก็บอกควรกินซาเข้านางเต้าพญาไปลุ่นแม่เขาว่านางนั้นเป็นแม่ห้างก็โตปากอาจังหันใจพูดถอยมาฟันเป็นจู้แม่นมันบ่โซมก็กุมกอดลากเอาไปสภาวะอันเป็นแม่ห้างนี้ตุกใจนักแก่และน้ำนาคานาติอโนโกตากาแม่น้ำใดนั้นหาน้ำบ่อใดอันว่าโลกกล่าวไว้ว่าแม่น้ำเปล่าใดว่าบ้านเมืองใดหาเจ้านายบ่ได้อันว่าเมืองนั้นไซตันกล่าวว่าเป็นเมืองเปล่าเสือสีมีสันใดอันว่ายิ่งตั้งหลายฟุงได้มีพี่ชายใดและ10 คนปล่อยแห่ผัวบ่ได้ยิ่งตั้งหลายฟูงนั้นตันกล่าวว่าเป็นแม่ห้างตุกปากอ่างเจงกันเอาเรนามหาลาจามาติงสัมปังกะโสพระนางเมื่อนั้นเต้าสนใจตนปอจริงจะต่อนางมาตีว่าการเฮือตานของพระเจ้าเวสสันดรสตามหาสถาน7 สิ่งล้วนงามยิ่งลือจาสิ่งของด้านนางามโสภาแลบล้วนว่ายังมีเนื้ออ่อนอ้วนโสขุมานกันอำลาพ่อแม่ตนแล้วก็เอาลูกแก้วตั้ง2เคลื่อนราชโลดขีเตตานอันว่านางแก้วราชกัญญาก็เล็งหาญาโจกอันจากมาขอทานยามนั้นก็ยังมีพราม6 คนเป็นขนาดบ่อาจจะเคิมเมื่อยามมหาตานเขาจริงติดตามมาไปโลนังมัตติหันญาโจกมาจิ้มกายจึงบอกพระเงาไทยลาจาว่าญาโจกมาว่าอันเจ้าก็เอารถยังทามญาโจกก็เข้าไปตันแล้วก็ขอเอามาแก้ว4 ตัวมหาสัจเจ้าก็เฮือตานแก่พรามฝูงนั้นก็เมนแลตามมาทังปากาเสนาโตมสัทธาอาหาตังบรัมมัณนาอันวาขนงเตตังอาเสอัญญังจิโสงพิกเวโดราภิกขุตั้งหลายอันว่าพระญาพรามตั้งหลาย6 คนไปตันแล้วก็ขอเอาญางมาแก้ว4 ตัวพระญาเวสสันตลาดก็เฮือปราสาทเป็นตานในเมื่อมหาสัจเจ้าเฮือตานแล้วหัวรถแก้วก็บ่ตกดินยังตั้งอยู่ในอากาศสิ่งเดียวยามนั้นเทวโบสถ์4 ตนก็มาเนรมิตเป็ดเหมือนดังละมัง4 ตัวเอาหัวมาซ่อนแอกแล้วลากไปอันว่าพระบัวไข่กับอาจริงจากกับนรามาติวโดราเตวีดองพี่เจ้าจุงเล็งดูที่ยังละมัง4 ตัวอันมีรูปงามดังรูปคำก็นำเอารถหนอเฮาไป
เหมือนดังแม่อาจารย์ในจอนลากในกาลาเมื่อเทวบุตรสีตนนำเอาหัวโลดลากจอนไปดังอานยามนั้นพรามผู้หนึ่งก็เล่นมาตามหลังมาตันพระมหาสัจเจ้าแล้วก็ขอเอายางราชโรสแห่งเจ้าก็ยังลูกเต่าหน่อเมียตนเฮือลงจากโลดแล้วก็โปรดไปเฮือเป็นตามแก่พระมนาจารย์วันนั้นแลกันว่าเต้าเฮือโรดเป็นตาลแล้วก็เฮือนังแก้วละจะมาเตียมกับทั้งสองสลีโลกหักลาดก็เฮือก้อยกาดลงดินเต้าพระญาตั้งหลายพ่อแม่โลกก็เอากันไตตั้งไปโดยเฮือแก้วแหวนเส้นสิงขายิงหนอขาใจอย่างละ700จริงจากกับโดยนางมาเตมว่าเฮือนางมาตีได้เอากันแห่ผู้น้องยังปองไว้ยังแควนเบาส่วนตัวเจ้ามหาเวสสันดรจักเอาจาลีตนปีอันยังแควนนักพระมหาสัจเจ้าจาสันเนแล้วก็ปากันเอาลูกแก้วทั้งสองไปแลน้ำตามัดทังปะกาเสนาโตสัทธาอาหาลาจากุมาลังอาตาญาลาจาโพตินจามตาริกังสัมโมตมานาปะกะมงเพกะเวโดราภิกขุทั้งหลายปางเมื่อพระตถาคตเป็นเจ้าเป็นพระญาเวสสันตลาดได้พระพรากจากไพรฟ้าก็เอาโลกกำพร้าเจอจาเลมส่วนลาจามาตีก็เอานางกันหาเจียนจาถอยกำจุมเจิญยินดีจันใจก็เข้าสู่ป่าไม้หิมพานต์ก็เมโดยผักการดังกล่าวมาเนแลนเดมตานังกาตังเนเตตังขิญาสังวันนันนาวิเศษมาถึงตานากันปริเชตวานพระดาโดยกาถาวาได้209กาถาก็บังกมสมเรสเดอันทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาตุสาตุสาตุกับตานกันนะครับสำหรับคนที่เกิดปีญีปีขานหรือว่าปีเสือนะครับ209 บาทพระคาถาพระธาตุที่เราจะไปจุก็คือพระธาตุจ่อแฮเนอร์ในธรรมเนื้อธรรมนะครับไฮไลท์ก็คือการได้ตาลนะครับสัตตกะมหาทานนะครับนั่นคือว่าตาลอันยิ่งใหญ่สิ่งละ700นะครับเพื่อที่จะได้บำเพ็ญทานปารมีอันสูงสุดมีจ้าง700ม้า700แม่โคนม700รถ700นารี700ทาสพ่อจายทาสานะครับทาสีเนาะอย่างละ700เช่นเดียวกันนะครับคือกับพราหมณาทั้งหลายตลอดถึงญาติจกมาขอแผ่วม้าแก้วรถอย่างต่างๆได้ลูกแบ่งกันคนละคนนะครับจารีพระเวสสันดรก็จารีใหญ่น้อยกันหาก็คือแม่นางบัดซีเป็นคนนะครับเพื่อเป็นการตานส่งท้าย
นะครับจากนี้ไปนะครับกราบอาราธนาพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าภาพคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต2นะครับแล้วก็คณะสงฆ์ตำบลศรีภูมิเขต1นะครับพระสงฆ์ตำบลสุเทพเขต2เนาะเขต2ประกอบด้วยวัดป่าแดงมหาวิหารวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมวัดโป่งน้อยวัดช่างทองวัดใหม่ห้วยทรายส่วนศรีภูมิเขต1ประกอบด้วยวัดอินทขินสะดือเมืองวัดแสนเมืองมาหลวงนะครับวัดหม้อคำตวงวัดลาดมนเทียนและวัดคุณข้าม้านะครับกราบพระราธนาเข้าน้อมถวายเนอะนะครับนิมนต์เนอประเคนในนามคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่กราบขอบพระคุณในเมตตาขององค์เทศท่านพระกัมปนาถแห่งวัดวันต่อวันนี้ได้มาโปรดเมตตาแสดงธรรมวันนี้อู้กันตามซื่อนะโยมทั้งหลายว่าวันนี้นักเทศให้ฟุกนะฟรีวันนี้ถวายการเทศกันละ500เท่านั้นเดี๋ยวตุลุงขึ้นเทศกับ500แต่เบาเดี๋ยวตุเจ้านักเทศประเทศวันนี้กันอย่ามาเกณฑ์ได้500นะเพราะวันนี้นโยบายคือหาสตางค์เข้ากองทุนสงเคราะห์ ก็เดี๋ยวเมตตาญาติโยมศรัทธาขอจัดระเบียบหน่อยเนอะมันนั่งไม่เป็นใบย่อมใบเงี่ยมจะได้หัวบางงามตามาอยู่เป็นโซนพระเจ้าไปอยู่โซนพอมาอยู่คนจอกคนเจ๋เดี๋ยวก่อนครับหลวงพ่อเรียนเจอแม่พรทิพาเนอะแม่พรทิพาเข้าไปถวายหมอนกับแม่พรทิพาสิงหเดชนะครับขึ้นไปถวายหมอนขึ้นตังเพกันได้เนอะขึ้นตังพวกก็ได้ไหมครับขึ้นตังเพขึ้นมาเลยครับบอกว่ากับขึ้นกับขึ้นเนอะจะไปลึงเนอะครับจะไปดื้อเวลาเจอนี่ก็คือฟังแล้วก็ขอขึ้นไปเลยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมหลวงพ่ออาจารย์พระครูวิมลรัตนวัฒน์ท่านเจ้าคณะตำบลหายาเขต2ได้เป็นเจ้าภาพหมอนสังฆทานถวายทั้งหมดวันนี้13ชุดถ้าไปซื้อก็หลายอยู่10,000 กว่าบาทอยู่ท่านเจ้ามอบถวายในนามของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ขอบพระคุณในเมตตาตัวเองตลอดจนวันนี้โฮงตาลหลายวัดหลายวาเนอะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งและตอนนี้ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านครูบาหลวงพ่อครูประภัสธรรมรังสีหรือว่าท่านครูบากูเต้าได้เดินทางมาร่วมเป็นกำลังใจประกอบกับได้นำมโหรีปีปาดมาประโคมบรรเลงสร้างความสีสันม่วนงันในงานตัวเกาะขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีของหลวงพ่อครูบามาในโอกาสนี้ตัวครับกับต่อไปหลังจากที่ข้าปอนแล้วนะครับจะได้จัดระเบียบด้วยนึ่งเนิ่นนะครับครับนิมนต์ครับยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังบาติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนารโสยะธามณิโจติรโสยะธาภาธนาเอวังหุนตุดิแลบัดนี้ไม่มีคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะศรัทธาจุคูนายคนได้ร่วมกันบูชารสธรรมมาเทศนาผูกหนึ่งชื่อว่าคันตานากันขอปริปุณดังจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้ตันทั้งหลายได้ปะปนเสียงยังข้อตังเหนืออย่าได้มาโป๊ะข้อตังวันตกอย่าได้มาป้อข้อตังวันออกอย่าได้มาใกล้ข้อตังใต้อย่าได้มาจดมาเจือข้อตังเหนืออย่ามาถูกต้องข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อ13นาม15ข้อเมื่อคืนบ่หันข้อเมื่อวันบ่ฮู้ข้อเมื่ออู้เมื่อจาข้อต่างๆนานาข้อเมื่อย่างเมื่อเตียวข้อเมื่อเกี้ยวเมื่อกินอย่าได้มากรรมมากายอย่าได้มาป้าต้องกาญาเฮือเป็นโสมาตัวใดตัวหนึ่งแล้วเฮือนำมายังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรอย่าได้มากรรมมากายแม้นว่าเกิดเงินก็ขอให้เงินไหลกองแม้นว่าเกิดทองก็ขอให้ทองไหลเข้ามั่งมูลตุ่นเต้าได้เงินด้วยคำนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีสัพปีติโยวิวัชชันโตสัพพโลโกวินาสตุมาเตภวตวันตรโยสุขีติคายุโกภวพิวาตานาสี
ลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง สาธุสาธุสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระกัมปนาถกิติวิสุทโธวัดบันโตเนอกราบนมัสการขอบพระคุณคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเขต2ทุกวัดและคณะสงฆ์ตำบลศรีภูมิเขต1ทุกวัดนะครับที่ได้เมตตาเป็นเจ้าภาพจากนี้ไปนิมนต์หลวงพ่อนะครับเราจะจัดให้ทุกเจ้านั่งหน้าจะได้หลวงพ่อได้ดำเนินมรรควิธีกันนะครับ เพราะว่ามันสูญกันในตอนนี้นะครับเอาตามธรรมชาติเนาะเอาอย่างไรดีเอาตามธรรมชาติดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพระสงฆ์มาพวกก็จะลุกไปมันก็จะว่างไงนะครับ เอาตามธรรมชาติแบบนี้เนาะถ้าอาจารย์ดวงคำไปฟังไปไหนไล่ให้มันกุ้มวันเนอะไม่ใช่นะกราบนมัสการขอบพระคุณถึงอาจารย์ดร.ธนิตด้วยนะครับกับวันนี้เราต้อนรับถวายต้อนรับครูบาอาจารย์ท่านรังสีเนอะวันนี้เมตตามาเป็นกำลังควรกำลังใจนะครับครูบาอาจารย์สังฆเจ้าทั้งหลายหลวงพ่อวิสิตศิลาภรณ์นี่มีกำลังใจมาจัดนับตื่นตั้งแต่ตี 2ปลายแล้วนะครับ จากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการเทศธรรมนะครับกันที่4วรรณประเวท57คาถาขอนิมนต์พระยศพลธีระปัญโยลูกศิษย์กตัญญูของหลวงพ่อสุวิมลธรรมรักษ์นะครับหลวงพ่อสุนทรจักรวโรวัดลอยเคราะห์วันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากคณะสงฆ์ตำบลศรีภูมิเขต2คณะสงฆ์ตำบลศรีภูมิเขต323นะครับเป็นเจ้าภาพเนอะกับสำหรับวรรณประเวท47คาถาสำหรับคนที่เกิดปีเมาปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายต้องตันจังแค่รับเมื่อวันนะหลวงพ่อมันจังรับเมื่อวันปูจาพระธาตุแจ้แห้งนะครับแน่นเพื่อนเนอะกระต่ายต้องตันชอบรับเมื่อวันเพื่อนว่านะครับเดี๋ยวจะได้อ่านมีข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวตอนว่างๆเดี๋ยวจะได้อ่านข้าวให้ฟังว่า12ราศีมีที่ไหนพ่องนะครับได้ไป3ราศีละราศีที่4ขึ้นไปแล้วท่านอาจารย์เมธีสุตากรนะครับได้เมตตามาแล้วเนอะครับตอนนี้ท่านทศพลนะครับทศพลธีระปัญโยเนอะกลับขึ้นไปธรรมาสแล้วนะครับจะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปทุกคนตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังเนอะสำหรับที่นั่งตรงนี้นะครับเป็นของพระสงฆ์นะครับเวลาเพลนพระสงฆ์จะได้มานั่งฉันพระทหารตรงนี้นะครับพี่น้องศรัทธาเขาก็เสาะหาที่นั่งเนอะมานั่งกินในนี้ก็ได้นะมาเป็นอย่างเนอะนะครับขอบพระคุณครับโซลิลาญาเลยก็มาเรื่องร่วมทาปนจากกลีมฟ้าสัมมาสองโลกจุมโปเต้าก็มาปองทลัดพญาสัพพัญโยผ่านแผ่วลายจะแต่งไว้แล้วเนินนอนแยวาน มีมากมายหลายประการยังสัตตะมหาทานเป็นอันมากแล้วปางเมื่อเต้าขี่รถแก้วออกจากเวียงใจถึงพระนาลัยทวนที่ยังแต่รถเต้าขี่โอ้ยตานกาถาบานองค์อาจ57บอกคลาดปูนฟัง
ขออาราธนาลูกศิษย์พระพุทธังตนผ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วโอเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอรัตนังกะโรมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปะติปะเทอาคาชันเตมนุเศรษฐิสัวกุหิงวังกาตาปะภะโตพุชันติลำดับพระธรรมเทศนามาในส่วนมหากษัตริย์ตั้งสี่ตนเขาก็เข้าไปสู่ยังเมืองหันคนตั้งหลายไปนาจริงถามว่าดูราเพื่อนเจ้าตั้งหลายเข้าวงโกฏปาพาตาคิเลมีในที่ใดจะมนุษย์สาคนตั้งหลายหนุ่มเทาหูว่าเจ้าไพญาเวสสันตาราเจียนจาภาคเมืองมาจริงยอหัตถาขึ้นไว้ว่าเทวาคาแด่พาแก่นไทยบุญมีเขาวงกฏคีรีมีในที่ไกลนักแลว่าเตทารากาอันว่าเจ้าจารีและนางกันหาตั้งกู้หันดอกไม้และลูกไม้ตั้งหลายอยู่สองตาราบข้างทางบ่มีใจใครใดจริงห้องให้วอนขอยังโลคาเทวดาก็เอ็นโดสองแก่นไทยจริงฮือกิ่งไม้อ่อนน้อมก้มลงมาปล่อยอาหาทาโยบเธอเอาใดมหาสัจเจ้าก็บีดเข้าดอกไม้และลูกไม้ฮือลูกน้อยสองขาส่วนนางราชามาที่ตนทารงอิทธิราคานาทวนบ่อย่อยหันกิ่งไม้ผ่อนก็ฮือบังเกิดแก่สาธุการไม้อ่อนน้อมก้อมลงมาปุณนาอาสาจันลำเลิศอาโหวาตาอวยนอโดยมีแต่แลไม้ตั้งหลายอันหาจิตใจบ่ได้อาศัยซึ่งอันให้แห่งกุมารก็บันดาลอ่อนน้อมก็ลงมาก็โดยอนุภาวะแห่งพญาเจ้าจอมเจือเงาราชาอาสาจันอันนี้นาบ่เคยมีมาก่อนควรคนลูกพองสยองเส้นคนลูกและนาก็เกิดมีในโลกนี้แล้วว่าอันว่ามหาสัจเจ้าก็เตียวไตไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณกิรีมีแม่น้ำชื่อว่าโกติมาลา
มีปลายนาใดหาโยจนะขนายังมีบานพามจือว่านาตีตันตะคามเป็นสถานที่ยั่งนั่นใส่มาตาว่าใด30 โยจนะขนาเทวดาก็มายอหนต่างฮือสันดังเหตุอันพระมหาตั้ง4 ตนจิงเดินหนมาถึงมาตุตาระนครบ่อนอนข้างทางไปวันเดียวก็รอดยังเจ้าตั้งหลายตั้ง4 ยอดกษัตริย์ก็ไปรอดมาตุตาระประเทศอันอยู่ในของเขตเจตราชบุรีอันอุดมสมฤทธิโดยหมู่คนอันมากตาบเต็มไปโดยบ้านใหญ่น้อยเหลือพมานบรมวลโดยจินป่าอาหารและเขาเราพระมหาสัจเจ้าก็บอกเข้าสู่เวียงใจยั่งอยู่ในสาราติไกประตูเวียงนั่นแหละนะส่วนนางราชมาทีก็ปาดฝุ่นผงธุรีอันติดปาตะกังกู้แห่งพาอยู่เหนือหัวจริงข้านิ่งใจว่ากูจะคือคนตั้งหลายหูเหตุอันพายาเวสันตะละเข้ามาเตอวานนางก็ไปยืนอยู่ใกล้ประตูสาราอันว่าหญิงเจ้าเจตราชหันนางนาถราชมาทีผู้มีรักษานางามดีจูแง่เขาก็มาแห่ห้อมเป็นบริวารก็กล่าวโวหารตามข่าวข้าแด่แม่เจ้าเตวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากด้วยประการอันใดเคยไปไหนโดยยั่วยานบ่ขาดสีวิกาคำหากนำไปบัดนี้เจ้าเดินทางไกลในป่าเจ้ามาที่นี้โดยเหตุใดจ้ามนุษย์สาอันว่าคนตั้งหลายมวลมหาเขาก็รีราชไปสู่ที่อยู่เต้าพญาเจตรัตตาบอกขียาอันมาแห่งเวสสันตราเจ้าแก่พญาเจตราตั้งหลายได้ยินคนมาบอกกล่าวเฮือหูข่าวอันมาแห่งพญาเวสสันตราแก่นไทยเขาก็ห้องให้ไปมาก็เข้ามาสู่สาราตั้นเดาห้องให้กล่าวปาใส่ว่าแด่สมโมเทวราชาตั้งปัจจาภัยราชบ่มีพญาธิโรคาบ่โศกาหอนไม้บ่ตูคอนเครื่องใจอันจะรือจุมรีผลมากจางมารถหากลวงลายไปในที่ใดก็ย่อมติดตามไปบ่ภาคสันใดจริงใดจากเมืองมาอันจะรือพามหาสัจเจ้าจักบอกเหตุอันมาแก่พญาเจ้าเจตราชว่าดูราเปื่อนเจ้าตั้งหลายเฮาอยู่ในเมืองสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดบ่มีภัยอาภาคบ่มีพญาที่กังวล
กาบตั้งตนปีตาทีราตั้งปาชาราสีพีด้วยมีแต่เฮาหือจ้างมงคลตัวผาเสดงามลำเลิศลายลามตานแก่พามกะลิงคาราชเจ้าเมืองเขาอำนาจโกธาข้าเผาหือกาไก่ออกจากหือพาดภาคเมืองมาเฮาจ้าปากันไปอยู่ที่เขาวงโกดกู้เสือสิงปุ่นแลที่นั่นเต้าพญาเจตาลาจริงโอกาสคำงามว่ากาแด่มหาราชเจ้าเจ้าก็มาแล้วโดยดีบ่มีอันมาห่อนหลายขอเจ้าอย่าขายหนีกายจงอยู่ในเมืองเจตาราชเสวยอำนาจเมืองมูลเป็นเต้าคุณตนหลวงตนใหญ่แห่งเจ้าภัยเจ้าเมืองเฮาเจ้าจักบรรเทาทุกข์ร้อนบ่โศกของโศกาจีนป่าอาหารมีมากน้ำพึ่งน้ำมิ่นหากเหลือหลายเจิญอยู่สบายเตอเจ้าขอเจิญเข้าสู่เวียงใจแด่เตอเวสันตโรอาหาพยาเวสันตราเจ้าจริงจากกล่าวว่าดูราเจ้าตั้งหลายสิ่งอันใดมวลมากอันเจ้าหากนำมาเฮาก็หับเอาแต่แรกเป็นของแขกผู้จาพาปีตาธิราชขับเฮากาดการจากเมืองมาเฮาก็จากไปอยู่วงโกฏป่าผาตาจะแลตูตั้งสีตั้งหลายกูนั้นไปอยู่ในที่ใดเจ้าจังหลายจงฮือโอกาสเท่าพญาเจตราชก็โอกาสเจียนจาว่าพระราชาจงฮือโอกาสผู้ข้าจากไปขออนุญาตซึ่งพระปิตาธิราชสัญชัยเมื่อใดคนใจไปป่อตันมาขอพระราชาอย่าไปสู่ที่อื่นเจ้าเจตราชจักจมจื่นโสมนัสสาจากปาการมาลิงน้อมแวดล้อมเป็นบริวารเจ้าจักเดินจรไปสู่เมืองเจตุราชาเป็นเจ้าอาวาสสีพีดังเก่านี่แลและนามมหาสโตอันว่าภาพมหาสัจเจ้าได้ยินเท่าพญาเก่าคำงามเจ้าบ่อาจจักตามได้เท่าไทยจริงเก่าใครจ้าว่าดูราเพื่อนเจ้าเฮาตั้งหลายเฮาบ่ควันควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไผ่ประชาเป็นเต้าพญาสอนประชาราชเจ้าสีพีขับเฮากาดกันจากเมืองมาพี่ว่าเฮาอยู่เสวยราชเจ้าสีพีเสนาอามาตย์และปโรหิตาจากตีเตียนติตามมาเกิดใหญ่จากใดพิษเถียงกันกรรมเกิดหนักจากมีมหากรรมอันใดหากบ่เปิงใจเฮาจักเอากันไปสู่ที่อยู่ดอยวงโกฏปุ่นจะแลตีนั่นเต้าพญาเจตาราชได้ยินโอกาสกำจาแห่งพญาเวสันตระเป็นเจ้า
เขาก็กระทำการปูจาเต้าพญาตั้งหลาย60,000 ตนก็ทรงนอดทศพลแก่ไทยเสียงหนต่างใด10 โยจานาคันนันนาก็อยู่ในป่าหิมมาปานตีนั่นก็มีแลเอวังโวเตตาวภัยญาเจตาราชกันว่าโอกาสเก่าหนต่างอันกายมาตัลลาว่าได้10 โยจานาแก่พระมหาสัจเจ้าเขาก็รำเพิงในใจว่าข้าเสือกผู้ใดอย่าได้โอกาสกระทำลายแก่เจ้าราช4 ตนเฮือเป็นอันตรายตายกว่านาเขาตั้งโลกผ่านป่าชื่อว่าเจตบุตรอันสั่งสอนไว้ดีแล้วฮือรักษาอย่างประตูป่าไม้หิมมาปานว่าท่านจุงพิจารณาการในนอกคนเข้าออกไปมาท่านจงเฮือรักษาอยู่เฝ้าอย่าเฮือเป็นทุกโศกเศร้าแก่เจ้าเวสสันตระแดเตอว่าอันแล้วก็คืนสู่ที่อยู่แห่งตนวันนั่นแลเวสสันตโรส่วนว่าพญาเวสสันตารากาปีตาราจากันไปหลอดเขาคันธามาทันนาแล้วตนแก้วก็อยู่ที่นั้นเสียงคืนวันพวกเจ้าก็เขาจะพอนาสู่หนเหนือก็ไปโดยเขาวิปุราตินั้นก็ไปถึงแม่น้ำเหตุมาตียามเมื่อสุริยารังสีแดดฮ้อนกาเจ้าก็ปากันมานั่งใต้ไกลฝั่งนาทีมีใจยินดียิ่งล่ำก็เสวยเข้าน้ำปนจันนาอาหารอันมีรสหวานมากนักแลอันผ่านป่าหาคือแล้วเจ้าก็เฮือปิ่นคำแก่พามป่านั้นแล้วก็อาบองค์ทรงเกศาแล้วก็ดื่มน้ำอิ่มเปียงใจความห้อนกาหายดับกลัวเจ้าก็เข้าถึงป่าไม้ถึงเก่าไม้นิโคอันใหญ่และนาอันตั้งอยู่จอมดอยตัดสมิงคาเนยามนั้นพญาอินตาตนวิเศษโหแจ้งเหตุว่าพญาเวสสันดรได้เดินจรอยากไล่เข้าสู่ป่าไม้หิมมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จริงรีบได้พิจารณาการอินทาร่ำเปิงสันนีแล้วตนแก้วก็หามายังวิสุกรรมเทวบุตรตนวิเศษว่าเจ้าจุงเนรมิตเพศสู่คงเขตเมืองโคนเนรมิตอาสมบทที่อยู่อันควรคู่สนุกใจในประเทศต้องเขตแห่งเขาวงกฏแล้วจุงมาเตอโสสะทุติสัมปติจิตโตวิสุกรรมเทวบุตรตนใจกว้างก็หาบเอาคำกล่าวอ้างแห่งอินตาก่อนเนรมิตยังศาลาตั้งคู่เฮือเป็นที่อยู่เมื่อวันและเมื่อคืน
แล้วเขียนหนังสือไว้ว่าผู้ใดใครบวชทรงผนวดเป็นละสีจุงเอาบริวารฝูงนี้แล้วจุงบวชสร้างผนวดแสวงบุญแด่เตอวิสุกรรมเทวบุตรตนองค์อาจก่อขับผีปีศาจร้ายฮือหลีกง่ายนีกายเนื้อแรนกตั้งหลายสังสะรื่นอันมีเสียงพาปึงแป่งกลัวก็ฮือเอาตนหลีกพีกหนีไก่กลับไปสู่ยังที่อยู่แห่งตนในวันนั้นแลนะมหาสะโตพามหาสะเจ้าก็เข้าไปโดยหนตังเตียวปอผู้เดียวเตียวไตใดก็ฮือนางนอดไทยราชปุตตาเข้าไปสู่บรรณาสารานั่นตนแก้วจริงลำเปิงใจว่าที่นี่เป็นที่อาศัยแห่งนักบวชสร้างผนวกภาวนาเจ้าก็ไขประตูบรรณาสาราเข้าสู่ในแก้วกู้ไปในเล็งไปหันหนังสืออันวิสุกรรมเขียนไว้เต้าไทยรวดยินดีว่ากูนี่นามาอยู่ในป่าอินทาเจ้าฟ้าหากหูหันเต้าหันกูจากตกยากลำบากโดยภาวนาเจียงเฮเวโสกรรมมาสร้างแต่งยางแห่งยองบรรณาสารามีจะแลว่าอันแล้วก็เข้าไปสู่ยังบรรณาศาลาเอาเพศเป็นตาปาสาราสีนีเจือนจ้อยแล้วเฮอกูมาน้อยตั้งสององค์ทรงเป็นตนนักบวชสร้างผนวดเป็นชีคาติยาราศีพ่อแม่ลูกเต้าก็อยู่ในแห่งห้องเขาวงโกฏกิรีวันนั่นแลเตจาตาโรคาติยากาสาตาตั้งสี่พ่อแม่ลูกอยู่ในห้องเขาวงโกฏกิรีมีประมาณใด7 เดือนก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แลเดวานาปาเวสันตานากาตังเนทิตังขีญาสังวันนาจาห้องเหตุวานาปาเวทอันปดับปดาไปโดยภาคาถาว่าได้57ภาคาถาก็บังคมสมเด็จเสด็จอันทะมายังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุเมตตาธรรมของท่านยศพลธีระปัญโยกับวัดลอยเคราะห์ฟังแล้วได้ลอยเคราะห์ตัววันนี้นะครับวันประเวท47พระคาถาบาทเบ้านะครับของรับคนเกิดปีเมาปีเถาะปีกระต่ายปูจาแจ้แห้งพระธาตุแจ้แห้งจากวัดน่านเนอสำหรับเจ้าภาพนะครับก็ได้แก่คณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต2อาราธนาดังนี้นะครับวัดผาบองมังคลารามวัดดับไพวัดปราศาสตร์วัดป่าเป้าในอันนี้เป็นสีภูมิเขต2สีภูมิเขต3กับวัดดวงดีนะครับวัดชัยพระเกียรติวัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์นะครับวัดเจียงมั่นวัดทุงยูครับเขต2เขต3นะครับกับตามนี้เลยเนอะกับมาเลยครับท่านพระคุณเจ้าจากหัวเป็นตัวแทนก็ได้นะครับนิมนต์เนอและคนที่จะถวายหมอนนะครับแม่สมบูรณ์แถวสุวรรณโชตเนอ
แม่สมบูรณ์แถวสุวรรณโชตนะครับ เดี๋ยวขึ้นถวายหมอนต่อจากท่านพระคุณเจ้านะครับ ไปทางใดล่ะแม่สมบูรณ์แถวสุวรรณโชตนะครับนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าเนอท่านพระครูเมธีสุตากรท่านพระครูสุนทรพัฒนาการนะครับสองเจ้าคณะตำบลนะครับท่านพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพี่น้องศรัทธาเนอเอาหมอนขึ้นไปแล้วลูกเอาหมอนขึ้นไปกันเต้ขึ้นไปกับเมตตาธรรมในครูบาจันทรังสีเนอนะครับปนอยู่เขตห้าบนหลวงพ่อเลยสักกรรมหนอกเขตเดี๋ยวเสร็จกันนี้นี่ฉันเพลสักน้อยหนึ่งเนาะพักอิริยาบถนิดหนึ่งพี่น้องศรัทธาก็แม่สมบูรณ์มาอยู่ขึ้นมาแล้วเนาะแม่สมบูรณ์ท่านเนอไปละถวายมอนเนอแม่สมบูรณ์เนออายุ87 ปีแม่สมบูรณ์นะครับยังแข็งแรงอยู่เนอก็เป็นการที่พระเวสสันดรนะครับเดินทางจากเมืองเจตุดรไปจนถึงนะครับเขาเรียกว่าเขาวงกฏเนี่ยเดียวความเลี้ยวรถของชีวิตก็จะปรากฏขึ้นเพราะว่าจะมีตัวละครใหม่ที่บ้าบินเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวสักกรรมในการที่5นี่นะครับตัวละครใหม่เกิดขึ้นมาแล้วยุ่งขนาดเลยครับนี่เป็นตัวนำเหตุการณ์เข้ามายุ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเดี๋ยวสักกรรมเขาก็ฟังเนอะอ้าวเรียบร้อยแล้วยังเรียบร้อยแล้วลงมาเนอะท่านพระอาจารย์นะครับยศพลจะฮือปอนเนาะครับนิมนต์ครับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชเวนจันตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาเอวังโหตุดีแลอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีดิถีสีสุภาพมังคระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้มีสมณสถามุราสถาอันประกอบไปด้วยคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่คณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต2คณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต3อันนำโดยพระครูเมธีสุตากรเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต2ก็ดีโดยนำโดยคณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต3อันประกอบไปด้วยพระครูสุนทรพัฒนาการก็ดีก็ขอให้มนต์กินมนต์ตาลทั้งหลายมนต์ฝูงนี้ที่สมณศรัทธามุราศรัทธาได้น้อมใจกันมาทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ย้อนสะท้อนไปเกิดถึงกรรมกรรมฐานาตามความตั้งใจว่าจะได้อุทิศส่วนบุญทานไปที่หนึ่งที่ใดก็ดีอันประกอบไปด้วยเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาเทวาอารักษ์บรรพบุรุษที่ปกปักรักษาประจำตัวของสมณศรัทธาและมุราศรัทธาจุตนจุองค์นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีตามกรรมกรรมฐานาตามความตั้งใจจุยังจุประการท่านนั้นก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดของสมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขกายสุขใจพ้นข้อพ้นโศกพ้นโลกพ้นภัยนั้นจุงจักมีตามบาทพระคาถาบาลีกล่าวว่าสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยข้อไปไหนคือไรออกข้อไปนอกคือถอยหนีข้อราวีคือแก่กาข้อไปหน้าอย่าได้มาติดข้อปาพิษคือเป็นโทษข้อร้ายโทษชะกันข้อเป็นปันเป็นนั้นหลายสิ่งข้อมวยมิงคือกาไก่คือตกไปในทีขาการะบัดนี้นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีใจญาตูภวังใจญามหาราพังใจญาสุขาวหาใจญาโสธีพระวันตุเตอายุวัฒโกจุงคือมีอายุมั่นยืนยาวสุขยิ่งธนวัฒโกจุงคือมีเข้าของเงินคำนักจุสิงอุรานสิริวัฒโกจุงคือมีสิริ8ประการครบถ้วนยะสะวัฒโกจุงคือมียศลาภสักการะควรชมพระวัฒโกจุงคือมีพละกำลังอนุดมตั้งไปในและปลายนอกวันณวัฒโกจุงคือมีผิวพรรณงามตุบออกปอตาสุขวัฒโกจุงคือมีสุขภาพแข็งแรงจุยิ่งคืนวันโหนตูสัพพทาจุงคือมีสุข
ทุกราชาตินั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิรีภวสพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสชันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลา สาธุสาธุสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านนะครับยศพลธีระปัญโยนะครับมหาบัณฑิตจากวัดลอยเคราะห์เนอเมตตาแสดงธรรมวรรณประเวทจบไปแล้วอันนี้กราบเลยเนาะองค์เทศมาแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ฉันเพนที่ตั้งข้างตะวันตกนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารหงตาลส่วนเทศไปเรื่อยๆเนอะไม่หยุดละญาติโยมถ้าหิวก็เดี๋ยวก็ค่อยไปต่อเพราะโยมนี้ได้ตลอดวันตลอดคืนละโรงทานมีเปลือกแต่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ถึงเวลาแล้วจะไปฉันเพลแต่เทศไปเรื่อยๆเนื่องจากเวลามันกระชั้นชิดเดี๋ยวมันจะเป็นเลิกดึกแล้วเลิกดึกก็เดี๋ยวพวกก็จะปิดขังเอาไว้ได้เนอะว่าจะปิดขังไว้ในพุทธสถานนั่นนะ6 โมงพุทธปิดละวันนั้นก็นิมนต์องค์เทศขึ้นเลยนะครับเนอะเทศต่อไปเรื่อยๆไม่มีหยุดแต่สถานหน้าบนก็หิวก็ไปทานข้าวได้เดี๋ยวจะมานิดเดี๋ยวตู้หลวงอันพุทธสถานจะปิดขังไว้นี่กับนิมนต์ท่านอาจารย์นะครับพระณัฐพันธ์วิสุทธรังสีนะครับจากวัดยางกวงซึ่งเป็นองค์ธรรมกถึกขึ้นธรรมาสเนอแล้วก็วันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากนะครับคณะสงฆ์ตำบลศรีภูมิเขต4เขต5หลวงพ่อท่านพระครูตพัฒธรรมรังสีนี่เขต5นะครับครูอานนท์เนาะหลวงพ่อพระครูวิสุทธิกิจานนท์นะครับเขต4กับศรีภูมินะเป็นเจ้าภาพวันนี้นะครับตอนนี้หลวงพี่ยศพลอยู่วัดเจ็ดลินกึ่งนะช่วงก่อนนี่14ถึง22 23นี่อยู่วัดเจ็ดลินอันนี้ขึ้นไปเดี๋ยวนี้มาเป็นวัดยางกวงแล้วเนอะต่อไปนะครับเรียนเจอทุกคนทุกท่านที่อยู่ทางบ้านเนอะนะครับได้ฟังธรรมแล้วก็อยู่ที่นี่ตัวนะครับกันที่5กันชูชกหรือว่ากันตู้จก79เนาะพระคาถาสำหรับคนที่เกิดปี4ปีมะรงนะครับปีนาคงูใหญ่ปูจาที่วัดพระสิงห์เนอนะครับปูจาที่วัดพระสิงห์นิมนต์ครูบาอาจารย์ต้านรังสีได้จุดเทียนประจำปีเกิดเนอนะครับเป็นมงคลอย่างยิ่งถึง5 เล่มใหญ่3 เล่มน้อย2เนอะหลวงปู่เนอะกับกราบนมัสการขอบพระคุณครูบาครับจะได้อาราธนาธรรมนะเนอะปัญจะมังจูจะกังอันว่าจูโจกกันทวนหาปามือปูผีบ้าหัวขาวเมียสะหาวจำกว่าหือไปหาข้ายิงใจมันกลัวตายคลาคล้อยลมปากถอยกำวานเมียจากกำงามจำปายปูเท่าลูกง่ายนอไว้วายพรากเมียสายใจบ่อยู่ลงเข้าสู่เมืองหลวงทำหาที่องค์เจ้าอยู่เปื้อนและเข้าสู่มหาเจ้าเมืองจะกำหยาบเอาค้อนตาบตีหัวแผล
มก็กลัวเจ็บหลายเปื้อนไล่มักกอกไปจดหัวก็เลยเอาตัวนี่ไปอยู่ใจกาถาว่าไว้ได้79 บาทแห่งบาลีขอนิมนต์ลูกศิษย์พระจินดาสีตนปิ่นเกล้าขึ้นดังธรรมาสแก้วแล้วเล่าเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอรัตนังกะโรมานมัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแก่พระรัตนตรัยโดยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอน้อมกราบไหว้สาครูบาอาจารย์เจ้าจุตนจุองค์โดยมีหลวงพ่อพระครูประภัตธรรมรังสีครูบาเจ้าจันตรังสีเป็นเก้าได้พระสังฆเจ้าจุตนจุองค์ขอน้อมอนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลที่ได้ตั้งใจมาแต่บ้านได้มารับฟังรัศธรรมเทศนาเนื้อมหาจาตุถึงภูกที่5จูจกพระคาถาได้79พระคาถาคนที่เกิดปีสีหรือปีมะโรงตั้งจิตตั้งใจเน้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัทธากะลิงลันเถนันตุนติพรัมมนันสกะมะวันสินจุนจังกะมะพรัมมโนพิการจลิญญาณปานาสิตังละพิสวากาสมิงพรัมมะกุลเลมปันเตสิตัวปุณณปุณณังขะโตติลำดับธรรมมัตเตสัตนามันถึงจูนจังกระพัมผูกกันทวนหาอันว่าพระมหากษัตริย์ราศีองค์พ่อแม่ลูกก็เอาไปสร้างปลูกเป็นละสีอยู่วงกฏกิเลปะไม่ในกาละเมื่อใดตัทาในกาละเมื่อใดตัทาในกาละเมื่อนั้นยังมีพรามผู้หนึ่งชื่อว่าจูจักะได้ยินลำบากทุกข์ยากเข็นใจจริงเดินไปขอสะแวงเล่าใจของอันพระภายพระมารว่าได้100 กะหาปันนะจริงว่าเงินพลันตาจริงได้ลำดับมาแต่ตนได้100 กะหาปันนะและเลือนแห่งพรามนั้นเล่ามิสาวเอาไม้เป่านมมาแป่งยะแยงยะยอกแม่นว่าหมาขึ้นแกว่งห่างเกาะไว้แมวขึ้นไอก็เฟือน ว่าหาได้ทงคำบ่ได้จักไว้บนหัวเป็นจ้องเป็นหน้าปองเยวว่าโจรจักจกจริงว่าเอากำปกไปเล่าจะใจไปฝากไว้ที่คระกูลพามไล่บ่มีสังเท่าหวังใจไฟห้อยยังนางสาวนื้น้อยกันว่าแล้วก็หนีไปแถมเล่ากันว่าของเก่าแห่งตนก็หนีไปเหมือนจะลำพัมว่าได้หลายปีเหมือนแม่ดีหลายกว่าว่ามันได้เมื่อมอนจริงเอายังถอนเอาคำไปจ่ายเท่าก็สะลายขึ้นมา
เยี่ยวว่าทำหาจะจัดเมื่อติ้งหยาเตเอาเมื่อนั้นครากุลพามถอยไล่บ่มีสั่งใจคำพามเต่าว่ามีลูกยิงงามจะจอนชื่อว่าเนื้ออ่อนอมิตรตาจริงใดดาไข่กลัวฮือเป็นกานีคำพามเหมือนนั่นแลจูจักกะพรามส่วนว่าโลมนางหนุ่มน้อยกันว่านางอ่อนอ้อยอมิตรตาคนเล่าปู่เท่าจักเอาเมื่อไว้เต้นตัวคานางเจียงว่าอันครอบครัวตุกจ้องปู่ยองไว้เป็นหลานนางอมิตรตาจริงขานว่าปู่เฮยเมื่อนั้นจูจักระพามเอานางหนุ่มน้อยเมื่ออิงอ่อนอ้อยซ้อยเรือมันเมื่อนั้นก็เมื่อรอดแล้วนางแก้วอยู่บ่เกยมันก็ยะจมเจยต่อว่าดูลานางอ่อนอันป่านลักใดเมื่อนั้นมักเครื่องประดับอันใดกูปีจักสร้างอันมักอันกูปีจักสร้างหาและซอยคำปลายแขนกันว่ามักแหวนกูนิ้วกูจักปีอันจักแห่ใดสังอันมักอันเสือใหม่คำอันตังลิ้นตำตาใหญ่กูปีหือใดกูอันว่าอันแล้วแหละนางอมิตรตาก็ปฏิบัติมันรับเด็กลูกเจ้าจำเริญผัวเท่าจุวันยามพามตั้งหลายก็หันนางอมิตรตาปั๊มอันจำเริญหัวจุคำเจ้าแรงไงก็เข้าไปเสียได้อยู่บ่ได้ก็กล่าวตีไกเมียมันว่าดูแลนางตั้งหลายดังลือปะมาดบ่อุปถากหักษาดูตั้งหลายคำเจ้าเป็นดังอมิตรตาจำเริญผัวเท่าจูจักะพรามนั้นจาเมื่อนั้นนางตั้งหลายก็ปากันว่าดูแลสหายตั้งหลายเฮยแต่ก่อนผัวเราบ่หอนไล่สักเตือดีลีแต่มีอีกาลีนั่นแม่อยู่บ้านผัวจริงดาขี้ข้านดีหลีกันมันอันนะครับมันหนีจากบ้านตีนี้เตอก็ปากันไปจมนุมกันยังตีตาก็เอินร้องด่านางว่าอีนางอมิตรตาเฮยพ่อแม่มีใจฮือลูกหนุ่มน้อยเป็นสาวจีแก่พรามพ้อยนิจากะตำดูรู้ล่ำเปิงว่านางผู้นั้นมีใจบาปคาซึกหยาบจังนางอันจริงโป่งวางเมืองนางแก่พรามปู่เทาดังอันสมน้องเนาได้ผัวอันสัมเท่าปุ่นมางอันว่าร้อยอันกะตำบุญใจเศร้าจริงได้ผัวเท่ามากอดเจ็บกะญาแต่ดีลีดูแลนางอมิตรตาเธออันดูแลนางอมิตรตาเฮยดังลืมมีใจปฏิพันธ์กับพามเท่าเกสามสาวนางผู้เป็นสาวอันใจบ่ฮือผ่อนผัวเท่าดังสะเมอคิงบางนางนุ่งอันกืนเลือนแห่งพ่อแม่แดเตอจักสนุกโดยพามเท่าแก่ดังลือนั่นจานางอมิตรตาบอสมัทะอยู่ใดก็ร้องให้ติวหาบเมื่อจูจักกะพรามเจือนพ่อหันเมียร้องอ่อนตามมาก็โอดเวตนาบ่ใดก็รีบจะใจถามว่าดูแลน้องปีเป็นสันใดนั่นจาดังให้ลือว่าเนี่ยอีปู่พามตั้งหลายก็บ่ดูงามสักกะตัวก็เป็นขี้ขากตึงตัวยะหัวไปตั้งนามาอยู่สอดเสียดด่ากูเมียฮือครับนี่นั่นจะจุงบอกพี่มาฮือมดทวนจุอันเตอเมื่อนั้นนางอมิตรตาก็กล่าวว่าเมียพรามตั้งหลายเต็มอ่อนทรายล่มไม่อยู่บ่ได้เสียงจุคนกันว่าด่ากูเหลือใจกูบ่ได้จริงร้องให้เล่นหนีพาและพามเฮยพ
พามได้ยินนางอมิตตันตากล่าวใจร้อนเผาโกธาจิงพิจารณาดูเสียก่อนกันว่าได้ปางแต่จะแลกูจักติดไตไปดูจักจูบานแดดนากันว่าคืนกว้านเมื่อฟังกันเข่าปังมีใจเกียรติบ่ปากอีอันตับดำอันจงอันคะผู้ลุกไปมานางอมิตตาจิงกล่าวว่าดูแลตั้นพามแก่ตั้งแต่นี้เป็นต้นกูจักบอกกาไกไปตักน้ำยังตาบ่อติวผ่ามาเลือนเหตุว่าเมื่อพามตั้งหลายบ่เหมือนคุมด่ากันว่าร้ายสหอันเป็นหนุ่มสาวเนาป้อยมาเป็นเมียแก่พรามโกดังนี้แลเมื่อนั้นจูจักกะพรามจิงจากกำงามอ่อนอ้อยจิงนางแม่น้อยอมิตตตาว่าดูแลนางอมิตตตาเฮยอันว่าการในบ้านมีอันว่าการบ้านมีอันใดเจ้าอย่าได้ไปแต่งต้านกระทำกันว่ากูปี้จักกะตามอันติวหาบมาเต็มกันว่าอาบน้ำและยังเลือนโสภาเจ้าน้อยนาดอย่าจมฟ้องด่าอันปีจะขาคอยกะตามหรือดังเจ้าเตอเมื่อนั้นจางอมิตตตาดูแลว่าตันพรามขออย่าได้ไปเกิดในติขากูลใดสักแห่งใจผัวเจ้าแต่งกะตำการเมียสำลานป้อยฮืออยู่ผัวสำปูอันหาบมาต่างกันข้ากูลอันใดนั้นมาได้เกิดเอากำเนิดปฏิสนฮือเป็นเปตสักโกนพามบ่ลูอันดันดีหลีกูเตียงจักหนีไปบ่อยู่เมียพรำปู่สปสองพี่ว่ามึงปองไปสะแหวงหาฮือใดยังขาใจและยิงใจกูได้ยินละอายอยู่บ่ได้ในเรือนเท่าปู่ปสองกูจักปองหนีฮือใดและจักละพามไว้อยู่มองได้จะและนาจูจักกาพรามจิงกาว่านาทิเมสัมปจานังดูราอมิตตตาเฮยดูว่าศิลลำประสาทและสิบปกูลกูปีบ่ได้เรียนมาอันหล่อเล็กดออันหล่อตองแดงหล่อแก้วฮือเป็นกำกูปีก็บ่ได้เรียนมาปี้เป็นคนเท่าอันปี้เป็นคนเท่าถอยไล่พระญาตังมนยาและน้อยใหญ่โหลาลอดอันกูจักพระมานปอดกูปี้จักเลียนเอาอย่าได้เหงาอันอย่าได้เกียดอย่าได้สมเสียดหัวใจปี้จักไปอันคาคุบกะนาบเต้นดีลีและนาเมื่อนั้นนางอมิตตารอกล่าวว่าดูแลตั้นพามพิว่าไปคงควายฮือยังคาใจและปาจำเลินกูตัวกูบ่ลังอยู่จักใดจักอันละพามปู่ไว้ตาอันตายจะเลตะโตในเมื่อนั้นพรามปาลาบาปใบอยู่บ่ได้ก็กลัวเท่าเมามัวโดยกามลากะตัณหาโดยอำนาจกลัวเมียนางสาวจีหนุ่มนั้น
กูว่าพามหนุ่มขืนใจอันใดมารอดกลางคืนดึกดื่นอย่าได้ไปตื่นไปหากลัวจักมีปลาแลเตียวสอดผูกลำลอดจมเจยอันกับการบ้านอย่าได้ขี้ข้านนอนตื่นควายอย่าได้คบใจและเจิงจูกับหลิงโลมายาว่าเตออันกันว่าสั่งกำนาทีถอยแก่นางอิงอ้อยอมิตรตาตถานั้นน้ำตาก็ไหลอาบหน้าถาลงตุกผ้าเลลนก่ออันสุกเกิบเกอัน ซุปเกือบอันแล้วกอดเตียวไตเข้าไปจำมาเลินเก่าอะไรก่อซาไปถงใหญ่อันอยู่อึงปึงมันก่อเข้าไปจะจ้อยหาเข้าของมาอันขาเข้าของมาจำเลินเมียมันแลกูก็ลงหนตางเข้าไปสู่ยังเมืองศรีวิราชเป็นอาวาสแห่งเจ้า4 ปีกันว่าเจ้า4 ปีมวลหมู่พามเท่าก็สู่ถามหาว่าพัญญาเวสสันตละเต้าไปอยู่ดันดาวแดนใดข้าก็เกิดใจอดจอดเต้ายอดตาณป่าละมีคนตั้งหลายมวลหมู่ก็เข้าสุ่มอยู่ศาลาเขาก็มาลุมด่าพามนามพัญญาเวสสันตละราชพัญญาอาจอันพัญญากะลิงกะลาดเมื่อสู่มาเบียดเบียนกูขอใจยังตานยังอันจะตานยังอันจักหือจ้างเตตานแก่เจ้าอันหือตานนั้นดีหลีอันจากเจ้า4 ปีท่านก็เอาลูกและเมียหนีเข้าไปสู่วงโกฏกิริตังอันสู่ตั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนท่านและนะอย่าหือเจ้ากูหนีคนตั้งหลายครับมันไล่เอาค้อนบุบตีเท่าตาจีใจบาปอันเก่ากำดาบจริงพามว่าอันแล้วส่วนจูจักกะปาลาอันเทวดาบันดาลเข้าหัวใจก็ลงไหลเข้าไปสู่ป่ากว้างปะเตตั้งหิมมาปานมันก็เตียวไปใจเข้าไปสู่ป่าไม้ดงหนาอันมาพันเจตบุตรก็ร้องหอมเห่าเอาพันกัวพันพามเท่าเก่ากลัวตายมาพันตั้งหลายเลี้ยงไว้32 ตัวหนึ่งจันชื่อว่าอันผู้ตูกแก้วแก่นเอาตัวหนึ่งชื่อว่า ตามูบอันมันจ้างสาบเอาจรร้อนตัวหนึ่งชื่อว่าปูดำมอยอันปกห่างไกวอันปกห่างขังตัวป่าเสียงอันลาทวนถีตัวหนึ่งชื่อว่าหูลีห่างดอกเป็นตัวอันตัวหนึ่งชื่อว่าปูถอกอันมันจ้างซ้ออันหลอกเอาในหลอมเอาสัตว์มามันย่อมไล่เข้าไปสู่เปิงเอาตัวหนึ่งชื่อว่าดาวเสด็จแมนว่าเข้าป่าได้7 วันมันก็ผันมารอดตัวหนึ่งชื่อว่าไอดำปอดตาแวนตัวหนึ่งชื่อว่าไอตาแมนเก่าตือยอมมาไล่เนื้อตันตังตัวหนึ่งชื่อว่าแดงด่างมันจังอันนอนปังข้างเจ้ามันเห่าคันใดตัวหนึ่งชื่อว่าอีอันจีไวอันมันคบขาดกันว่ายามนั้นตัวหนึ่งชื่อว่ามานีวันกาณอันม่านอันมันจังคบหันหมู่ม่านและหมู่มิงมันจังคบอันติ้งขับตัวหนึ่งชื่อว่าขาลายแข้งเต้ามันเท่าเมินมาตัวหนึ่งชื่อว่าอีตาอันตาแดงมันจังเข้าไปแพงผูกอันหันยังตัวหนึ่งชื่อว่าอายขนนี้ซ้อมซ่อตัวหนึ่งมันจังล่อคบเอาเสียตัวหนึ่งชื่อว่าอีคำเครือขนหยาบกันว่ามันคาบอันมันกาบแล้วบ่วางเอาผ้าง่างจริงออกใดกันว่าพามใจอ่านคบถุงตัวหนึ่งชื่อว่าแสนตาวงตัวหนึ่งชื่อว่าสายผ้าพาดทอละนีหมูมาดี32 ตัวก็หอมเห่าเล่าอันพามเท่าเล่าเก่ากลัวตายมันก็โยบคาคายขึ้นตนไม่สานตนตาญาณอันก็ไปเปล่าเอายังไม่เก่า
ก็ตรงอันนะก็ตกไปใจกิ่งไม่มีมันก็ยันง่าเก่าอันนะคืนนะหลังส่วนว่าพรามเจตบุตรหนอเนื้อเกิดอันนะเป็นเจื้อพันมาอันนะก็ไล่กาเขาดงป่าไม่ได้ยินเสียงพรามหลงร้องไห้ก็ลวดขึ้นไปติดปืนยืนต่อหน้าก็กล่าวว่าข้ายิงพรามเมื่อนั้นพรานอันนาผีเพศก็เต่าอันนาก็กล่าวยังเจตบุตรว่าดูลาพามเผยอันนาไข่ยิงเอาอันนาเท่าหัวงูจริงอันนาปุจริงข้าวปูนกัวตามมีมาพระราชาตนป่อบานเวียงใจจักขาใจอาราธนาตนลูกฮือปลูกสร้างสะบ่วยเมืองฮือโยดสะเรื่องดังเก่าเป็นเต้าตีสองอันสองตีฮือมีใจดีลักลูกอันผูกเตตนากรรมพระลิญญาไตมาทีพญาสลีสนใจตนป้ออยู่บ่ได้กึดเติงหาจริงสั่งอันตนกูนี่มาอาราธนาฮือสร้างปลูกอันเต็นเมืองอันเจิญพระบุญเรืองไปสะบวยลาดฮือเป็นเต้าอาจส่องตีบ่มีกรรมไล่อันไม้สักอันสั่งพิกว่าอยู่บ่ได้พญาแก้วก็บรรดาอันสาลาแห่งพญาเวสสันตละเจ้าจุงบอกแก่เท่าไปก่อนเตอตั้งสุดตัวอันว่าพรานเจตบุตรก็มีใจจมจื่นยินดีก็อันมีกรรมปึงว่าพามผู้เท่าบ่ได้โหดจักได้ประโยชน์แต่และนาส่วนว่าผูกอันมัดมาตั้งหลายไว้ในป่าพันนาพลอยก็เรียนอันก็เรียกพามลงมาจากต้นไม้อันก็บอกแก่พรามอันว่าอันหนทางเข้าไปสู่แก้วกูปันนะสาราอันพญาอินตาธิราชเนลมิตไว้จักฮือไต่เข้าไปสู่เจ้าละสีก็มีพระการดังนี้และนาจูจักกะปะตังนิติตังขีญาอันกล่าวสังวัลนาจูจักกะอันผดับผดาโดยคาถาอัน79พระคาถาก็บังคมสมเด็จเสด็จอันทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุตุปีนัตพันธ์วิสุทธรังสีจากวัดยางกวงนะครับได้เมตตาเตศธรรมชูชกนะครับหรือว่าตู้จกกันทวน79กาถาอันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ปูทามเนาะได้เอาเข้าของไปฝากนะครับคือกับเปื้อนของตัวเก่าสุดท้ายแล้วเปื้อนตัวเก่าเอาไปใช้หมดแต่เป็นแผนของปูพามใครได้เมียสาวนะครับสุดท้ายก็นำมาซึ่งปัญหามากมายหลายประการตั้งแต่เมียอยู่บ้านบ่ได้ดนนะครับหมู่เท่าแย่เท่าทั้งหลายด่า ไปจังใดไปตักน้ำไปซักเสื้อซักผ้าก็โดนด่าก็จำเป็นต้องไปเสาะหาคนใจมานะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องของปู่พามเนอะนะครับจากนี้ไปกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าคณะสงฆ์ตำบลสีภูมิเขต4ประกอบด้วยวัดล่ามจ้างนะครับท่านเจ้าคณะตำบลนะครับวัดดอกคำวัดปานปิงวัดดอกเอี้ยงนะครับวัดหมื่นล้านวัดสำเปาท่านอาจารย์สมพงศ์ก็มานะครับแล้วก็เขต5สีภูมิเขต5วัดกูเต้าตัวแทนครูบาเนอะถวายมา 5,000 บาทวันนี้ครับกราบนมัสการขอบพระคุณพระครูบาจันทรังสีนะครับวัดเจียงยืนวัดปันเซาวัดป่าเป้าวัดโลกโมลีและวัดเชียงชมเจดีย์ปล้องเขาขึ้นน้อมถวายนะครับก็ในนามของผู้คณะสงฆ์ที่จัดงานในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพองค์ตาในวันนี้ถวายแด่พระเจ้าประสงค์ตลอดถึงคณะสัตยาผู้มาร่วมงานสำหรับคณะสัตยาที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองตอนนี้ยังเหลือทั้ง8กันเนอะยังมาร่วมฟังกันได้เราจะเลิกกันประมาณ5 โมงเย็นนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ก็เชิญชวนเนอร์ที่อยู่ทางบ้านกลับมาร่วมกันได้ณเวลานี้ที่พุทธสถานใกล้กับวัดอุปคุตใกล้กับสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่ของเราต่อไปหลังจากที่ศรัทธาทั้งสองท่านรถถวายหมอนนะฮะ2 คนขึ้นไปแล้วไม่ต้องเสียเวลาเขาไปถวายหมอนตัวเองนะครับหมอนแท้นะครับเรียนเชิญเลยครับถึง2 ท่านเลยครับถวายหมอนเนอเอากำคนน้อยสาธุสาธุแล้วก็ลงมาเนอท่านอาจารย์ธีรพันธ์จะได้ฮื้อปอนเป็นลำดับต่อไปนะครับต่อไปตั้งใจฮับปอนเนอร์ยะถาวะลีวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจันตุสเปปุเรนตุสังขปาจันโทปนารโสยถามณิโจติรโสยถาสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาสันตุมาเตภวัตตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาตานาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุสาธุสาธุนมัสการขอบพระคุณท่านพระณัฐพันธ์วิสุทธรังสีจังหวัดยางกวงเด้อกราบนมัสการขอบพระคุณพระสงฆ์ข้าเจ้าในตำบลสีภูมิเขต4เขต5นะครับที่ได้เมตตาเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นการเทศธรรมจุลพลนะครับกันที่6ป่าน้อยเนาะตอนนี้ท่านพระปลัดวรัญยูวรปัญญาเมธีจากวัดยางกวงความจริงแล้วเป็นไปอยู่ตังหลับปูนแล้วนะครับเมตตามาแล้วก็นิมนต์เนอร์นะครับกับคณะสงฆ์ตำบลจังม้อยและก็คณะสงฆ์ตำบลวัดเกตนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับในกันที่6นะครับกันจุลปนนะครับท่านพระปลัดวรัญยูเนอร์ครับ12 ราศีเรื่องมีแต่เก่าคนแก่คนเฒ่าเปิ้นเล่าไขจาปีเกิดเท่านั้นสำคัญนักหนาจุธาตุใดจาไกลก็ว่าไกลเจิญท่านติดตามของดีแต่ไส้ปีใจเปิ้งหนูปูจาสาตุปจุธาตุเจ้านันนาสลีตีคาเดิมมาก่อนกี้ขนานนามมาบอกว่าจะอี้สลีธาตุเจ้าจอมทองสถานที่นี้บ่มีมนมองอำเภอจอมทองเจียงใหม่แก้วกว้างปีเป้าเปิ้งงัวบุญตัวได้สร้างจุธาตุลำปางใหญ่นักอำเภอเกาะคาจีไข่จาจีจักนครเขตห้องเขลางปีญีหนาวเนิงเปิ้งเสือลากหางขนองห้องคลางเสียงดังลั่นก้องจุธาตุจ้อแฮเมืองแป้แห่งห้องฟู่ตามทำนองบอกไว้ปีเป้านั้นเหยเฉลยก้อนไกตำนานว่าไว้ยืนยันเปิ้งสัตว์อยู่แปะกระต่ายต้องตันชอบรับเมื่อวันจุธาตุแจ้แห้งเมืองน่านหงคนไกลจะไขบอกแจ้งหลักฐานแสดงไว้ชัดปี4ทัดมานาคาอยู่วัดเปิ้งนาคปากอ้านะครับปากอ้าตัวลายนะครับจุธาตุวัดที่จีชัดขยายพระสิงห์เนนายเวียงพิงมิ่งแก้วปีไส้เปิ้งงูดูงามผ่องแผ้วจุโพธิแก้วโพไซติตัสรู้ปัญญานามนาพุทธคยาอินเดียปุ้นเจ้าอินเดียปุ้นเจ้าขึ้นไปแล้วนะครับจากนี้ไปเนอนะครับทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะครับฟังจุลพลนะครับกันที่35 บาทพระคาถาท่านปลัดวรัญยูนะครับวรปัญญเมธีได้ขึ้นไปแล้วเนอครับสำหรับกันที่6เป็นป่าน้อยเนาะนะครับเป็นจุลพลป่าน้อยนะครับสำหรับคนที่เกิดปีไส้ปีมะเสงปีงูน้อยเนาะพุทธคยาเนอะที่วัด7 ยอดก็มีตัวแทนนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจเนอะจูและวันแนอันว่าจุลพลกันน้อยแผนเจตบุตรกล่าวถอยลงแตงเจื้อกำแพงไร่ตาลกำวานถามปันข้าฟันและเพิงไม่กินแล้วชื่นใจดีบอกจีหนตางแก่ปู่เท่าตีอยู่เจ้าอาจุตระสีตาปัสสาเข้าดงนะแกงโหยดันปงปากกลอยนอนดงรีพรามนาจีจุงไปตีตัดตินีเกี่ยวดอยจนกาถาโนโสนองค์อาจ35 บาทนอบาลีขอลูกศิษย์พระมุนีตนปิ่นแก้วขึ้นนั่งทำแม่แก้วแล้วเตสะแนธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอรัตนังกะโรมาจนละปนเลยก็มาถึงมหาญาติเวสสันดรเจ้าการตวนหกนี้นาผู้ข้าจากได้เตสานาไปสมมโนนายไฟอ้างดังกำมักกำผาธนาแห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาดังอันที่ได้ประกันมานั่งฟังธรรมนี้นาจงเฮือแปลงใจนิ่มก็อ่อยฟังไป การต้นที่หกนี้แจกได้ยกยังกำเตศนาไขสอนแห่งองค์พระจินนาบรสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เทศนาไว้แล้วเป็นแบบเบาหนอบุ
วลานตานได้มีใจตานเป่งปอยบ่ถอนย้อยศิลธรรมตั้งภาวนกรรมดังอ่านก็ได้ประกาศมาเต็มติเนียนะในการตั้งธรรมหลวงของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ว่าตามกรรมปรารถนาแห่งสามนาศรัทธาและมูลศรัทธาได้สมดังใจมามีโจกลาบลายหลังเข้าตามดังความประสงค์เหมือนกันโจหนอคนได้ปนจากข้อตัวนาลายถอยหนอย่าได้มาเวียนวนกับสถาดังอ่านมาดแม้นเกิดสิ่งใดดังงานนั้นก็ปันได้ดูตั้งกินตั้งใจและนอเตตันบอกว่าฮิก็มากาก็มานบ่ได้อับผ่านต่ำก้อยจูใหญ่น้อยหนอคนมีปัญญาผ่าแป้ผ่าจนขาดซึกสัตลูคนก็บ่มาไกลตันตั้งหลายนาอันนาสได้ถึงกรรมเป็นมังกะละมงคลตัวหน้าที่ได้ประกาศมาอยู่ท่านอฟังไปตั้งจิตตั้งใจตั้งแต่เก้าจนลอดสุดไปบ่ได้วิตกกังวลตั้งใดหนอบ้านจองแห่งห้องพละบุญได้เติมต้องสถานะได้ถึงสุขในเมืองคนตัวหน้า
สุขในแหล่งลาคงสวรรค์ตลอดนิพพานันในเบื้องหน้าสถาได้สมปรารถนาดังใจมากฝ่ายดังอันวันนั้นและนาขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแก่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพยังครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เจ้าวรองค์อันมีหลวงพ่อท่านพระครูวิสิตศรีลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ตตินีพร้อมทั้งพระเถรานุเถระพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์ขอความสุขบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาทุกท่านบัดนี้ก็มาถึงกันต้นที่6อันมีชื่อว่าจุลปนอันอาตมาภาพจะได้เทศนาไปตามแบบเบ้าโบราณอันประดับประดาไปด้วย35พระคาถาขอศรัทธาท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตให้เป็นบุญตั้งใจให้เป็นกุศลสดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตาพุทโธพระมนังโพเจนตวามปานไทยาสัทธายาสัสสะมันทุโนตุมปันเจวาปังกามิการสันทินจาตัตตัวมาเกตเปตัวตากินาหาทังอุคิปิตัวมหาสันตะวันโนกัสสังอาคิงขันโตอาหาลัมดามธรรมเตสนามาส่วนว่าพันเจนตำบุญผู้ใจงามยังจูจักะพัมปูเทาเฮอิ่มด้วยข้าวน้ำและอาหารตุ่มปางงามอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิงขานทลายเนื้อสุกแห่งใสบอดเศร้าเพื่อเป็นข้าวไตทองพรานผู้จงใจกว้างจักบอกที่อยู่พระเจ้าจางกาสาตาลาจิงยงแขนขวาไกวกว่าจีวะวาดแก่พรามจังบอกยังศาลางามแก้วกว้างแห่งพระเจ้าจ้างเวสสันดรก็กล่าวอาทิกรตานต่อไว้นาลอมักกาเก่าเป็นกาถาวาเอโสเซโลมหาพระเมปะปะโตกันตมาตะโนดังนี้เป็นเก้าดูกาลาพรามเทาผู้ป่วยเป็นคนใจบอกกลัวคำท่านพรามจุงมานีกูจักบอกจียังอาสะลมเขานั้นกลมงามเลิศแล้วประดับด้วยแก้วและหินพาชื่อว่ากันธรรมาตานาพญาเวสสันตละเจ้าจางอยู่เสพสังกตำพร
ด้วยเมียตนเลิศแล้วกับสองลูกแก้วอุดมอยู่อาสะลมที่ได้ตันพามไปแล้วก็จักหันตันจุงเข้ากว่าตำต่างนี้เตอเอเตตุมมาอ่านว่าไม่ตั้งหลายงามใจจ้าลำใหญ่มาหันมาถ้าลงพระลาไหลหลากตวนตุกปากนานาอุกาตามีลำสูงใสสระอาจเป็นตีอากาศอ่างกังหาวอันเต็มไปด้วยหมู่ดาวตั้งหลายแลตุ่มมาไม่ทำแบกแก้วใบบางไม่หูกวังตั้งผมไม่สะเขียนหนุ่มกังเกียนไม้ลังเลียงดอกจอไม่สะก้อเปลือกบางไม้ยุงยางปนเปื้อนนกแอวแล่นเลื่อนไปมาอ่านว่าสาขาและใบไม้ในตีไก่กวัดไกวลมพัดไหวอ่อนเอือกน้อมนอนเนือกไปมาเป็นดังมานะว่าผู้ยังเท่ากินเหล้าเก่าเสียงใสนั่นแหละนาเอเตสกุณาอันว่านกตั้งหลายงามเลี้ยงลายเสียงกองพลดกร้องเสียงเบานกเต้าเบาร้องเสียงสว่างนกล้างร้องเสียงสายบินไปไกลจิ้มไกลเหนือหมู่ไม้นานากันถึงยำมาสว่างร้องเสียงมีกองมัวเมาเขามีหัวใจจมจืนนักกว่าหมื่นหลายแสนมาทุกแดนดันดาวจำไปเป้าและไปตานมีเสียงหวานใจจ้าเหมือนดังเสียงคำติบแห่งนางฟ้าอันอยู่แหล่งลาชื่อว่านันตวะอุทยานพรามเมดูกาลาตันพรามอันว่าปาตินันดูผ่องใสผายผ่องเต็มไปด้วยดอกไม้ย่องเลียงลายแม้นคนฝูงใดไปลอดหันในปาตินันก่อนยินดีเป็นตีสนุกมีแสนเตาแม้นคนอยู่ตีเก่าก็ยินดีอาสะโมอันว่าอาสะลมโบตันตายอันอินตาแต่งไว้ดูงามบอกกลัวคำเข้าสู่เหมือนตีโยแห่งเทวดาทั้งหลายและพรามเฮยยะทาเวสันตโลลาจาส่วนว่าพระยาเวสันตลาแก่นท้ายอยู่ป่าไม้วงโกฏก็มีใจโอดกระตำเปียนทุกคำเจ้าเนื้อบ่อเศร้าใส่ส่องใส่งามตันพรำไปลอดหันตีนั้นหากจักหันตันทะลงทำตนสักสวาดกับนางนาเทวีกำตังจารีและการหาลูกเต้าทางดันดาวดงลีพระราศีตนบุญกว้างสินบ่มังอยู่ภาวนาตาเล่นโตก็ทะลงพันนาวิเศษเอาเป็ดเป็นราศีเธอขอลียาวยืนหมวดเก่าจืนเป็นจัดาจำมาวาสีตะนุงนังเสือลายยะยุนนอนเหนือฝุ่นดินได้ย่อหือถอยจุมจอบใบนกนอบกองไฟเปี่ยวแสงสายบ่อเศร้าทุกคำเจ้าแห่งวัดละสีตาโตกาลายามานั้นพรันเจตบุญภูนใจการจังบอกตีสำลันแห่งเจ้าเต้าตนเงาเวทสันดรกองเก่าอาทิก่อนยิ่งกว่าเขายกยอเล่าวันนันนาดูกาลาพรามผู้ห่วงออกกูจักบอกโดยกำดี
หมากม่วงมีหลายหมู่ตั้งตนอยู่หิมมาปานในสถานบ่ล่วงลำสุขดิบคำดูพาจิตไม่หมากควิดสูงใหญ่ใบน้อยสนุกย้อยกานำนาไม่สบามีกาอ้วนจุมปูล้วนลูกสุขแขวนหมากแห่นสุขสะอาดไม่หากหมากสุขใสไม่ลังลามลูกน้อยหวานจิตจ้อยมีวันไม่หมากตันสูงข้ากอมไม่ขามกอมลูกแขวนโกมหมากโยมสุขเดรันดาสมและฝาดปุ่นยอหมากสะมอลูกบ่อเศร้าลูกแก่เก้าถึงไปคนตั้งหลายกายเอากินก็ง่ายดังจากลู่ไม้มือมาตีนั้นนาดงใหญ่มีตั้งไม้องค์ไก่อยู่ใหญ่กันตั้งหลายวันภายพอกจริงเป็นดอกดวงเพยกิ่งแก้มเฟยจุกล้ำมีตั้งกลุ่มน้ำเป็นดอกดวงพวงไม่มกหลวงดอกที่ทวนไม่มกน้อยดอกล้วนแก้มไม่บากหมากสร้างใสหวานจืนจ้อยลูกใหญ่น้อยพอดีไม่นิโคตรมีหลายสัมอันว่าสุงแก่พรำควรกินหล่นตรงดินเรื่องเรือไม่มากเดือเรือลายลูกมันใหญ่แต่เก้าทลาบต่อเต้าถึงไปมีลายประกันใจน้อยเป็นดังคนจังร้อยหากติดตองนั้นแหละนาแถมประการหนึ่งอันว่าป่านั้นมีหลายหลากกูหากใดหันมาป่าเลวตากล้วยเขาแปรและกล้วยไฟลำบอดใจปังปูนกล้วยการบุญหลายสิ่งมีพร้อมยิงปูนทันน้อมมีตั้งกล้วยหอมและกล้วยตีบลูกบ่รีบกินหวานเลี้ยงสงสารคนใหญ่รวยนั้นใจสามานมีตั้งเพิ่งลวงหวานกันกับลายตัวแม่ไก่บ่เฝ้าพรำว่ากินเตออัมปาจาพักการหนึ่งไม้มวกลายจำพวกเป็นดอกดวงดีล้ำเขียวจีใจจอยเป็นลูกน้อยจุมจีดูเจียงจีหลายสิ่งสูงดิบยิ่งเสมอกันอันว่าหมากม่วงสองจำพวกมีไก่โบกกลนีวันนามีประหลาดเป็นดังเขียดปาดเขียวงามแต้มประการหนึ่งใจใดเตียวป่าเข้าสู่ป่าหิมมาปานเขาหันก็ไปไกลตีตำไก่บิดเอาใส่ธงเป่าทุนถูกหมากม่วงลูกสุกหวานดิมดานคานใจจาลูกใหญ่มาใส่แสงมีวันนะเปิงแปงหลดเล่าเป็นส่วนดันเดาดงลีอาศจันมีหลายหลากกูหากได้ยินมาอันมากระทำเสียงเยะหิงหิงเทียนทุกสิ่งนานาแห่งพระมาลาแก้มแมงปูลองแล้วสู่ดอมดวงในดงหลวงย่านกวางที่อยู่พระเจ้าจ้างเวสันตลสีปูนยินดีใจจ้าเหมือนที่อยู่แห่งเทวดาฟากฟ้านั่นแลพระเมดุกัลลาพรามอันว่าป่านั้นเต็มไปด้วยตานงามสะผูไม่เป่าอยู่เยายังก็เต็มระวังตุกตาปุ่มเป่งป่าเป็นน้ำลุงเรื่องงามใจน้อยเป็นดังคนหากร้อยหากกองมีตั้งฝูงเป็นดอกมีคังขอกมักกาสูงไกลตาสุดพอเหมือนดังไปจ่อและไปตรงนั้นและพรำเฮยมีตั้งไม้เฟืองงามลมแล้วจำลูกย้อยกำยันน้อยหอมเพนเกศนา
อันหอมอ่อนหอมจัดจอนเปิงใจไม่ตั้งหลายฝูงนั้นล้ำเลิศเป็นต้นเกิดแก้มดวงมีตังไม่สำลงและทำแบกอ้อยจังแจกใบบางมีจิมขังโหนตังตีนันตันพามไปลอดจากกอจักหันดอกอันจันเรื่องเรือทั่วคือไม่มากงัวนำนาไม่มากนาวนามน้อยใบปล่อยซอยผิวแดงเครือเก่าแฝงดอกที่ไม่มูกน้อยแก้มใบโกดซอใสแก้มกีบตั้งกันรีบบันงามแค่ฝอยลำใบที่มีไก่ที่อาสลมและพรำเฮยโลงไฟงามสะอาดเป็นดังอากาศกลางหาวอันเต็มไปด้วยหมู่ดาวนั้นแลดูกาลาพรำปูเทาตันจุงเข้าใจปันโปกรณีอันผาเสดดองบวงเกิดแก้มอุบลจังก่อนสนการกีบตันดอกปานและบัวคือหล่นตรงเนื้อแก้มผักบุงรสสวนฟุ้งแก้มใบกากาดตรงไปลายซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวานดูเจียงคานใจจ้าเหมือนโบกาลนีฝากฟ้าอันอยู่คงแขกลาเมืองสวรรค์นั่นแลอาโทแถมประการหนึ่งอันว่าลดแห่งดอกไม้ในจิมไก่สาลาลมพัดมาตุงสาลอกลนเหล่าดอกมัวเมานงเท้าเบามวนหมู่ลองเลี้ยวลูบินไปคือในไก่ก็ดูไก่เหมือนหมูกิ่งไม้เป็นดอกบานงามล้นน้ำหวานเลือแลไหลออกมาแต่เงาบัวหวานนวลดีเงาใหญ่วันแต่ใจปอดีก็เกิดมีในโบกลนีเหตุดังอันจริงได้ว่าโบกลนีมันทูนั่นแลดูกาลาพรำเทากูจังกล่าวถึงเจ้าอุดมคืออาสะลมบนเจ้าจ้างอันอยู่ปากกว้างพนมไพเลียลายไปตุกสะหลอกเด่นเดาขอกหินพาลมจอยมาบ่อไหลปันแต่ไปไตตักขีนาแล้วปัดมาปันชิมมาใส่ส่องปันเข้าป่องตามตางแถมประการหนึ่งมังคาจับลูกใหญ่ล้วนแต่ใจปอนดีก็เกิดมีหลายสำใหญ่น้อยพรำมีมาสาติญาคือเขาสาลีมิตรมันมีหอมยิ่งเขานั้นสิ่งกวนหวานเขาเกิดมาเป็นหมู่ตั้งตนอยู่โบกลนีหมูป่าฟ้าและเต่าน้ำงูเงือกทำและมังกรปูหอยนอนแทบข้างนาคน้ำกังในวังป่าดุกังมีมากป่านั้นหากยิ่งดีเงียงมันมีพิษมากเต้นผาผากในวังมีตั้งป่าสะเคียนและป่าขาตื่นเต้นลายินดีก็เกิดมีในสะนั่นแลตั้งว่านังอันว่าป่านีนาหอมสนิทสำลิดด้วยกิ่งและใบไม้เทียนย่อมฮือจมจืนและยินดีกันตะมีหลายหลากหอมเร็วซาตลบมาอันว่าพระมาลาแม่เพิงแก้มแมงปูบินเข้าสู่ดวงหอมบินไปตอมพัดลอดลองแล้วสอดไปไม้สกุณาอันว่านกตั้งหลายมวลมากมีหลายหลากหลายประการลองเสียงคานเสียงมวลมาพร้อมส่วนศาลาเขาเกิดมาสองคาบคือเกิดมาจากตองสกุณาเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันมีวันหน้าลายสันลายหลากเป็นดังหากได้ยินมาปะกันมาเกิดกองเสียงร้องซึ่งกันโมตันตี
ก็จมจืนและยินดีสาสู่กำนงตัวกูเป็นเมียก็มีแลเจตปุตโตอ่านว่าพรานเจตบุญผู้จลาดอันเต้าเจตลาดเมืองขวางหากปานดินสถานตั้งไว้ฮือหักษาประตูไม้หิมวาก็กล่าวกาถาว่าพระเมดูกาลาพรำเทาอันว่านกหมูหัวตีเขายินดีจมจืนเขาก็ยืนถวายปอนว่าคาแด่เวสสันดรตนภาพเงาพระราชาเจ้าจุงยินดีกับสองสลีลูกเต้าและนางหนุ่มเน่ายอดเมียตนอย่ามีกังวลโศกเศร้าตุงคำเจ้าภาวนาว่าอันตติยาสกุณาอันว่านกลายมวลสาภูมัวทวนสองหมู่บินมาจับกิ่งสาขากิ่งไม้ก่าวจิมไกอาสาลมถวายบังคมขับไว้พระนอไทยเจ้าละสีว่าสกุณาอันว่านงตั้งหลายมวลหมู่บินเข้าสู่ศาลาบินไปมาส่องทลับข้างล่องเท่าจังปูนปังเขาก็แปลงหังตีนางแตบข้างฝั่งโบกัลนีก็มีแรงว่านางอันว่าป่านั้นดูงามสะอาดอันดาดาเต็มไปด้วยไม้ทั้งหลายเป็นยังยายอยู่ท้องแก้วหมู่บุพาเป็นดังฝูงคนมาแซงลอยเหมือนดังจอนน้อยแก้มตุงและพรำเฮยพระเมดูกาลาพรำเทาอันพระญาเจ้าเวสสันดรแก่นไทยอยู่ป่าไม้แดนใดตันพำไปหากจักหันตันจุงเข้าป่าดงดานตันก่อทะลงพันนาวิเศษภูงเก้าเกตเป็นราศีถือขอลีเกี่ยวได้ยังลูกไม้เครื่องปูจาจำมะวาสีนังนุ่งเสื้อลายสนทีนอนเหนือตีธรณีตันยออัญจุลีนามันสักการตามโบราณบ่เศร้าทุกคำเจ้าเป็นวัดแห่งราศีแลว่าพระญาเวสสันตราศีแก่นไทยพรานเจตบุญหากดูงามว่าจูจักพามปูเทามันได้ยินคำบอกกล่าวแห่งพรานเจตบุตรนำอองเก่าถอยบอกตั้งไปมีหัวใจอันสลาบพามใบบาพาสาไลอันว่าเปิงใจว่าดูลาพรำเจ้าใจต่อเจ้าบอดใจมอลานกูส่วนว่าเข้าศัตรูตั้งหลายนำเพิงใส่จุอันนางใจวันที่ทวนแป่งฮือล้วนแก่ปีมาตั้งเขานมแดกงาและเขาก่อนวันจิตจ้อนเจียงจีนเป็นของกินลำแห่งขาเท่าปูจักเอาแก่เจ้ามากว้างขวางอันบอกหนทางแก่กูปูลูกคุณเจ้าเหลือลายแลนาตั้งสุดตัวพรานเจตบุตรได้ยินคำพรำบอกกล่าวจะใจข่าวทำหามันก็มีคาถาตันตอบเก่าคำจอบแก่พามว่าตุ่มเฮวันนาสัมปลังหนตุว่าสันตุย่อยกินได้ก้อยมีแห้งมามีตั้งเขานมแดกงาและน้ำอ้อยวันจืนจอยถนัดใจกูบ่เอาในทงตันตายจักไว้แก่ตันผู้เดียวอันเข้าสู่ป่าไปไกลและนาพระเมอันยังมักโกอันว่าหนทางในป่าไม้ปอไตได้คนเดียวกูจังเตียวเข้าสู่ที่เต้าอยู่เป็นจีเป็นหนตั้งดีไปลอดเกี่ยวซ้ำสอดกิลี
ลายยินดีจริงบอกแม่นปู่เจ้าออกปากมาจากปาลาตันเตาภาคดันเดาดงเขียวหนตั้งเส้นเดียวซื้อนักแลแถมประการหนึ่งยังมีเจ้าราศีตนหนึ่งอยู่เสพสร้างยุงกลางปากกว้างดงลีชื่อว่าอาจุตราศีตนดีสังสวาฉันลูกไม่หักหัวมันเป็นของฉันทุกคำเจ้าบ่โศกเศร้าหิงสากระทำเมตตาภาวนาทุกเมื่อใจใส่เชื่อยินดีบวชเป็นชีเสพสร้างแฝงไฟข้างตั้งเดียวผมบ่เขียวสังเส้นบ่ตื่นเต้นโมหามีตันตาพรั่งพร้อมเขียวบ่ยอมส่องแสงงามมีหัวติดตามไปด้วยฝุ่นบ่ซ้ำคุณกันใดถ้าลงสินใสสาโลดตันเข้าบวชก็สดใสโดยใส่ใจแห่งพระองค์อาจหมวดเขาว่าจะดาจำมาวาสีนุ่งหนังเสือลายที่ทวนยาวลิงล้วนปอว่าสมาเสติก็เนื้อนอนเนื้อดินดานนาบ่มีศาสตร์ไม่ลาดลองดินสัทธายินจมจืนไว้นบน้อมกองไฟมีเปี่ยวใสเลือหลากอันนี้หากเป็นวัดแห่งราศีท่านพรามจุงเข้าไปดาดนขวางคนเข้าสู่ยังที่อยู่เต้าองค์แล้วจุงถามตุกสะหลอกดาวแดนกอกมากาเจ้าราศีตนนั้นใสก็กล่าวว่าแก่ตันและนาอิตังวัตตัวนาภิกเวดูกาลาภิกขุตั้งหลายมุนหมู่ดวนนาสะผู้อรหันตาส่วนว่าจูจักะพรามแก่เท่าจัดเจือเจ้าวงพามได้ยินกำงานแห่งพานเจตบุตรบอกกล่าวที่อยู่แห่งเต้ากษัตลาก็ปะตักขินังกันตัวมันก็กาตำปันตังสินแวดใจจมจืนยินดีนบน้อมยืนอันจุลีแห่งเจ้าอาจุตราศีตนบุญกว้างอันบอกแก่หนทางอยู่เสพสร้างแดนใดมันก็ไปหาในฐานะที่นั้นก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่แลจุรานาวันนานิติตากิญญาอันกล่าวยังมหาเวสสันดรจะดงกันทวนหกชื่อว่าจุลปนอันประดับพระดาไปโดยคาถาวันได้35 พระคาถาก็เทศนาบังคมสมเลสเดอันทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุจบไปแล้วครับจุลพลป่าน้อยอุพามลัดป่าปงบ้านเฮาฮ้องว่าแพะหรือว่าเรามันหนาเป็นห้องว่าป่าน้อยบ้านอาจารย์สมบัตินี่นักขนาดนะครับป่าน้อยเป็นที่มาของว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนและจะจนใจตัวเก้าครับปู่พามมันใจวิธีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลอกล่อเอาจนพานเจตบุตรหูตู้แถมเข้าป่าอาหารฮื้อแหมด้วยกระบอกอันนี้อันเดียวนะครับพูดถึงว่าฮื้อใจรักกาลามาสูตรในการที่จะเชื่อเนอะจากนี้ไปนะครับกราบอาราธนาพระสงฆ์ตำบลจางม้อยคณะสงฆ์ตำบลจางม้อยอันประกอบด้วยวัดชมพูวัดอู่สายคำวัดป่าแพ่งวัดหนองคำวัดแสนฝังนะครับแล้วก็วัดครับวัดใจศรีภูมิวัดเชตวันและขอคณะสงฆ์ตำบลวัดเกตประกอบด้วยวัดสันปะคอยวัดสีโขงวัดกู่คำวัดต้าสตอยวัดเชตุพลวัดเกตการามและวัดเมืองกาย
เข้าน้อมถวายเนอะกับถวายครับแล้วเรียนเชิญแม่จันเพนปฐมเนติกุลเนอะได้เข้าถวายหมอนนะครับแม่จันเพนปฐมเนติกุลมาเจ้าเหลือเปิ้นนะครับมาตั้งแต่6 โมงป่ายครับที่เข้าถวายหมอนกันเทศนี้เนอะนะครับคือพระสงฆ์ถวายก่อนครับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านเจ้าคณะตำบลนะครับทั้ง2 ตำบลนะครับเดี๋ยวแม่จันเพนขึ้นไปทางนี้นะครับขึ้นทางนี้เลยเนอะเดี๋ยวไม่บ่อยจากนี้ไปนะครับจะได้รับพรจากท่านอาจารย์พระปรัตน์วรัญยูเนอร์นะครับยะถาวะริวหาปุลาปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังทุมหังคิปเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถากรรมกัมภาธนาแห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้นตั้งหลายไม่ด้วยประการชันใดดังอันก็ดีสมิจฉันตุก็ขอให้ปานอุดมสมฤทธิจุเยี่ยงจุปการจยะสิทธิทานังลาพังโสธีภะเกยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังบุตรีจยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิบัติชันตุสปะโรโควินาศชันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังวุธาปัจจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุกับกราบนมัสการขอบพระคุณเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระปรัตน์วรัญยูวรปัญญาเมธีนะครับวัดยางกวงเนอกราบนมัสการขอบพระคุณคณะสงฆ์ตำบลจางม้อยและตำบลวัดเกตนะครับที่เราเป็นเจ้าภาพกับจากนี้ไปก็จะได้เทศธรรมกันที่7นะครับมหาปน80พระคาถาเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูธรรมธรบพิตรทีตาโสพโนนะครับเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรเลขานุการเจ้าคณะตำบลป่าแดดนะครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้านี่ก็กราบอาราธนานะครับสำหรับเจ้าภาพในกันที่7นะครับได้รับเมตตาธรรมจากคณะสงฆ์ตำบลช้างคลานเขต1และคณะสงฆ์ตำบลช้างคลานเขต2ตอนนี้จะบันทึกภาพนิมนต์เนอร์ครับกับสำหรับผูกที่7นี่นะครับสำหรับคนที่เกิดปีสงาหรือว่าปีม้านะครับปีสงาเนอเลิศเลอบ่เศร้าเปิ้งม้าตัวเราคึกคักจุธาตุหงสาตะกงใหญ่นักเมืองพม่าด่านดาวจาวมอนอุ่นเราจะต้องไปเฉดียววักกองขับกราบนมัสการขอบพระคุณครับหลวงพ่อพระครูพิสารนะครับและท่านเลขาโซเนอร์นะครับหลวงพ่อพระครูใบดิกาสมพรอุปาโสนะครับอันนี้เป็นกันที่7นะครับปีม้าเนอะนะครับปีม้าไผ่ที่เกิดปีม้าทองปีอาชาไนนะครับ
พระธาตุตะโกงหงสาเมงม่านพุ่นเนอร์กลับไปไก่นะครับจางคารเขต 1 เขต 2นะครับเป็นเจ้าภาพนะครับตอนนี้ท่านพระครูธรรมธรบพิตรทิตาโสพโนนะครับเจ้าวาดวัดเทพนิมิตรวัดใหม่นะครับแล้วก็แต่เป็นวัดเก่าแต่เพิ่งได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาฉลองไปเรียบร้อยนะครับแต่เลขาเจ้าคณะตำบลป่าแดดเนาะนะครับฝ่ายสถานที่เปลี่ยนเทียนคาถาพันด้วยง่วงมาตอนบ่ายจะหลับแล้วไม่รู้หน้าที่กันกราบนมัสการขอบพระคุณครับจากนี้ไปเรียนเชิญบรรดาพี่น้องได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังมหาพล80คาถาสง่ามะเมียหรือปีงานะครับตะโกงหงสาชดีวากองนะชดีโสลิยานินาเลยอันว่าสุริยาอาทิตย์เตียวจรอัสดรยามตีเอียงบ่งเงียงง่ายไปต่างใดลำดับมาเถิงราศีสอยู่กลางภัยเท่าแก่ท่านบ่แอตังภาวนาเมื่อโจจักะพรามนาไปรอดเจ้าก็บอกแจ้งฮอดต่างป่าไม้ดานดงรีตั้งโบกรานี้ที่ถอยพร้อมโมนกน้อยสกุลแนยามนั้นเจ้าตาปัสสาก็ออกมาพรามนาปู่เท่าวันนี้คำแล้วเล่าเสือโครงเท่าแจ้งเตียวมักคาพระบรรณศาลาแห่งพญาผู้บ้านก็แนวนั้นบอกไกลข้ามลัดดงป่าไม้มืดบดบนกาถามหาพลมี80เป็นขนาดผู้ข้าขอโอกาสอาราธนาลูกศิษย์พระพุทธาตนสักสวดขึ้นนั่งแต่แอนธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณเทพบุตรคุณเทวดาคุณปิตาบรรดาครูบาอาจารย์เจ้าและขอน้อมกราบคารวะยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวิสิตศิราพรท่านเจ้าวาดวัดวังสิงห์คำท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และพระเทรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าพระสังฆทานที่การเจ้าทุกตนทุกพระองค์และลูกสามเณรทุกรูปและขอเจริญพรบายังกับบรรดาโยมพอออกไม่ออกคณะสัตยาสาธุคนทุกท่านที่ได้มาฟังน้ำฟังธรรมมหาจารย์พระเวสสันดรทั้ง13กันในวันนี้
อาตมาภาพก้าวกับผมต้องขออนุญาตออกตัวก่อนวันนี้อาจจะเสียงบ่ค่อยดีเต้าตีควรก็ขออภัยตัวเพราะว่าเป็นมวยแตนเปิ้นเป็นมวยแตนก็ขออภัยตัวเนอะถ้าเตะไปแล้วมันมาม่วนจับอกจับใจมาม่วนจะได้ก็ดีก็ขออภัยตัวณโอกาสนี้จะได้เทศนาธรรมแบบพื้นเมืองเหนือชื่อว่ามหาปน80 พระคาถาผูกทวน7ขอบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจรับฟังณโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะมังกวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาจันโตโสภารวัสโสอันดาสะโอโจตังสีทิสวานังตังปาราวะโสสัมโมหิสิสินาสังอารัมดัมธรรมเตสนาอันวาสุสากระพรำก็ไต่ไปตามหนตามอันพรานเจตบุญห่างบอกก็ไปหลอดอาสลมบทแห่งเจ้าอาจุตารสีมันยินดีใจก้มกราบไว้กล่าวว่ากาแด่ปารสีแก่นไทยเจ้ามาอยู่ป่าไม้ดงนาเจ้ายังหาเปลี่ยนที่บอดใดก็เจ็บบอดเจ็บใครสันใดราจะเรือนดูลาท่านปามอันว่านสภาวะอันหาเปลี่ยนที่บอดใดก็ยังมีแก่เราบอกการปยาที่ไล่บ่มาเราวีเรายังมีชีวิตอยู่ใดโดยหัวมันและลูกไม้ตามป่าดงนายังหาใดพอฉันและนาลืบยุงก็บ่มาตอมไตงูน้อยใหญ่บ่มาเบียนสัตว์หลายอาเกียนเต็มป่าบ่มาลาหิงสาและนาดูลาตันปามอันนี้มังกำตองกินฝาดมากหานสุมสุกสมสุกใส่มากสางและมากเมาเจิญพรามเท่าเลือกเอาแดนเติมเมื่อนั้นพรามยินดีจมจื่นยอมือยืนไว้ละสีว่ากะแด่เจ้ากูเครื่องปูนจาแข่งแก้วกาก็ลำเอาแล้วจำเริญใจเตวากามาไก่นักโสนประโยชน์ข้ายังมีคือข้าไก่หันนาปารสีเวสันตราราชอันว่าอาวาดดงไพท่านรู้ต่างไปขอกล่าวรู้ข่าวต่างไปแดนเตอที่นันตาปาราสีจิงกล่าวว่าดูลาพรามดังเอาลำเปิงกึดหลอนตันรอยไกวใดนางแก้วยอดมาเหสีผู้การตำวันดีผ่านเพียวแก่นอแก้วเวทสันดรตันจังไปวอนคาขอค่อยเอาลูกน้อยตันยิงใจคือสาคือชาลีและกันหาจักเอาเมื่อเป็นกาใจตนนาตินมือจะแลเมื่อนั้นพรามผู้เฒ่า
จังหลายเจ้าราศีจึงกล่าวคำดีว่าข้าแด่พระฤาษีตนวิเศษข้าบ่ได้เกียนเครื่องใจข้าเดินไพรตกเมื่อบ่อเต้าเปื่อจักคอข้าคอข้าพอใจข้างก้อยไขว้หันหน้าไปย้อนซอยราชาเห็นว่าขี้ยาอันใดอันแลนใดอยู่กับท่านผู้มีบุญย่อมเป็นคุณแคว้นมากกาน้อยห่างประสงค์และน้ำส่วนเจ้าราศีได้ยินพรามกล่าวแก่ก็ไว้ใจว่ามีแต่บ่สงสัยจึงใครว่าจะกล่าวจึงพรามเท่าพลานว่าดูลาท่านพรามกำท่านจุงไว้หันก่อนจุงหยุดย่อนนอนกับเราวันพุ่งเจ้าเราจักบอกทางไปจะแลเจ้าฤาษีตนดันลงสินใสบ่เศร้าก็งือพรามเท่านอนคืนหนึ่งคืนแล้วจุงนำพามไปสู่ตั้งที่อยู่มักคาจิงกาว่าดุราพรามโดยงามสูงเปียงจอมออกทันกลางของดงนามีหินพากองกันพระจอมธรรมเมืองมิ่งอยู่สร้างยิ่งปารมีกับสองสีเลิศแล้วนางนอแล้วนางนอแก้วราศีเต้าตะลงสีวิเศษอยู่สร้างเป็นจีถือขอรีเกี่ยวลูกไม้มวนเก่าเป็นชาดามนุ่งนางเสือนาลายองค์อ่านเฮาหอยบาละวานเตรียมตนกระดำผลจานใจแต่งก้อยไว้เปียวไฟและนาดูลาพรามอันว่าดอกบัวขาวทวนนาขาวดังพาโขมางันลัวตาดองปานพำตุงด้านดองจังโกนมีแสมซอนจูกำคางแม่น้ำมุนจะรินแรพรามเฮยดูลาพรามลินฝั่งสูดฝั่งกว้างทุกฝ่ายกลางมุจลินแต่แดนดินตีไกลต้นไม้งางเลือดใจไม้ตุ่มมีเลือนแหลแก่พลอยแผ่กังใบไม้ทองลางเป็นดองบานทุกของหอมละวายนั่นแหละนาไม้กาเจ้าเป็นหมู่แค่แดงอยู่แฝงกันในดงตันตุกออกไม้ขันมองเลือนลายไม้ตั้งหลายคือไม้หมากคำตาไก่และไม้แก้วเรื่องร้อนแล้วโยมอินในดงลงตุงเตศดองกะละเกณฑ์และกันกีน้ำไม่ลงฟ้าขาวมีเลือนแหลลกฟ้าดำแผ่ดูเปล่าต้นหมากและต้นกวางพงดอกบานเต็มยอดดูงามและพรามเอ่ยไม่ตินเป็ดมีเลือนแลพำแผ่ทวนดงดอนดองคำซ้อนเป็นจออ้อยนอแฝงกันไม่คนตามีทุกของสีเสียนดอกจูกำไม่นอน้ำเริ่มเจินและพรามเอ่ยดูลาพรามเครื่องน้ำนมเป็นมูลน้ำดินอยู่จืนจานสะเอ็มหวานเครือใหญ่กรามป่าใจสามมันอาสงบานเลือนแหลเตียน
ไก่แฝดดูบานดองเข็มยาวชื่นจอยสลิดดองหอยจามเครื่องจดเจืองโดยยาหามจางวิเศษสะเอ็มเต้นเลือดโดมถ้าลงของออกทุกของดอกมะลิซ้อนหอมไก่เกี่ยวขึ้นไปก็กอดมุงยอดไม้ถึงปลายกวางคือโอ่งต้นไม้เกี่ยวแต่ไตถึงบนไม้จุ่มแสงเลือนแลต้นแฝงแก่แดงงามดองเสียวบานรถเหล่าดอกเกินเก้าเอาใจสัตว์ตำบลไข่หอมจืนงอนไก่ขึ้นทุกสถานบัวบกบานปุ่นพอตั้งเป็นจอเลือตากันนิกาพงเป็นดอกบานเย็นออกดูงามดังคายคำเรื่องรุ่งฟุ้งขึ้นดังเปลวไฟดอกตั้งหลายในบกในน้ำแต้มฝั่งน้ำมุจลินนั้นแหลมอันว่าน้ำวังใสละลื่นปุ่นสนุกจื่นเอาใจในสาระน้ำใสมีลายยายอยู่เล่นสะสู่จุนแดนป่าหางแข่งและป่าปิงป่าดุกหลีกเป็นสายจะเกยายเล่นตาป่าขาเปื่อนมังกรรวงเพิงหวานนักแก่ตุข้าวแม่บินนีสะเอ็มมียิ่งกินหวานสุราพิบาลดวงใหญ่ตักกันไข่เจือจานสมุราแวงหวานชื่นจอยไม้ใหญ่น้อยหรือสกิษณาแพงดำหาบ่อใดย่างแฝงข่าวห่างเลือดตาบัวบกดาเป็นหมูดองคิงอยู่เจือกันดินปันทันแลกหามมิ้นเหลืองงามผลลันดานมีตุกแง่กำยานแผ่เต็มไปโกนตั้งหลายมีมากไม้แห่นหากลำสุงกะละบุญมีเหลือแหล่ลางแดงแผ่เต็มไปในป่าลงตีนั้นมีทุกอันทุกสิ่งป่านั้นยิ่งเหลือใจและน้ำป่าอันนั้นมีราศีและจ้างเสือคงอังเอาคนแม่ยักษ์ตามนนากวางห่างเสมสร้างหลวงลายตั้งด้านลายคำเข็นสมนเอาอดโดยละมั่งกันกังโดยฟันขมักนักนานอันว่ามาในและมาจริงจองกระต่ายเต้นออกลมคามบางซ้อหาลูกไม้จะมารีใส่คนหางกวางละลายมีมากลิงลมห่างปอมเฟือนวอกกังเลยไล่เล่นนางลีนางนีเต้นก็เฟือนกวางเขาเงยเป็นกาละมั่งกว่าตามกันมีตังมีดำห่างสันงัวเถื่อนดันก่อโปมพังพรวงแวดล้อมกระแตย่อมมีลายอันสร้างยายเป็นหมู่อันแดงอยู่เรียงกันย่อมมีตีไก่สมุจรินนั้นแลดูลาพรามต่างอันนี้เป็นต่างอันปอตินเตียวไตใด
แม้นจังไปสู่อาสลมศาลาเป็นอันชื่อนักแลมสู่สางโกปิสวรรสู่สกาพรามได้ยินเจ้าราศีกล่าวมันรู้ข่าวตั้งไปยินดีใจบ่อน้อยไว้ย่อนซอยราศีมันก็หนีเข้าไปป่าเพื่อไปสู่ที่อยู่เจ้าแก่นไทยเวสสันดรวันนั้นแลอันว่าสู่สกาพรามผู้เท่าไว้เจ้าราศีแล้วหนีกว่าเข้าป่าไม่ดงไผ่พญาเวสสันดรอยู่ที่ใดมันก็เข้าไปในที่นั้นก็มีวันนั้นแลมหาวันนาวันนานิติตังกิยาสังวารณาวิเศษจะมองเห็นมหาพลอันประดับปันดาโดยคาถาว่าใด80คาถาก็บังคมสมเรศเดอันทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุมหาปนป่าใหญ่นะครับเรียบร้อยไปแล้วในเมตตาบารมีธรรมของท่านพระครูธรรมทรบพิตรทิตะโสพโนนะครับเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรเลขานุการเจ้าคณะตำบลป่าแดดนะครับบอกว่ามีปัญญาหื้อใจให้เป็นประโยชน์จะไปฉลาดแกมโกงเนอนะครับมีอำนาจอย่ามีไว้ใช้อำนาจนะครับมีฉลาดอย่ามีไว้ใช้ช่อฉนมีทรัพย์สินอย่ามีไว้ใช้เปลือปล้นมีตัวตนอย่ามีไว้ใช้อัตตามีอำนาจไม่อิ่มหนำในอำนาจจะพาพลาดผิดพลั้งระวังหนานะครับขี่เรือหลังเสือเพลิดเพลินเกินเวลามินานช้าก็เป็นเหยื่อให้เสือกินนะครับนี่คือมหาพลเนอะครับถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเมตตามาแล้วเนอะนะครับนิมนต์ทางใดเนอะนิมนต์คณะสงฆ์นะครับจ้างการเขต1จ้างการเขต2ทุกวัดเลยนะครับบอกว่าจะเป็นวัดจ้างของวัดบุพารามวัดพันตองวัดลอยเคาะวัดมหาวันนะครับวัดสันปะคอยวัดสี่หัวใจนะครับขอสุมาเด้อมีตังนี้เพ่นะครับมาละขึ้นไปละจ้างการเขต1เขต2นะครับเป็นเจ้าภาพเนอนะครับครับนิมนต์เลยครับแล้วก็เรียนเชิญตัวแทนคณะศรัทธาเฮา1ท่านเนอเข้าไปถวายมอนนะครับพ่อนาสะอาดเรียนเชิญนะครับพักพักปูจารวัดสันปะเลียงนะครับเรียนเชิญครับน้อมถวายมีก้าเทวดาขึ้นไปถวายอันนี้ขอเทวบุตรนะครับหลวงพ่อพระครูวิทิศศาสนาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับขึ้นไปเลยครับหมอนอยู่ทั้งบนครับอาจารย์บพิตรรอกับเดียวเนอะถวายมอและข้าราชการสะอาดกับขอบพระคุณครับอาจารย์พักนะครับหรือพ่ออาจารย์สะอาดนะครับซึ่งเป็นมคณายกของวัดสันปะเรียงตำบลหนองหอยนะครับต่อไปตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตันนังอุปกัมปันเตอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะนิจังวุฒปัจจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุกับกราบธรรมสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูนะครับธรรมธรบพิตรนะครับทิตะโสพโนนะครับเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรเลขานุการเจ้าคณะตำบลป่าแดดได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนากับมหาพลจบลงไปแล้วต่อไปนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับของการเทศซึ่งจะต้องใจเสียงเด้อนะครับการกุมารนะครับการท่วนแปดนะครับซึ่งมีนะครับ101พระคาถานะครับเมตตาบารมีธรรมในประธานการดำเนินงานนะครับพระครูวิสิตศรีลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำนะครับโดยคณะสงฆ์ตำบลหนองหอยคณะสงฆ์ตำบลป่าแดดเป็นเจ้าภาพนะครับนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าคณะตำบลหนองหอยครับท่านพระครูบัณฑิตวชิราภรณ์ด็อกเตอร์ได้จุดเทียนประจำปีเกิดนะครับนิมนต์ตรงนี้ครับอาจารย์ครับป่าแดดมาก็ครับป่าแดดท่านเลขาจุดแตนก็ได้เนอะครับนิมนต์ถึงสองรูปเลยครับกับนิมนต์หลวงพ่อพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เนอะกุมารบันเท่า เป็นว่ากุมารบันเท่า ถ้าเตดบดีที่เขายืดยอดไว้กึ่งนะครับแล้วเราต้องเติมเห็นไหมเติมกันด้วยนะอันนี้เอาเป็นพยานเนอะครับหลวงพ่อเมตตานะครับขึ้นมาเตดกุมารบันในวันนี้เนอะคณะสงฆ์ตำบลหนองหอยกับป่าแดดกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าทั้งสองรูปเลยนะครับที่ได้จุดเทียนนะครับชะตาปีเกิดนะครับที่เปิ่งเนอะนะครับปีแปะนี่โดยสุเทพเฮานี่นะครับปีมะเมหรือว่าปีเม็ดเนาะของเฮาอยู่ใกล้โดยสุเทพนี่เนอะตั้งจิตอธิษฐานอภัยเกิดปีแปะปีนี้นะครับท่านพระครูศรีวุฒิคุณด็อกเตอร์บอกว่าวันนี้เสียงบดีนะครับถอนตัวเสียดายนะครับไม่ได้ฟังเสียงดีสักคำกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวัฏโกขอดับเตียนเนอะดับเตียนที่ชนวนนี่คือดับกันเนอะคัสนิดหน่อยเพราะว่ามันมีควันนะครับเดี๋ยวเข้าปากเข้าหูดังหลวงพ่อเนอะขอดับเตียนช่วยดับเตียนกันนะครับดับเตียนต่อเนี่ยนะครับตอนนี้หลวงพ่อได้เมตตาขึ้นนั่งธรรมาสน์แก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกุมาลบันเลอันว่ากุมาลบันกันใหญ่กว้างปางมือพระเจ้าเจ้า
ก็มาลูกคักเป็นตาลแก่พระมนาเจนปู่เท่าตีเข้ามาสู่สิ่งขอนพรามก็มาวิ่งวอนขอเอาสองลูกแก้วพระก็มากำเอาสองแขนโลกแล้วถวายตอดเตตานแผ่นดินนั้นก็เพราะไหววันก่อนฟ้าก็มาโรวันร้องสนั่นกองนึนานเวทสันตราเต้ากดตอดพระเนตรเล็งหาสัพพัญญูตัญญนพองแผ้วพระจึงได้สัพพัญญูเลิศนาแล้วเพื่อว่าได้เฮือลูกแก้วเป็นตาลส่วนว่าสองโกมาก็มาสะอึกอื่นให้กึดเติงแหมแม่ออกงาไทยตียังไปป่าบาตันมาขอไว้สาลูกศิษย์พระพุทธาตนผ่านแพ้วขึ้นแต่นธรรมาอาจนาแล้วเตเตสนาธรรมขอจะไปว่าป้อนนาน74และคณะศรัทธาหมู่ทรงเข่งคลัดขับจาม
ขอเมตตาใส่กาบระบำทำสัก2 3 4 5 6 7 8 9บ้างกันว่าหลวงพ่อในวังอิดในก็อ่อยย่อออกมายังแล้วก็ตั้งนะโมไปธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาสุนันโตพรโตเตปะสังขโยวังลาเตปดาเจ้าตั้งลาที่สิ่งสถิตอยู่กูวิมันแห่งห้องในประเทศนาโตกูโหเอนาขออัญเชิญได้มาปัตตาอนุโมทนาเอากุศลบุญทานกับในโอกาสวันนี้คณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมภิรัตน์ท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นานนาลาพร้อมโดยรองเจ้าคณะตลอดจนภิกขุสังฆะอันไม่มีเจ้าคณะตำบลและภิกขุสงฆ์พระสังฆาธิการกู้ตำบลกู้วัดวานร่วมกับหน่วยงานราชการนั้นตลอดจนพ่อออกแม่ออกสถาสันนิบาตตันเข้าวานจูโอโหคนได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาวานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหนอนั้นด้วยการวันตั้งจัดทำฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรจาดุกวานขอพละบุญกินบุญทานตั้งหลายนั้นที่เจ้า
สามนาสัทธาและมูลสัทธาจุเอกันกตามจุงได้เป็นพระบุญนาคน้อมนำอภิบาลปกปักหักษายังสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวานนาคือได้อยู่ดีติขานาปนจากภัยไก่จากเวนนั้นจะได้มาคล้องหน่อมาปานคือมีความสุขสามพระกาอยู่สุขสำลันอายุมันยืนยาววันนะเฮือได้ร้อยเศร้าขวบเข้าวะสานะเหมือนกันว่าอันจุตนจุโคนวันนั้นเลนะก็ขอยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมปูจายังกุลพระรัตนเกี่ยวเจ้าอันมีพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่เปิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตกราบถวายความเคารพในเมตตาปรมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อดำรงครูวิทิตศาสนธรด็อกเตอร์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ตลอดจนพระภิกขุสงฆ์องค์ข้าเจ้าท่านเจ้าคณะตำบลท่านเจ้าอาวาสลูกพระลูกเนนจุตนจุองค์โดยความเคารพขอความผาสุกความเจริญในศีลในธรรมจุงบังเกิดมีกับศรัทธาดายกดายิกาสันนิบันตันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงทั้งที่อยู่ในมณฑลพิธีพุทธสถานเชียงใหม่ที่นี้ตลอดจนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังการถ่ายทอดสดทางต่างเฟซบุ๊กไลฟ์ทางต่างสถานีวิทยุคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินและสถานีในคลื่นเครือข่ายพระพุทธศาสนาที่ได้เมตตาลิงก์สัญญาณถ่ายทอดสดถ่ายทอดเสียงนี้ไปยังญาติโยมศรัทธาที่ติดตามฟังกันต่างบ้านต่างจองเนอะวันนี้คณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ภายใต้เมตตาปารมีธรรมหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ร่วมกับรองเจ้าคณะอำเภอทั้ง3 รูปเจ้าคณะตำบลทุกตำบลเจ้าอาวาสทุกวัดร่วมกับญาติโยมศรัทธาและส่วนราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในโอกาสวันมาฆบูชาและได้จัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนหรือว่านำทุนปัจจัยเหล่านี้จัดตั้งเป็นกองทุนในด้านสงเคราะห์อนุเคราะห์ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้กล่าวตอนเปิดงานไปแต่เจ้าตอนนี้เข้าสู่ในช่วงบ่ายการเทศนาธรรมก็ลำดับลำดามาถึงกันที่7แล้วเนาะหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนยานหายไปตะกี้นั่งตะลุ่มมันพอหันขึ้นบนนี่หันชัดเลยเก้าอี้นักเหลือคนอันนี้โอเล่นบ่ได้เนอะคนก็นักอยู่เพราะสลับกันไปเพราะว่าเปิ่นตกลงแบ่งกันไปแต่ละตำบลรับผิดชอบกันเทศกันทำสลับกันไปวันนี้ก็ได้รับภาระในการเทศก็ประกอบกับได้ดูแลงานในส่วนนี้ตัวเองก็
เสียงอาจบะค่อยดีเท่าที่ควรเนอะบ่ได้ปลอมเสียงบ่ได้เทศเสียงถ้าเป็นนักมวยนี่บ่ได้ปิดซ้อมนะโยมน่ะขึ้นเวทีกับปัดใส่ละลุ่มล่ำตึกอันละก็โดนน็อกคาเวทีนะแต่เอาตัวรอดได้อยู่ประคับประคองไปได้อยู่เพราะนั้นการเทศนาวันนี้ตั้งแต่เจ้าเฮาฟังกันมาเป็นลีลาการเทศทั้งมีกาบพ่องบ่มีพ่องของตุลุงตอนนี้ก็ตะกี้ใส่กาบเกาแล้วก็เดี๋ยวจะไปกาบป่ายส่วนในเนื้อหาเรื่องราวของกันนี้ซึ่งเป็นการท่วน8ก็จะขออนุญาตบรรยายให้ฟังเนอะคงจะบะเหินบะหอนละเสียงบ่มีมันไม่ได้พักผ่อนก็เดี๋ยวหอนไปตกธรรมะเนี่ยค่อยมีภายนิดนะก็ขอนำเอาเรื่องราวตั้งแต่สรุปในการนี้มาอู้จ๋าการมหาญาติเวสสันดรจาดกญาติโยมทั้งหลายเขาฟังกันมาถึงตอนนี้กันที่8ละเริ่มตั้งแต่พุทธดีขอปอนรับเริ่มตั้งแต่เปิดพระเวสสันดรฮือตาลจ้างเผือกแก้วเปิ่นพักใสไล่ส่งฮือออกบ้านออกเมืองตลอดจนได้ไปฮือระหว่างเดินทางก็มีพราหมณ์มาขอหลัดจะลดขอม้าขออย่างพระองค์ก็ประทานฮือจะล่วงสุดมามีรถมีอย่างก็ต้องเตียวเข้าป่าเพื่อที่จะปั้มเปงไปปั้มเปงป่าละมีธรรมอยู่ในป่าในเขาวงกฏในระหว่างที่ไปนั่นเปิ้นคืออจุตาฤาษีคือพราหมณ์เจตบุตรรักษาป่าไม้บ่คือบอกทางไผจะมาขอมาถามก็ห้ามไปรบกวนห้ามไปอู้ไปจ่าบอกต่างฮือพราหมณ์เท่าชูชกในการชูชกที่ประเทศปัตตกีนะก็ได้เข้าไปขอไปสู่อย่างไปขอตอนนี้เข้าไปในตอนที่พราหมณ์ชูชกนั่นก็ไปขออันถามตังโดยจุได้เล่เพทุบายคือกับพรานเจตบุตรว่าเป็นราชทูตของพญาสรีสนใจพรานเจตบุตรก็ลงเชื่อบอกต่างฮื้อป่ายปอเลี้ยงเข้าเลี้ยงน้ำเสร็จจนกระทั่งไปถึงยังที่อยู่ของอจุตฤาษีอจุตฤาษีก็บอกหนทางฮื้อไปแหมว่าไปทางนี้เนอะท่านจะต้องเดินลัดเลาะป่าไม้ไพศาลอย่างกันจุลโปนมหาโปนที่โจปตะกี้เป็นการพร่ำพรรณนาป่าไม้สัปปะสัปปันมีหันมดนกนาอูกาไก่ก็มีนะหันมดส่องกันที่ปันปตะกี้จุลโปนป่าน้อยมหาโปนป่าใหญ่ตอนนี้มาถึงยังกันกูมลบันมาถึงตอนที่พราหมณ์ชูชกเดินตางใกล้จะถึงที่อยู่พระเวสสันดรเวลานั้นเป็นเวลาพรบค่ำตะวันจะตกดินแล้วผู้พราหมณ์เท่าชูชกถึงแม้จะเป็นพราหมณ์ชูชกแต่ปัญญากดีเยี่ยมหูจักแก้ปัญหาเอาตัวรอดได้มาถึงตอนนี้ค่ำมาแล้วพราหมณ์ชูชกก็มาเกิดว่าเวลานี้พระเวสสันดรพระนางมัตสีหรือว่านางปทีกันหาจารีก็จะต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมกันแล้วถ้าเราเข้าไปขอกันหาจารีในตอนนี้พระองค์เวสสันดรคงฮื้อแต่พระนางปทีนั้นคงบ่ฮื้อแน่นอนเพราะลูกเป็นแก้วตาดวงใจพราหมณ์เท่าชูชกก็เอาผ้าขาวม้ากับเมืองห้องพระตองมามัดเป็นเปรบนแง่ไม้แล้วก็นอนอย่างที่เฮาหันหูบในวิหารน่ะนอนเอามือไก่หน้าผากไปดีค่อยเกิดห่วมมันเนาะเขาจะเอาเกลียวตกมันยวะบึกน่ะมันบันเตยห่วมมันสกรรมเวลานั้นพระนางปทีก็เกิดนิมิตฝันขึ้นในภาคกลางคืนนั้นฝันว่ามีพ่อชายคนหนึ่งนุ่งผ้ายอมฝาด2 ผืนหนึ่งนุ่งตางในผืนหนึ่งสบายไปนอกเอาดอกไม้แดงเน็บหูเข้ามาหานางมาถึงมาพูดพร่ำทำเพลงอย่างละก็มาเอาไม้มีดดาบน่ะมาตัดแขน2 แขนของนางวักเอาแก้วตาและดวงใจของนาง
เสร็จเรียบร้อยได้สิ่งพึงประสงค์แล้วก็ล่นหนีไปพระนางบัทีก็สะดุ้งตกใจตื่นขึ้นนอนต่อไปกับบรับสังเกตพระญาติโยมอีป่อยแม่ครูบาอาจารย์เวลาเขาฝันบดีนะมันตื่นนอนบรับปิ่นไปกับปิ่นมาพระนางบัทีก็เสี้ยนเดียวกันกรรมฝันนี้มันจะเป็นกับไผ่กับเฮากับลูกกับเต้ากับพระเวสสันดรจ้ะแล้วไผ่จะมาแก้กรรมฝันให้หายสงสัยพระองค์นึกได้กะพูดจะแก้สงสัยในป่านี่คงมีภัยที่จะปล้นพระเวสสันดรก็เลยเอาผ้าห่มกันหาจารีลูกเต้าแล้วบรรลอแจ้งขวายละไปถึงเมื่อคืนไปถึงที่อาสโลมพระเวสสันดรคือป้านอนกันคนละหลังผูกมัดสัญญากันมีอะไรไม่มาหากันในยามค่ำคืน จะมามาจากันเฉพาะเมื่อวันเมื่อค่ำเมื่อคืนแดดร่มลมตบและอยู่ของไผ่ของวันเนอะในตอนนี้นางบัทีมาโต๊บต่อยประตูพระเวสสันดรก็นั่งปั่มเปงภาวนาพอได้ยินเสียงประตูเวสสันดรท่านเจ้าก็มาวินิจวิเคราะห์ว่าเด็กเดินจะไผ่มาต่อยประตูเฮาในธรรมบนบอกว่ากันว่าผีต่อยตังบนกันว่าคนต่อยตำกลางกันว่าสัตว์เดรัจฉานต่อยตังลุ่มเนี่ยญาติโยมอันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆนะเมื่อคืนเขานอนบ้านฟังประตูถ้ามันดังตังลุ่มไม่ต้องลุกหมาบุญเข้าตะไฟถ้ามันดังตังกลางนะขโมยขโจรจะมางัดแต่ถ้ามันดังบนหิมคือบุญกับบัตรลูกอะถ้าลูกมากระเดียวหัวโกนแน่นอนเปรตมันสูงอย่าผีต่อยตังบนคนต่อยตังกลางสัตว์เดรัจฉานต่อยตังลุ่มเงี่ยงหูฟังไปโอ้นี่เสียงตะกลางเป็นโคนรู้นี่ก็ถามมาไผมาต่อยประตูเฮาเด็กเดิงเกินจะดิพระนางบัทีก็บอกว่าโอ้ข้าน้องมาเจ้าพี่เหยพระเวสสันดรได้ยินยันพระองค์ก็ถามมาเอาตกลงอนัตสัญญากันแล้วไปเจ้ากันน้องว่ามีอย่างเขาจะมากันในยามค่ำคืนจะจะจากันในยามบุวันเป็นจะได้น้องลืมคำมั่นสัญญานั้นบัทีแม่เจ้าก็บอกว่าเจ้าพี่เหยที่ข้าน้องมาหาพี่ในค่ำคืนดึกดื่นจะนี้ไม่ได้มีด้วยกามะตัณหาราคะอะไรอย่างเด้อที่น้องมาตัวนี้เพราะว่าข้าน้องฝันหายพระเวสสันดรได้ยินก็ว่าฝันหายก็บอกอันกับน้องอยู่ตนอกเพิ่นเปิดประตูเข้ามานั่งกันนะอยู่คนละฝั่งฝาบอกพระนางบัทีเล่ากำฝันนางบัทีก็เล่ากำฝันตั้งแต่ต้นจนจบพระเวสสันดรก็เอากำฝันนั้นมาวิเคราะห์พิจารณาอะไรเล่าอย่างเล่าที่ฮักที่เฮาฮักเหมือนแก้วตาเหมือนดวงใจเหมือนแขนซ้ายเหมือนแขนขวาสิ่งเหล่านี้ก็คือลูกอันเปรียบเสมือนแก้วตาและดวงใจของพ่อแม่เปรียบเสมือนแขนซ้ายแขนขวาของพ่อของแม่พระองค์ก็มาคิดว่าวันพวกนี้แก้วตาดวงใจคงจะลุดคงจะมีภัยมาขอเอาลูกเอาโลครั้นจะบอกแม่นางบัทีตามซื่อก็กวนนางบันีไปป่าจะเฝ้าฟูมฟักอยู่กับกันหาจารีพระองค์ก็เลยบอกว่าพระนางบัทีเหยกำฝันนี้บะฮอนบะหายเนอเป็นกำฝันที่ดีเมื่อก่อนแม่นางอยู่ในผาศาลราชมนเทียนถึงเวลาก็มีข้าทาสเจนาอำมาตย์นางนาสนมเอาข้าวปลาอาหารมายืดโยงมาถวายบัดนี้นางมาอยู่ในกลางป่าง่าไม้ธาตุต่างๆก็แปรเปลี่ยนไปจะนอนก็นอนง่าไม้นอนใบเต็มอิ่มเต็มยังบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆธาตุเปลี่ยนแปลงไปก็เลยทำให้แม่นางฝันปีกไปเตอร์เนอร์ไปนอนกับลูกกับเต้าเหียพอแม่นางบัทีได้ยินจะก็คลายความโศกาอาดูลสงสัยไปพ่องปีกไปนอนด้วยกันหาจารีจนกระทั่งรุ่งเจ้ามานางก็ปฏิบัติกิจวัตรหน้าที่ด้วยการเตรียมน้ำสวยหน้าแปรงสีฟันไม้สีฟันจะเตรียมผลหมากหลากไม้ไว้ให้พระเวสสันดรไว้ให้ลูก1-2ได้ครบได้ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าป่าเพราะว่าบ่ไปก็บ่ได้ผลหมากหลากไม้ก็หมดมีรับมือต่อไปจะไม่ได้กินหลังจากนั้นนางก็ได้ห้องลูกทั้งสองคือกันหาจารีมาสั่งมาเสียไว้ลูกเฮ้ยแต่คืนนี้แม่ฝันบดีนะลูกเนอะกลัวจะเป็นอันตรายกับลูก
ขอให้ลูกได้เล่นอยู่ไกลป่อพญาจะไปเล่นไก่หูไก่ตาเนอะตีน้ำตีอย่างก็จะไปจะไปขึ้นต้นไม้ต้นตอกเนอะป่อว่าอย่างก็ให้ลูกได้เชื่อฟังเนอะแล้วก็สั่งพระเวสสันดรแห่มปี้เหยขอให้ปี้กำชับกำชาเป็นพิเศษจะไปให้ลูกได้ไปไก่หูไก่ตาเนอะน้องกลัวว่ากำฝันนี้มันจะบดีจะบังเกิดขึ้นได้จากนั้นนางก็เอากระเช้าเอาเสียมเอาผ้าเข้าสู่ป่าไปหาหัวหมากหลักไม้อันเป็นกิจวัตรที่ปฏิบัติเวลานั้นพราหมณ์เท่าชูชกได้โอกาสสมัยการอันเลิกงามยามดีก็ลงจากงามไม้ล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางเข้าสู่อาสลมพระเวสสันดรพระเวสสันดรได้หันก็โอ้วันนี้พราหมณ์มหารัตวาก็มาวันนี้ก็ปะเห็นละก็ถามบะพราหมณ์คนนี้ลูกที่ไหนไปจะได้มาจะได้แต่พราหมณ์ชูโชคนี้บอกอ้อมค้อมบอกไปตามซื่อตามตัวว่าโอ้เฮามานี้เพื่อจะมาขอเอาลูกของท่านคือกันหาจารีไปเป็นข้าใจพระเวสสันดรได้ยินก็ไม่สะทกสะท้านกลับดีใจว่าโอ้บรมโพธิสมภารจะเกิดขึ้นนี่ก็แต่ว่าบอกให้พราหมณ์เท่าชูว่าโอ้ขอรอแม่นางบัทีปิกมาก่อนเนาะจะได้หยาดน้ำหมายตาลโมทนาบุญร่วมกันได้ยินจะอี้พราหมณ์ชูชกบอกไม่ได้ถ้านางกลับมาเราไม่ได้แน่นอนก็เลยเราอบรบเราขอว่าบ่ได้ท่านเจ้าถ้านางบัทีปิกมานะนางตืบฮือยังที่นางจะฮักมาเต้าลูกอ่ะเพราะนั้นถ้าพระองค์จะถวายจะมอบก็มอบตอนนี้เลยขณะที่ดึงพระเวสสันดรกับปุพามเท่าชูโจกอู้จากันหาเดจารีก็ซึ่งอยู่ใกล้ๆได้ยินเกิดความกลัวสองพี่น้องก็ปากันลงไปลบซ่อนอยู่ในสระในหนองน้ำพอพระเวสสันดรอนุญาตโปร่งปันเฮือปุพามไปเสาะหาบปะก็ไว้ปีกมาเดือดมาว่าพระเวสสันดรโอ้ท่านเจ้านี่บดีมือถือสากปากถือศีลอู้ขยิบตาให้ลูกทั้งสองหนีไปเหรอไปลบไปซ่อนเหรอเมื่อบ่ฮือยังบอกแต่แรกพระเวสสันดรก็บอกว่าโอ้บ่เป็นอย่างเนอะเพราะเปิ้นหูด้วยญาณของเปิ้นละพระพามอยู่นี่รอเฮาหูลูกเฮาอยู่ที่ไหนนิสัยใจคอลูกเฮาเป็นจะใดจากนั้นเวสสันดรท่านเจ้าก็ไปเรียกไปร้องไปห้องเอากันหาจารีขึ้นจากหนองน้ำหนองบัวแล้วก็มาหยาดน้ำตกเหนือมือพราหมณ์ตานกันหาเดจารีเป็นตานเกปุพามเท่าชูชกพามเท่าชูชกได้รับเรียบร้อยก็พ่อไหนไม่ได้ไหนได้เครือเขาเถาวันตำใกล้ๆนะก็มามัดแขนสองกุมารจักลากบุบตีไปพระเวสสันดรท่านเจ้านั่งพอกระบิบทีแรกอดไม่ได้หรอกลุกไปเอาดาบโอ้ปู่นี่มันเป็นภัยที่ไหนเฮาเป็นปอดแต่เฮาบ่เคยบุบเคยตีลูกเฮาซะเตื้อเดี๋ยวฮื้อตาลแล้วมันจะมาย่าอี้ลำเดือดต่อหน้าต่อตาเฮาแต่ด้วยหวังบารมีธรรมบรมโพธิสมภารหักห้ามใจว่าฮื้อไปแล้วเป็นสิทธิ์ของเปิ้นจะเอาไปอย่ากระตามใจของเปิ้นเฮาฮื้อไปละมันเจ้าของเฮาละอันนี้ญาติโยมทั้งหลายเนอะเวลาตาลแล้วอย่าหวงตาลแล้วอย่าห่วงฮื้อไปแล้วจะเอาไปยัยก็จ้างเปิ้นตุนี่กูตาลเอากูไปหวดกูตาลไปซื่นไปใจตาลแล้วมันต้องห่วงปุพามเท่ากับมัดเอาแขนสองกุมารจักลากบุบตีไปเข้าป่าไม้ไผ่สนไปซองกุมารกันหาจริจำเป็นให้หอนบอลตุก ติดตามปุพามเข้าสู่ป่าไม้ไปนี่คือเรื่องราวในตอนนี้คือผูกที่8กันกุมารบันแต่เป็นภาคบรรยายให้ฟังเนอะจะได้หูเรื่องตัวถ้าฟังไปหอนตัวเหินไปเหินมาเดียวกับคนสะทากงับเหล่าเงารับกะงกล่ะตอนนี้ก็จะได้ใส่กาปายแล้วก็เดียวจะได้ฟังกันมัดซีหรือกันบัทีต่อช่วงนี้ห้ามรับเนอะไฮไลท์ก็เดียวก็ท่านพระครูประหลัดทีนวัดญาณสิทธิวาทีครูบาฟลุกแห่งวัดยางกวงจะได้เป็นองค์เทศนาตอนนี้ก็เดินทางมาละก็จะได้ใส่กาปายฉลองศรัทธาสักเล็กหน่อยเนอะกุมารบันกา
กว้างปางเมื่อพระเจ้าจะก็มายกยืนยอตันแผ่นดินดานอันนะก็ปอไหววันก็ฟ้าก็มารู้วันนาร้องสนั่นเนืองนั้นวิสันตลาตานนาตาก็มาตอดพระเนตรเล็งหาสัพพัญญูตัญญันอันเลิศแล้วก็มากำเอาแขนส่องลูกแก้วหยาดน้ำมาแล้วต่อตันส่วนว่าส่องกุมารน้อยก็มาสะอืดอ่อนหายเพราะว่ากูตึงหาแม่ออกทางที่ยังไปป่าไม้ไปแห่ต้นมาเมื่อแม่จังไปป่าไม้แม่ก็มาสั่งไว้ว่าจะได้ลาสาอย่าได้ไกลกลาหนีไกลตาจากห้องขอฮือส่องพระปิยน้องอยู่กับป่อพายเนส่วนพ่อก็มาฮับเอากรรมมาเจอกับแม่มาติลาว่าดังมาบาดเดียวหอนี้จะได้ว่าลูกแก้วแก่พระเจ้าส่วนว่าพระปิตาผ่านเพวกันแม่มาติมารอดนาแล้วขอฮือพระปอเกี้ยวจุงก้อยบ่ออกางามแม่อย่ามีความโศกเศร้าขอพ่อแม่เป็นเจ้าจงก้อยอยู่ที่
ข้าว่าก้อยอยู่ก่อนเตอเนอป่าไม้ดานดงนาใหญ่อย่าท้อมีตังบุพผาใหญ่น้อยและหมู่มาลอยว่าก้อยอยู่ก่อนเตอเนอสลิดสะเลงอุ่นอ่อนหอมกระหสุลปีญาไข่กรีกจังดอกได้เหินแหนนาฟ้าและขาญอมบันดอกเก่าดอกเงะเกตเก่าสันทาดอกรากีบานเบ่งโซมีตังจุมปีจุมปากามย้อยก็แม่หอมตัวน้อยดงมีตังเอื้องจางนะเอื้องคำเล่กาโลโหตั้งสามปอยดงและสามปอยบ้านดังเอื้องแห่งก้างฟ้ามันเอื้องตีนเต่าและหนอตาควายมีตังเอื้องตกโตไหลมุ้ยหลวงมุ้ยน้อยมากปูห่วงหลวงลาที่เป็นดอกยังยาย่อนห้อยมีสีแดงงามใหญ่น้อยยามเมื่อฝนตกปงบ้าเงาเรียกควันโมโตนนามา ยามเมื่อหล่นบายสุยสหจุกกะลุยดอยก็แม่ของคอยขอดคองโอดเถิดลำมาลงแจ้งคอยลอยเห็นยังไพรจีจอลำมาลงปุ่นดีโศกต้องมองจะเลี้ยวพอไปตั้งใด
ก่อนแต่เมื่อหมอกุ้มพอไปแห่ตังพระราชวังควงคุ้มพระบรรณนอสลาสุริยะเกียวก็มาลงไปแล้วอาบัดเกียวแม่ก็มาอยู่ไกลตาว่ากันหาเฮยกันหามาเวยเวยมาละปีอยู่เพทาเจ้าคำก็คำมานี่แล้วแล้วควรจะดีงีบและดีนอลนฝูงโมลินก็บินเล่นมาต่อฝูงบุเหลือบยุงยอมก็บินละมาใกล้สุดแต่เมยข้างอยู่บ่อยไม้ก็ปอปลิวยัวยวนโลมาเป็นตุกขังกับผู้พามอาธรรมบ่ใจน้อยเหตุใดปัดพรากจากพระยอดซอยแม่มาดีลาสองพระพี่น้องก็มาเนตรน้องน้ำตาก้อยยังไกลกลาที่ตามพรำปู่เท่าเอิ้นสั่งแล้วแล้วติดตามปู่พระไปว่าหันนั้นเลนะกุมลาปปังเนติตังขีญาอันกล่าวเทศนาสังวันนันนาจากห้องเหตุยังกุมาลบานอันประดับประดาไปโดยกาถาว่าได้101พระคาถานิทิตาก็บังคมสมเร็จเสด็จหันทะมายังสาธุการังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุเอาจนได้เฮ้ยกุมารบันยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่เนอะจากนี้ไปนะครับกราบอาราธนาคณะสงฆ์ตำบลหนองหอยอันมีท่านพระครูบัณฑิตวชิราภรณ์เป็นต้นแล้วก็คณะสงฆ์ตำบลป่าแดดหลวงพ่อพระครูภาวนาวชิรธรรมเป็นต้นเด้อกู้วัดในตำบลนะครับทั้งป่าแดดและหนองหอยทั้งป่าแดดและหนองขึ้นไปถวายเด้อครับกับนิมนต์เลยครับทั้งหนองหอยป่าแดดนะครับนิมนต์เลยนะครับก้อยๆเนอระวังมันตางมานี่กันเนอนะครับยกขึ้นไปเนอคราวนี้แม่จินดาเมืองแก้วเอาหมอนมา2 แก่น
แม่ถวายอันนี้แกนน้องเนาะพระครูวิสิตเอากันไหนกันมหาราชอ้าวแม่พรนิพาปีไหนปีนี้กะแม่พรนิพาเป็นเจ้าตาปีไหนปีวอกมาทีเนาะรอมาทีก่อนเจ้าของมาทีนั่งละเดี๋ยวเรียนเชิญคุณนิ่มนวลรอดเรือนนะครับเข้าถวายมอนเนอะครับเรียนเชิญครับจากสระปีเนอะนะครับน้องสีแจงเก่าน้องสีแจงใหม่ เรียนเชิญเลยครับคุณนิ่มนวลรอดเรือนนะครับขึ้นทางนั้นก็ได้ครับผมครับขึ้นทางนั้นก็ได้ครับถวายมอนเนอะครับเรียนเชิญครับเข้าถวายมอนเลยครับเข้าได้เนาะวันนี้ป้อนานดุสิตชวชาติก็มาเนอะเดี๋ยวถวายมอนกันมาซีนะครับกลับเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญกลับมานั่งที่รับรองนะครับเดี๋ยวจะได้รับพรจากหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาภรณ์เป็นลำดับต่อไปนะครับนิมนต์และเจริญพรเจิญทุกรูปทุกท่านตั้งอกตั้งใจรับพรเนอยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังปะกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาบัดนี้หมายมีคณะสงฆ์ตำบลหนองหอยคณะสงฆ์ตำบลประแดดร่วมกับญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำมายังมาดุบุพามาลาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนกีฬานปัจจัยไตเนวัตถุตานท้าปนาถวายเป็นตานปูจากันเตศกันธรรมมหาเวสสันตละจาดกกันทวน8จิวกันกุมารบันบันนี้ก็มีธรรมเมตตาปฏิกหากาหะปะแล้วเจโตปณิธากรรมกรรมภาธนามีด้วยประการแสดงสมิจันตุจุงปันอุดมสมสาราบุตรที่ไปทุกอย่างทุกประการบุญาภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองทุกรูปทุกท่านอยู่ดีมีสุขเจริญไปได้อายุวันนะสุขะบรรไปตลอดที่รายการจุงจังมีเตียงตลีสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวนตาลโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุกับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ประธานดำเนินงานในวันนี้กับเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากุมารบันกันท่วน8จบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ลงมาที่พักที่รับรองเนาะนะครับเดี๋ยวถ้าสงฆ์เจ้าได้นำจตุปัจจัยต้นลงไปเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อลงมาแล้วจะได้กราบไหว้สารัตนานะครับท่านพระครูปลัดธีนวัฒน์ญาณสิทธิวาทีนะครับเจ้าวาดวัดยางกวงจะได้ขึ้นธรรมาสน์เพื่อจะได้แสดงพระธรรมเทศนากันเสียงดีนะครับกันมัสซีกันนะครับท่วน90 พระคาถานะครับคณะสงฆ์ตำบลต้าศาลาหนองปากคั่งนิมนต์ท่านพระครูปลัดอานนท์อภิชาโนด็อกเตอร์ได้จุดเทียนประจำนะครับปีเกิดนี่เนอะนะครับสำหรับมัดซีปีวอกเนาะนะครับสู้ซาถาโถมไปอยู่นครพนมมุเด้อเป็นที่จ้างที่เปิ้งท่านพระครูปลัดอานนท์มีไหนครับนิมนต์ครับกับท่านพระครูปลัดอานนท์อภิชาโนด็อกเตอร์เนอะนิมนต์ครับเจ้าคณะตำบลหนองปากคั่งต้าศาลานะครับ
อันนี้มนต์ท่านพระครูปลัดธินวัตรญาณสิทธิวาทีครูบาเจ้าฟุกนะครับนิมนต์วันนี้เราจะฟังเสียงดีอย่างแต่เด้อวันนั้นกันลงน้อยเดียวนะครับมอกซ้ำนี่นะครับวันนี้จะเอาแต่นะครับเทศมาทีนะครับอันนี้มาทีพนุ่มอยู่เนอะนะครับปึ่งอุ่นนะครับนครพนมพุ่นเนอะนะครับปีสันทัดมาบอกกาเขินค้างเป็นวอกแก่นก้าตาคมว่องไวควายคว้าสู้ซ่าถาถมจุธาตุพนมนะครับเขาเรียกว่าเป็นดินแดนแขวนกว้างนครพนมคนจมอวดอ้างนับถือลือชาเอาอดเนาะกันนี้แม่นะครับพรที่พาเกิดปีนี้เนาะนะครับอาจารย์ปรัชญาใส่ต้นละหมื่นเนอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับฟังเทศมัตสี90 คาถาปีสันปีวอกปีก้างปีลิงนะครับนครพนมพระธาตุนครพนมเป็นติจุเนอเจ้าแพทย์ตรงนี้อ่ะเจ้าแพทย์อนุนถึงเจ้าแพทย์นะงิติมัตถิแม่มัตถิแล้วบัดนี้ก็มาเถิงมาทีวอนกันทวนเก่าแปงมือพระเวสสันดรตานาตาได้ฮือแตนสองลูกเท้าเต้าแก่พระเจ้าพระนางมัททีก็มาริร่ำไห้แสนโศกาเวทนาโศกซอยเพราะบัดหันแน่ลูกน้อยลูกงาน้อยล้นเล่นอยู่ในศาลาหมดสินอดจันแนดนาไทยจึงเตียวเข้าไปแถมหาว่าจะลีกันแห่ไปไหนจะเจ้านางก็มาสำร้องรำให้คืนแถมแล้วเล่าเมื่อหูว่าพระเวสสันดรเจ้าได้ฮือลูกเต้าตอดนาเตตานขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้บานตูน
แผ่นแผ้วขึ้นนั่งทำแม่แอดแก้วแล้วเตเตสะนะธรรมขอได้เมตตาใส่ละใส่กาบและละบำทำสัก2 3 4 5 6 7 8 9บังกันว่าพระครูปัลลัดทีนวัดสิทธิวาทีของหมู่เฮาอิดในก็อ่อยย่อออกมาเยอะแล้วก็อ่อยตั้งนะโมไปธรรมังธรรมังอนุกรรมอิมังปะจังอาราธนังกะโรมาอังเจริญพระบรมธาตุตัวลานนาเจ้าเจพระเสตังขมณีสาโลปายโกนพระธรรมคำสอนเจ้ามีไว้ปกห่มเกล้ามงบนโกนพระอาลิยสังฆาเจ้ากรรมโจตโยมเยสุขใจตัวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกลาขจัดภัยมารเถิดนะมามิเสลาสะ
หังวันตาใส่ก้าวไว้พระเตลัตตนาทลายแก้วเจ้าสิงอาสาองค์อาจเฮือแล้วเสียยังความพาโสเปื่อเฮอเป็นนามิงมงกลสืบไปนาขอได้ขจัดปัดเป่าเสียยังสัพพสันเนียดจังไรจุนนาขอมนุษย์ในโลกและได้อยู่สุขเจริญบ้านขออันเจนาเทวดาเจ้าจุตนไปบนหอนอากาศกว้างไปใต้ลากงานเถิงพระแม่เจ้าทอันนี้เทวดาเจ้ารักษาวัดวากรรมเขตรักษายังพุทธสถานตตินิโยตนขอจงมาโมตนาบุญกับศรัทธาว่าอันที่ได้ประกันมานั่งฟังธรรมมหาเจตนาเวสันดรในวันนี้นะ
เมจอกเมใจวันนั้นแลนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปะนะตังลัญญามหาปัตตะเวงุณเตตวะพระมานันสะปิญญาปุณเตสุเตเนโสญวะพระมาลุกาเอกาโกลังอลังจัตตังอโหสิลัมดัมดัมมัตเตสนามาดังมาเตกันตนเข้างานพระพุทธเจ้าแห่งเดชานามาส่วนว่าพระญาสปัญโยตัญญานันพระเสริฐอันพระโพธิสัตว์เจ้าตนลำเลิศแห่งพระดานังเอาปิญญาปุณเตสุในมือพระยาเวสันตาละตนผ่านเปลวงานพระสาเนโลกแก้วเป็นตันแผ่นเด่นดานนันนาสังขารญาว่าได้สองแสนสี่หมื่นโยชนกานันนาก็มาลองวันไหวไปมังโกละหนเป็นอันหนึ่งอันเดียวทลามตัวถึงพมมาโลกโงสิก่อเกิดมีปาดาเวไววาโดยงานโลกลังอังกาลานเป็นตันแก่พระมานาจารย์ผู้เท่าอนาคมมาตาและเขามาขอนั้นเลเทวดาทั้งหลายมวลหมู่ตนนโยงหิมปานได้ยินเสียงสารเวลาแบบใครแห่งแก้วแก่นได้ทรงเสลียงอันพรำบุบตีจำกว่าพรำเต้าดาจำไปแต่ว่าดามีหัวใจปานจังแตกโลนลายเลือกังวลเป็นโกลาหลมีมากจริงออกปากเจนจาเพียววานางมาเดนมเนาสะเดินเข้าสู่สันละเมื่อยำวันหลอนบงอันสองโซปันปิดทองนายแห่งอง
และนางพญาก่อนจังให้ทำหาเล่ากันว่านางลูดเล่าว่าพระเงือลูกเต้าเป็นตาก็จากแลนไปตามลอยตีนั้นใหญ่งานนั้นน้อยยังขังคอยแลนไปงานนางพระยางก่อนจากลำบากเสวยทุกอย่างเลือนใจเทวดาป่าสลายกันดังนี้แล้วเจียงบังคาเมื่อเทวาผู้สามตนเวเศษว่าสุเจ้าจงไปกายก็เป็นเนื้อเนสามตัวมีโลปังกว่าเครื่องขามเยี่ยมเป็นดังจังกันกามเต้นเด่นเลตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีงามนาตนหนึ่งเป็นดังเสือคงเดาอาจเอาคนและตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองยนเป่าปามตัวกระหยาบเลื่องไปนอนเนืองไขว่ควางตาตีลางนางมันตีจังดันกิเลเตียวตองอย่างเงินนางอาตาแม่ยองเตียวมาก็มีแรงอาตาเตตาโยแต่ว่าโบตาเทวาโบสามตนสักสานก่อนละเมาโอวาทปาลิยายแห่งเตวาดาตังอาลามนโมตนนาโยกิมปันได้เงินเสียงสารเป็นลาบสางเงินอาบน้ำตาคนคุณหน้าใจน้อยแห่งย้อนซอยสองสลีเกิดจะลีงามเลิศแล้วกามนางนอกแก้วกันอาเทวันดามีหัวใจจมเจินเทวาผู้สามตนตื่นจมบ้านก็มาเนละมีดเป็นเนื้อเจียงคานสามเสียงใหญ่ลำยิงเบิ่งกว่านังหัวปองเครื่องขาเป็นดังจังกันกาบเตดิเดตนหนึ่งมันเตเปโคส่วนวันนางลาเจมาเตสันเลเยาวายอดนางขานิ่งหลอนกำฟานปูนาสะจันเป็นต้นฝันลายโสเตเดเลกวนกูราชมาเตงอาเงือใดยังลูกไม่เล็บเลี้ยวปัญญามตาวันพอตกต่ำจังไกลคำลำตากูจังสาแหวงอาเงือใดยังลูกไม่เล็บเลี้ยวปันกูจังปันเมื่อสูดในแก้วกูสันลาลิบเตือนนางมาเตมิตอนอันสันหลอนลาปันไปมาเจ็ดน้ำตาหยุดใจนางก็มาลองลำให้เขามาสู่สายอดยิงนางเต้าจริงโปดองกาเจ้างันใส่ลูกไม้งอยป่าไว้เพื่อจักชาน
นางก่อนเล่งอ่านพระนางทำตนปอบอกไว้นาลอนเจียนจ่าบอกอันทรงพุทธาโลกเกนางมาเตปันเปลก็สำลองให้ทานัดใจนามาตาลอาบนาพระโสภาเจ้าฟ้าพิวตาบ่ปากจิ้มข้าเมื่อยามวันกานาปโลเทคืนนี้และลงสายฟ้าปุ่งเรื่องลายขาดเตียงจังตายมอลานาใจข้าขานเป็นเพียงยำปนดีผูกเจ้าตาพันลานจันเจ้าก็ห่างจังอ่านบ่อยาจันและนาอาตามังอาสันโตมานันพระมหาสันเจ้าก็ขานิ่งนายเจ้ามาติสลีนอนนาวลากโลกเต่าเลือขนาดจังตันสุกางันหยาบจังกำลาบนางปัญญาเงือกไอสินิห่างอันใหญ่ก่อตันต้อยใส่และกำวานานุมันติวลาโลหาราชาปุเตญาสนิดังนิวาโดลาราชมาเตถ้าลองสมเดสร้างสารเป็นโลงตามลาเลือสานั่งนี่ไปป่าแต่เจ้าเตียวแต่เต้าคนเดียวมึงจริงเตียวมายามคำตะวันทุกตามปนเวลาดังเป็นจาลานาโดนิโสจังเป็นโตดแก่กูเหลือว่าจังได้แก่มึงนางอันจะเดินทางกลางป่าไม้ทุกแหล่งไหลดงใครจังมีคนใดไปโลเม่นวันนางไปเป็นจูจังมีไพรอ่านในมาวันปากกลางผ่าเตต่างดงดอนลอยวันนางนาไปลาดอยปราณป่ากินนาลอนมีดังที่พาญาดอนวันนี้จรเลือดแหลไปแอวแวแก่ละสีหลอนนางมีใจบ่ตางได้สลังเป็นพวนการทำการบอกควรเป็นแปลกประใจฟงแต่งเสียสันติบัดนี้ทะเลมาวอนร้องไห้เด็กข้ากูปีจ
จังดานอนเนจาดูลาลาจามาเตดาลมสมเดชและล้วนลังคานาถูกทวนปอตานางไปหาว่ามันและลูกไม้ทุกแหล่งไหลดงไพรบ่มีคนใดจังไปโลแมนว่านางไปเล่นจู้จังมีภัยหาในหิมมาวันปากกว้างกังปาเตตานดงดอนลอยว่านางไปเล่นจูลามายาเมตังเตปัญญาดอนและละสิจรบรันป่าลอยว่านางไปเล่นจูลามายาลอยว่านางบ่แนงนาขึ้นลอดจองใจจอดนั้นได้ลูกใส่ใจลืมเกิดลูมัวไปเล่นจูเลือดลืมผัวสนุกสมหัววอนยิงคำแล้วจริงดำมาผู้ใดนาจังอ่านมึงนางแม่ลับลีแก่ดงนามึงนางจุงมานีโกจะเก่าจีให้มึงฟังกำไปหลังอันคนเล่าไว้ว่าจังปังจังนี่เสียเถื่อนย้อนว่าจังปูเพื่อนบ่มีลายแก้วคนใจรวมโลเมียไปเล่นจูหลวดลืมผัวก็เพราะว่าผัวใจดีราชเสียจังนี่เสียดอยก็เพราะว่าดอยงานนั้นบ่มีโลเปปากคำปาจังนี่เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำมันนั้นบ่มีปื้ดตมสลมจังนี่เสียคู่ก็เพราะว่าคู่นั้นใบนกจังนี่เสียต้นไม้ก็เพราะต้นไม้บ่มีลูกลวงลายกวางทลายจักนี่เสียเหล่าก็เพราะเสือคงเต้าไตเตียวโจงลาจักหงจังนี่เสียสลางก็เพราะสลางอันนั้นบ่มีดอกบัวแม่ยิงเปินปาจากนี่เสียผู้ก็เพราะว่าผัวขี้ลายหาเข้าของบ่ได้แม่ยิงงานลาดูแควนเมียไก่แก่แนงได้ก็เพราะว่าผัวบ่จ้างเบี่ยงบายแล้วคงควายกำโบราณคนต่างหลายกล่าวไว้ก็มาได้แก่ตนกูนี้และนางเฮยก็มีโดยป้ากาดังกล่าวมานี้แลนางลำดับลำดาพระธรรมเทศนามาลอดเติงถึงกันท่วนเก้า
ชื่อว่ากันมัททีมีทั้งหมด90พระคาถาก็พรรณนากล่าวถึงพระบรมโพธิสัตว์เวสสันดรเจ้าหลังจากที่ได้ฮือตานพระกันหาจารีไปแล้วในระหว่างนั้นพระนางมัททีก็ยังบ่ฮู้ว่าบัดนี้พระสวามีเจ้าได้ตอดลูกทั้งสองฮือเป็นตาลแก่พราหมณ์ชูชกค้านว่าแม่มัททีปิกมาบหันลูกญาติโยมท่านทั้งหลายท่านจึงบอกว่าแม่ลูกเปรียบขี้มูกกับหูดังจะจากจะหนีกันไปนั้นก็เป็นเรื่องอันยากบัดนี้เมื่อแม่มัททีปิกมาบหันลูกก็ระทมอยู่ในใจแม่ปิกมาแล้วโดยปกติวิสัยของลูกทั้งสองผู้กตัญญูแม้นได้ยินฝีพระบาทพระแม่เจ้าย่างต้องเต้าเข้ามาสู่พระกุฏิก็จะรู้ได้ว่าบัดนี้แม่ปิกมาแล้วพระกันหาจารีจะออกไปต้อนรับขับสู้แม่จ๋าวันนี้อิดก่อแม่เป็นได้พ่องได้อย่างมาวันนี้มีชมพู่ก่อวันนี้มีทุเรียนก่อวันนี้มีมะม่วงก่อตามภาษาละอ่อน2พี่น้องท่านทั้งหลายจะทราบหรือไม่ว่าพระแม่มัททีในทุกวันถึงแม้นว่าจะอิดหิวขนาดไหนครั้นปิกมาถึงได้หันหน้าลูกทั้งสองก็ประดุจดังน้ำทิพย์ฉลมใจความอิดความหิวความเหนื่อยก็จะจางหายลงไปได้แต่วันนี้สวรรค์บ่เข้าข้างแม่มัททีเลยแม่ปิกมาบหันลูกทั้งที่วันนี้แม่อิดอย่างที่สุดญาติโยมทุกท่านปิกมาบหันหน้าลูกอยู่ที่ไหนตั้งใดบ่ฮู้เป็นตายร้ายดีแม่บ่ทราบไปถามพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็บ่ฮือบ่สักอย่างแถมบ่ปอก็ยังมาตำหนิว่าร้ายก็ยังในธรรมที่ว่าตะกี้ละที่จริงพระเวสสันดรท่านใจจิตวิทยาถ้าบอกแม่มัททีไปตรงๆว่าตาลลูกละเนออิดก็อิดหิวก็หิวแม่จะตายได้พระเวสสันดรเจ้าก็ใจจิตวิทยาเอาความโกรธนี่แหละมาข่มความเศร้าก็เลยบริพาทว่าแม่มัททีในเชิงหึงหวงว่าแม่ออกไปแต่เจ้ายายปิกมาคณะนี้หันว่าปีนี้เป็นคนใจดีตัวน้องเลยเป็นคนใจง่ายอู้ไปในเชิงหึงหวงอย่างนั้นแม่มัททีก็บ่อาจทนอยู่ได้แต่ก็บ่ถึงขั้นตายเพียงแค่สลบเต้าตึงยืนพระเวสสันดรหันดังอันก็เอาน้ำต้นกันตีมาฮดลูบหน้าห้องขวัญเพื่อแม่มัททีนั้นตื่นฟื้นขึ้นมาแล้วพระเวสสันดรจึงบอกความจริงทัดแต่นั้นแม่มัททีจึงอนุโมทนาสาธุการที่นี่ธรรมเทศนากันนี้มีความวิเศษอยู่ตรงที่ว่าผู้เทศก็จำเป็นจะต้องพรรณนาธรรมซึ่งปกติแล้วธรรมมัททีเนี่ยธรรมที่ใช้เวลาแต่วันนี้มาเทศกับหมู่เฮาท่านทั้งหลายก็อยากจะใช้เวลาให้พอประมาณให้มันเข้ากับห่วงกิจกรรมของเฮาคะแนนว่าญาติโยมฟังหูว่าการมัททีนี้มีความเป็นไปเป็นมาอย่างใดก็ถือว่าการเทศนั้นเป็นอันใช้ได้แต่จะเทศดีอย่างใดก็จ้างบ่ฮู้ว่าการนี้เป็นมาเป็นไปอย่างใดอันนี้ก็ยังบรรลุความสำคัญนั้นเตื้อฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายทำกันนี้ก็จะได้พรรณนาพระเวสสันดรห้องขวัญแม่มัททีเนาะญาติโยมก็ก้อยฟังเอาเน้อนะบ่ายคอยมานี่มันจังแค่ลับเนาะก็ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะได้ฟังกันต่อไป
เฮือจำกัดกันละเกิงชั่วโมงญาติโยมหมู่เฮาตั้งหลายฟังพระเวสสันดรห้องขวานแม่มาทีเนอพระเวสสันดรนาตานาตาก็มาเรียกร้อง32 ขวัญนมัตตินุจนาตเมียลักยิ่งเจ้าว่ามาเดิงควานนเกสว่ามาเดิงขวัญมุขาทวลากุเกมอันงามชาแลมเจอนาเจอโจว่ามาตึงขวัญนิ้วเมื่อน้อยอันเลวงามสลอนอังกุลีเล็บงามสายสว่างอันโกกโยบ2 ปังข้างโลกลักลาดโดไทยนางมัลลกุเปียนาวาอยู่กับภายใจว่ากูเปียบ่อะไรและบ่มีจิตใจไฟห้อยใจกูเปียบ่ขาดกันยังอยู่น้อยเต้าใหญ่บัวโกเปตอนเป็นผู้จักอยู่กับใครเลือได้กันว่าบ่ได้นางน้องไทยกูเป้จะเงียจะได้ดีตาวก็เอาน้ำต้นการตีมาหล่อเมีย
แก้วนอสายจ้าน้ำเย็นก็มาเย็นสโลกนาเมียกำพร้าก็ได้สติเตือนมาวันนั้นแล้วนามาเดปะปังเนติตังเกญะสังวันนาเวเสจางองเอยังมันเดงันประดาไปโดยอากาศว่าได้เก้าสิพรางกาถาก็บังกมสมเลสเสด็จกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุมัดซีฟื้นแล้วก็เป็นที่ละเมาเอาใจเป็นอย่างยิ่งเนอนะครับถ้ามีเวลาพวกก็จะยะนักกว่านี้เพราะว่านี้เป็นกิจกรรมเนาะแล้วแต่กำหนดเวลาอย่างที่ท่านพระครูวิสิตศิลาพรบอกเดี๋ยวเจ้าอาวาสวัดพุทธสถานนะครับท่านอาจารย์เพิ่นจะปิดประตู6 โมงนะครับเขาต้องทำขึ้นมาแล้วก่อนกับจากนี้ไปนะครับไหว้สารัธนาคณะสงฆ์ตำบลหนองปะข้างท่าศาลาอันมีท่านพระครูปลัดอานนท์ชาโนด็อกเตอร์วัดหนองบวกส้มวัดท่าวัดอย่างก็วัดบวกฮกน้อยบวกฮกหลวงและแห่งหลายวัดหลายวาเนอร์นะครับวัดสีบัวเงินด้วยเนาะนะครับอันนี้หลวงพ่อขึ้นฮือแตนเลยเนาะและหลังจากนั้นจะได้กราบไหว้สารัธนาหลวงพ่อพระครูวิทิตศาสนาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้เมตตาขึ้นถวายนะครับหมอนนะครับหลวงพ่อกราบอาราธนาครับกับองค์ธรรมกถึกครับพ่อแล้วแม่พรทิพาจะติดกันเทศก็เรียนเชิญเลยครับอันนี้เป็นเกณฑ์การบูชากันเทศพิเศษประจำปีเกิดปีวอกนะครับปีลิงเนาะปีสันนะครับอุ่นไปนครพนมมดไก่ กราบนมัสการถวายการต้อนรับเนอนะครับท่านอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรด็อกเตอร์เนอนะครับที่ไหนเนี่ยขออนุโมทนากับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับที่ได้มาร่วมทำบุญสุนทานในวันนี้เนอสาธุอนุโมทนาขอมีแต่ความผาสุกสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลเนอ
ขึ้นไปประเคนข้างบนทั้ง3ท่านเลยครับคณาจารย์ทุกท่านนะครับกับกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับพระครูพิธีศาสนาธรเตียนตำบลยังบ่ต้องเปลี่ยนเด้อนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนนะครับมีการไหมไม่มีใส่ให้ไปเลยสาธุสาธุสาธุกับอนุโมทนาลงมาข้างล่างมารับพรนะครับขอบพระคุณท่านคณาจารย์ทั้ง3ท่านเลยนะครับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโจติระโสยะถาใจยตุภวังใจยมังกะลังใจยมหาลาพังใจยสุขาวหังใจยโสถีภวันตุเตพุทโธธัมโมสังโฆอายุวันโนสุขังพระลังกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูปรัตถินวัฒน์ยานิสิทธิวาทีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับขอบพระคุณอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับครูบาอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับขอบพระคุณครับพี่น้องศรัทธาสาธุชนเฮาทุกคนทุกท่านเนอครับจากนี้ไปหลังจากที่ท่านพระครูปรัตถินวัฒน์ยานิสิทธิวาทีมัททีจบลงแล้วก็จะเป็นสักกบันหรือว่าสักกบับนะครับเป็นกันที่นะครับเป็นกันที่10เนาะนะครับอันนี้สามเณรวีระเดชยศกันโทดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับจากวัดพระสิงห์เนอจะเป็นองค์ธรรมกถึกนะครับคณะสงฆ์ตำบลหายาเขต2เจ้าภาพนะครับกราบไหว้สารัตนานะครับพระครูอดุลศิลกิจนะครับเจ้าคณะตำบลหายาเขต1เนาะกับวัดธาตุคำได้จุดเทียนนี่หลวงพ่อเนอะจุดเทียนชะตายนะครับนิมนต์ครับครับหลวงพ่อเป็นตัวแทนเลยนะครับ1-2นะครับนิมนต์สามเณรวีระเดชยศกันโทเนอร์ครับขึ้นแต้นธรรมาสนะครับสำหรับสักกบับนะครับหรือว่าสักกบัน43คาถาคนที่เกิดปีเล้าปีไก่ปีรากาพระธาตุหริพุนชัยเป็นที่ปัจจุเนอร์นะครับอยู่ไกลกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจนะครับนิมนต์นั่งที่รับรองเนอร์จากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมการที่10นะครับสักกบัน43พระคาถาเมตตาโดยสามเณรวีระเดชยศกันโทจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับสักกะปะปังสักกะบันเลยแควนยิงพระเจ้าเมียมิงเป็นตานแก่อินตาสักกะพรามนาจารย์เจ้าฟ้าแปลงเพศลงมาลองใจไปลุนไปคืนบอกกล่าวว่าเป็นตนอินพระนรินทร์ก็ฮือพรตั้ง8กดแขวดโปรองวางแล้วก็เตียวต่างเมื่อหอดเวียงแก้วยอดตาวติงสามีกาทา
ประกาศ40 บาทบอกขาดปูจาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระสัทธาตนปิ่นปอยได้ใส่ระบำกาบซอยศรัทธาหมู่ค่ามอ่อนแน่น้อยได้เงียหูฟังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอราธนังกะโรมานันโตพรโตฟังและฟังและขอหังวันตาใส่เก้ายังว่าพุทธพระธรรมสงฆ์เป็นโอรัตนาแก้วเจ้าสามดวงงามน้ำธรรมของคารวะท่านได้กล่าวไว้ศรัทธายิ่งใจจือจำไว้เสียงได้เอามาไว้หล่อเลี้ยงบ่มีมองเมียงหนอได้เฮือนสามน้ำสี่ใจได้ทุกสมัยแม่ยิงปลอดใจจักอยู่ดีอิ่มอ้วนเป็นการของเรือนก่อนแล้วแต่ล้วนมีตามครบถ้วนจากว่างามดีอันหนึ่งเฮือนอยู่วิไลใส่สีภริยาสามีมีไม้ตีแผ่กว้างมีหอมีเฮือนบ่เจือนเปล่าโปกแป่งสร้างบ้านหน่อเฮือ
นอนอันหนึ่งเฮือนกายเจ้าสายสมออย่าได้ตัดรอนปล่อยให้ผอมเหี่ยวแห้งอันหนึ่งเฮือนใจอย่าได้สาเป็นกู้ผัวเมียแปลงก้อยทะแลงจ้าแปลงใจนิ่มฟังกำผัวโอป้าใจหลิงลูกโยตามทำอันหนึ่งน้ำกินได้จดจาเฮาควรกระทำเมื่อหันคนมาแอวบ้านอันหนึ่งน้ำกำว่าจะไปเห่อเหี่ยวพี่น้องเจ้าบ้านต่างเจอจมกำยาปะโลโมโหบ่โสมีคาลมเหมาะสมอ่อนอันหนึ่งน้ำทำงามดีเรียบมาลอยบ่ได้ตกต่ำต้อยหนออาบายยืดเอาธรรมะเอาไว้ประจำใจไปไหนตั้งใดไผก็อวดอ้างได้อันหนึ่งมีน้ำใจมีมาแต่ไทยไผมาอยู่ใกล้บ่ไล่หนออาทรเฮือนสามน้ำสี่อันนั้นนี่นาเป็นกรรมสอนจูงเอาไปสั่งวอนสอนตัวว่าอันพิจารณาดูได้หลายอาจารย์จักมีสุขเตียงมันหนอดีงามก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่แลนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวันเตสุอัญญามัญญังสัมโมทันนิยังกาตังกันเทนะเตสุสะโกเตวลาจาจินเตสิตาวิโสตาวิกาติเยโสในเมื่อคาติญาทั้งสองคือว่าเวสสันตละลาสีและลาจะมาเทลันสินียังวงปากตันเจียนจาซึ่งกันไปมาโดยอุตมตานและโมตนาตานวาขีญาเราได้สละเฮลูกทั้งสองเป็นตานันอุดมเหตุจักใดเป็นปัจจัยใดสัพพัญโยตัญญานันประเสริฐแทงเรานิเตอส่วนลาจามาเทจริงกล่าวว่าเตวาคาแต่ปัลลาจัดเจ้าผู้ข้าก็ขอนุโมทนาอันสัลพุทธาลูกรักเธอเป็นอุตตมตานันประเสริฐแต่แลสักโกส่วนวาอินตาสักกะพรามตนใดคบตันแล้วในเมื่อภากฏใดเจอว่าสักโกจึงลำเพิงวาอิตานิในกาลบัดนี้จักมีใจผู้ใดผู้หนึ่งมีจาดอันถอยจะเข้าไปสู่พญาเวสสันตละแล้วขอเอานางแก้วราชามาเทผู้ประกอบโดยเทลังคณะงามแงมีวัดปฏิบัติแก่ผัวตนก็เตียงจักละนอทุตสะปนอยู่ในแก้วกูดงเขียวแต่คนเดียวในป่าไม้กันได้นางนาไทยลาจามาเทจักนำนางนี่ไปจากพญาเวสสันตละลาดก็จักบ่มีโพอุปถากโดยโลกไม้และหัวมันกันกูอินตาลุงหลุมฟ้ากายกับเป็ดนาเป็นพามเข้าสู่อัลลามบัลลาสีแล้วขอเอานางแก้วมาเทยังยอดตานะปาลาเมอันเต้าตนนั้นขอขิงเอาแล้วบอกวันนางแก้วนงคานเป็นสาทานแก่ใจผู้ใดผู้หนึ่งจะคืนนางแก้วมาทิ้งแก่พระราศีดังเก่าเนี่ยแล้วควันคืนนอเมืองเสาวันหากเปิงแต่แลพญาอินลำเปิงดังนี้แล้วจริงลงมาสู่แก้วดงลามพระบาทยามยาวาดแห่งรัศมีพระสุริยะลังสีเลืองลอดวงกฏยอดเขาอยู่กันตอนวันนั้นแลตามมาตั้งประการเสร็จสัตตาพระพุทธเจ้าจากสำแดงอาถาอันนั้นมาเฮือแจงพระจริงแสงเตสันนาวาตาโตลติญาวิวัสเนสุริยามาคามันนันสัมปติสโกพระมานาวันเนนะปะโตเนสังอาตินสาตาภิกขเวดุลาภิกขุตังอะไรส่วนลาจะมาเทลาสินีอังจะเดินไปแอวหาลูกลักทั้งสองโดยอันลักลูกทั้งสองบ่หันในติดใดติหนึ่งสักแห่งสุดวิสัยอันจากไปแสวงหาขึ้นมาแล้วนางยังมีปันละวะอันโศกทุกหากมาขอบงำก็สยุบเต้าตายเริ่มคิงตัดสองนาแห่งพญาเวสสันตละตุนสามิกาในคืนอันใดวิวัสเนในเมื่อเสียงแห่งกลางคืนนั้นและลุงแจงอินตาเตลาจริงมีพระเพศเป็นดังพามก็เข้ามาปรากฏสองนาแห่งคัตติญาลสีตั้งสองในการละเมื่อยามเจ้าเต้าจริงธรรมปฏิสันทานกับ
ปัญญาเวสสันตละวากันจินุพนโตโกนสันลังกันเจนุพนโตอันนามายังกันเจอุนเชนะยาเป็นตาเกนเจมูลพาลาปะหูการแต่พระมหาลาสีเจ้าอันสภาวะอันผาเปียทิบ่ได้แห่งพระลาสีเจ้ายังมีอันเจริญภาวะอันหาตุกลำบากแห่งเจ้าลาสียังมีอันเจริญท่านยังก้อยเฮอเอาตนไปโดยมีตั้งมูลละผาลาอันเปิงแสวงหาอันเจริญมูลละผาลาน้อยใหญ่ยังมีได้หามากบ่ได้ยากยังเป็นไปโดยอันเจริญตั้งเหลือกยงลิ้นตั้งลายมีงูเป็นต้นบ่มาคบล้อเจริญการลำบากเบียดเบียนแห่งเนื้อเสือสิ่งตั้งลายบ่มีแก่ปาลาสีเจริญเมื่อนั้นบัมมาหาจัดเจ้าจริงเก่าว่าโกนสาลันเจวานุพระมเนยโตพระเมยนามายังอุนเชนะยาเปตาโทมุนละปาลาปะหูดูกัลลาตันพรามสาภาวะอันหาเปลี่ยนที่บ่ได้ก็ดีสาภาวะอันตุกบ่ได้ก็ดีก็บ่มีแก่เราจะแลเราก็ยังก้อยเฮือตาภาวะตนเป็นไปกับโดยมูลละพาลาอันกวนแสวงมูลละพาลาก็มีมากได้บ่ยากเป็นไปเลือกและยุ่งทั้งหลายก็บ่มีมาหาเราสักอันแลเราก็หันท่านพระมีพระเปตอันประเสริฐมาหาเราในวันนี้แต่นาก็มีวันนะใส่ผ้าสีอันขาวบวนเลสุดมีอินทรีย์ใจประจนประแปะดังนี้ส่วนว่าผู้พามนั้นนาก็ตามซึ่งพระนอเจ้าเวสสันตละว่าท่านเจ้ามีตนอันประกอบไปด้วยวันเรื่องงามเหมือนดังหน่อไม้ไผ่และเข้ามาในสันนิขีญาอันมาหันตันพามมาปางนี้ก็ว่าเป็นคนตวนสองแต่อันพามพูนหึงมาวันวานี่แลดูกันลาตันพามขีญาอันมาแห่งตันจักเป็นเหตุเธอบังเกิดโศกทุกข์ก็บ่มีสักอันความสวัสดีจงมีแก่ท่านเตอท่านจงเข้าไปสู่โลกน้ำแล้วจำละปาตะตั้งกู้ท่านเตออันว่าลูกไม้ตั้งหลายเกินมากับตองกินฝากบะหากมากสร้างหมากม่วงเมื่อฟุงนี้ประกอบไปด้วยลูดอันหวานปันดังจะจานด้วยน้ำตาลน้ำเพิงน้ำมินตันจงเล็กกินเอาอันแต่ทุกเตอแม้นว่าน้ำกินอันใส่ก็มาใส่ยินมากนักอันมาทีลาสีนี้หากตักติวมาแต่ดอยมาไว้พิว่าตานอิดผักมาไข่กินดังอันก็จุงกินเอาแต่ล้างเราปุ่นเตอมหาสัจเจ้าจึงกัดตามปฏิสันตานกับโดยลาวินโตสักพามาแล้วจะตามเหตุอันมาแห่งพามก็จริงกล่าวว่าอาตาตวานาเกณะวันเนนะวาปันเหตุนานุกัมปันโตพามานาลันยังตังเมอาคาหิปุญเจโตดูกันลาตันพามเราตามตันพามมาหลอดนี้มากว่าโดยกุลอันใดเป็นเหตุเธอบังเกิดปรมัตสุขอันกว้างขวางไปนะดังอันจะเลือพระการหนึ่งโดยเหตุปัจจัยอันใดเกิดจะขอเอายังของสัมปติอันใดท่านจริงบอกเหตุและปัจจัยอย่างนั้นเฮอแจ้งแก่เราเตอในกาละยามนั้นเตวินตาสักพรามได้โอกาสขอ
จักรตามราชศรัทธาแห่งมหาสัจเจ้าจึงเป็นอุปมาแล้วสรรเสริญไปด้วยอุปมาอันชอบประกอบโดยมหาสัจเจ้าใจลงเปิงปงปันลิญาอากาลาตานโดยแต่บ่หันแก่ตนเป็นมันจริงเก่าวายาธาวาลิวะโหปุโลสะภากาลังดังนี้ว่าข้าแต่พระราศีจัจเจ้าหมู่ลำน้ำมันมีในปัญจมหานาทีคือกงกาญมุนาจิลวัดดีสัลลาภูมาหิอันสัตตั้งหลายมาแต่ติสะต่างๆลงมาอาบลงเกณฑ์หาบเตียวไปปอแหงโดยปาจันอันน้อยอันใหญ่เต่าใดก็ดีก็ยังพำเพ่งเต็มไปบ่ขาดบ่หูแห้งเขินเสียงวางตั้งอยู่ตลาดต่อเท่าเสียงกับและอุปมาสันใดเกิดศรัทธาธรรมชาติแห่งพระมหาราศีเจ้าก็อุปมาดังอันแม้นดังอันก็ดียาจุกวันนี้พกตั้งหลายมาแต่ติสะต่างๆหากมาขออย่างใดก็ดีศรัทธาธรรมชาติดวงนั้นก็บ่หดยอมตอดวันไวยังบัวละปำเป่งเต็มไปในมหาปริจากะหาประการเสียงกาละตั้งมวลบ่อนแห่งสักเตือมหาราชเจ้าตนพระเสด็จอันประกอบไปโดยศรัทธามีมากหาติสุดบ่ได้ก็อุปมาดังอันเข้ามาอยู่สำนักแห่งมหาราชเจ้าก็เพื่อเหตุขอเอาพระลิญาลักษณ์แห่งตานในมหาราชเจ้าตนประกอบไปโดยราชศรัทธาอันมากเสมอดังปัญจมหานาทีอันคาหาคอจุงตันนักพระลิญาผู้มีวัดปฏิบัติอันดีแก่ข้าพระเจ้าอันคมเท่าเข้ามาขอราชมาทีราศีนีซึ่งเราสันนี้เราก็มาที่เป็นตานแก่ท่านดังอันเต้าจักหลอแต่เราผู้เดียวกลางป่าไม้ตินนี้จากเถิงแปลว่าอันลำบากเห็นจักหาผู้ปั๊มเป่งเรือนพระถากบ่ได้เราก็เฮือตานแก่ท่านได้แลพระมหาสัจเจ้าก็ถึงบอกกล่าวสันนี้เฮือปามน้อยใจสักอันเหมือนดังจักตั้งไว้ยังธงคำปันหนึ่งเหนือมือพามอันหยัดเยินมาก่อนนั้นโดยพามยินดีแล้วในพาลิญาตามแห่งตนบ่มีใจหดย่อสักอันเหมือนดังปะปะตาคิเลล่องกองนันวันไหวโดยพระลิญาตานแห่งตนก็กล่าวว่าดูกาลาท่านพามท่านมาขอแห่งราชมาทีลาเสนีซึ่งเราดังอันเราก็เฮือบัดนี้ยังราชมาทีตนนั้นเป็นตานแก่ท่านแล้วเหล่านี้ก็บ่หวั่นไหวกังกับรับไว้ยังแต่เยี่ยวว่าผู้มีอันกวนเฮือตานด้วยกำลังเราใจแห่งเราเท่ายินดีในอันเฮือตานทุกเมื่อแลมหาราชจัดเจ้ามหาสัจเจ้ากล่าวดังนี้แล้วก็เอายังนำต้นกันตีมาเฮือตุกตะกิโนตากกาตกเหนือมือพามาเลือก็สละเฮราชมาทีเป็นตานแก่อินตาสกะพามโดยอันอัศจรรย์ตั้งมวลมีภาการดังได้กล่าวมาแล้วในภายหลังตามเมื่อตั้งประกาศเซนโตสัตตานว่าพุทธเจ้าตนเป็นโคเข้าเงาแก่คนและเทวดาตั้งหลายจักสำแดงอาถรรพ์ในนั้นมาเฮือแจง
ก็จริงเตสนาว่ามาทีเทข้าเห็นตัวดังนี้ว่าพิกเวดุลาเพคุตังอะไรวิสันตละตนเป็นเจ้าแก่บ้านเมืองเฮวุที่จำเริญแก่เจ้าสิปิลาตั้งหลายมาแล้วยังน้ำตนกันเตียนเต็มไปโดยน้ำยาตกใส่เนื้อมือน้ำแล้วดังอันก็เฮลาจะมาที่เป็นตานแก่อินตาสักกะพามวันนั้นแหละนะยามนั้นนาพระสุตาล่วงนาได้240,000 โยชนะก็บ่อาจตั้งตนอยู่ตามอยู่ได้ก็มาร้องกองสนันวันไหวไปมาด้วยเตจะพันลิญาตานุตมะตานแห่งพญาเวสสันตานาจันแลส่วนว่านางราชมาทีปล่อยจักตำก้อยน้อยใจดังอันก็บ่มีเท่าว่าอยู่เป็นปกติอยู่บ่ปากเล่งดูนาแห่งพระมหาสัจเจ้าโดยอันลำเพิงว่ากรรมอันใดอันประเสริฐจักบังเกิดในอนาคตการดังอันพญาเวสสันตนะวรสามีแห่งกูก็รู้ยังกรรมมันนั้นแจ้งแล้วจริงคือกูมาทีเป็นตานเจ้าก็ลำเปิงสันนี่แล้วก็อยู่หันแลมหาสัตโตส่วนว่าพระมหาสัตเจ้าก็จะกลับโดยอินตาสักกะพามว่าดูลาพรามเฮ้ยเต้ามีทรัพย์ปัญโยตัญญาณสิ่งเดียวอันเป็นตีหักจำเลินใจแก่เรายิ่งกว่าราชมาทีเตวีโดยอันเต้าปันปูนเหตุดังอันปิญญาภาลิญาตานั้นนี้ขอจุงเฮอเป็นประกาเตตุปานิสัยปัจจัยอันจักรอดแห่งห้องสัพปัญโยตัญญาณแก่เล่าเตอส่วนว่านางมาทีเตวีผู้นั้นผาศจากอิทธิโตตังมวลเป็นอิทธินางแก้วผู้ประเสริฐเกิดกับบุญแต่สุขวาสีอยู่กินกันสุขสำลานบันใจเหตุดังอันก็บ่มีกรรมกวนนายกันบ่มีกรรมฮิตยังกันไปมากวนฮักและอินดูกุลจูเยืองจูปาการเหตุดังอันจักหาผู้หญิงจักเสมอเพียบเทียมกันไปบ่ได้แลดูกันลาสาลีมุตขาติญะตั้งสองนั่นนาก็เป็นผู้รักจำเลินใจแห่งพระตถาคตดังนี้เหตุดังพระจริงสละเป็นตานก็เพื่อแลกเอาปัญญาสัพปัญโยตัญญาณดวงประเสริฐนั้นแลอาธมหาสัตโตกิติสามาทีในการยามนั้นพระมหาสัจเจ้าเล็งพอนางน้องเนาราชมาทีอากะเทวีโดยกำลำเปิงว่าราชมาทีเป็นดังเลือจาเขียดแก่กูหรือว่าบอกเขียดอันจาสาพิส่วนว่านางมาทีก็ว่ามหาราชเจ้าเล็งดูนาข้าเจ้าดังอันเลือจาดังนี้แล้วก็กล่าวสิเนียสินาจาองค์อาจบอกแข่งขามว่าข้ามหาราชเจ้าเมื่อข้าเป็นกุมมาลีอายุได้16 ปีความเขาก็ได้มาปฏิบัติปัตตปริจาคะแห่งมหาราชเจ้าตนได้มหาราชเจ้าตนนั้นก็ได้เป็นผัวแห่งข้าแต่ยามเมื่อเป็นกุมารีก็หากเป็นอิสระแก่ข้าและมหาราชเจ้ามาแก่ข้าผู้กันละผู้ใดก็จงเฮตานแก่ผู้กันละผู้นั้นเตออิสโลนามชื่อว่าผู้กันละผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ดังนี้มีประโยชน์นะโดยเก่าของก็เปิงขายยังขายิงแห่งตนกันประโยชน์นะโดยจีนเลือดและไขมันก็เปิงขายยังคาตนยิงแม่นคาก็บอกควรคัดขืนใจ
เหตุตังอันแลพิกเวดูลาปิโกตังหลายอินตาติลาตนเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายหูสาภาวะหัวใจแห่งกติญะตั้งสองก็มาสรรเสริญว่าข้าแต่เจ้าละสีเฮ้ยข้าศึกตั้งหลายพุงได้เกิดว่าอากุศลละธรรมมันเป็นลามกะมีโลภะมาเชละธรรมเป็นตนจักห้ามเสียยังสัมปติในเทวโลกดังอันข้าศึกอันนั้นมหาราชเจ้าก็ได้สละเฮปิญญาบุตรเป็นตาก็ได้พระจนแปะจูอันแต่แลเป็นพระสุตาอันนา240,000 โยจันกันนาก็ร้องกองไว้วันไปมามากนักเสียงเลือจาสาธุการซึ่งท่านแห่งมหาราชเจ้าก็ดังไปถึงพรหมโลกปุ้นก็มีแลยามมานาอินตติลาชก็ดีมหาพรหมก็ดีราชาธิราชตนเป็นใหญ่แก่ประชาทั้งหลายในกามธาตุก็ดีพญายมพญาเวสสุวรรณตนเป็นใหญ่แก่ยักษ์ทั้งหลายก็อนุโมทนาเสื่องอุตตมตานแห่งมหาราชเจ้าก็ลวดสรรเสริญว่าพระเวสสันดรราชเจ้าอยู่ในป่าหือตานพระดิญาแก่พามนาจาโอหากอยู่ป่าได้กระทำกรรมอันยากนักทะเลต่างคนก็ต่างอนุโมทนาทานเสียงวันนั้นแลอินตาติราชจักตั้งไว้ยังทานผู้กะละไว้เป็นสองคือว่าใจปุริสะและใจบ่ปุริสะก็กล่าวว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าอันว่าอาสาปุริสะฝูงนี้บ่มีปัญญาเข้าอำนาจป่าพระธรรมโลภะมาเจรธรรมเป็นตนบ่อาจจะกระทำตามใจกรรมอันตนยังสาปุริสะตั้งหลายฝูงพาตันนาเอาสัพพัญญูตัญญานั้นหันมาปานดังมหาราชเจ้าสันเนอันลูกเลือกเมียเพ่งเป็นตานได้เจอว่าทุกประการลังควันตานอยากนักสัพปุริสะตั้งหลายฝูงพาตันนาเอาสัพพัญญูตัญญาตานนั้นตามบ่ได้หากแต่เต้าดอมได้สันโตสัพพุริสาตังอะไรก็บ่อาจจะกระทำตามได้ยังกรรมแห่งตามปุริสาตั้งหลายอันกระทำยังกรรมมาทำอันยากนั้นแลกันว่าวันนั้นนั่นพญาอินตาธิราชจึงเอาเทวีราชมาทีมาคืนเสียแก่มหาเวสสันตละดรเวสสันตละตันเจ้าจึงกล่าวว่าสาโกมหาสมิงดังนี้ข้าแต่เจ้าราศีส่วนตนผู้ข้าก็ปั๊มเป่งยังวัด7 ประการคือมาตาปิตุอุปัฏฐานังคือเลี้ยงดูพ่อแม่โดยการฆละวะคบยำกูเจรธาปัจจยานังคือกละวะคบยำผู้เฒ่าผู้แก่ในกกุลสัจจะภาวนาเก่ากรรมมันเตียงทุกปาจันนังปากมวนจาวานปิสุนวาจาก่าวถอยกรรมบาสนสอหือตันใดพิษกันมาเชละวันนายังเสียยังความตันนีอาโกตังบอกเกียรติวัดตั้ง7 ประการฝูงนี้ข้าก็ได้พัมเพ่งมาบอกขาดเป็นบังเป็นตอนในการและเมื่อก่อนจึงได้มาเป็นอินตาอันเป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลายใน2 สวรรค์ชั้นฟ้าเข้ามาสู่สำนักแห่งพระมหาราชเจ้าก็เพื่อมากำจูปาลามีแห่งมหาราชเจ้าเฮถึงจอมยอดที่สุดที่เมียนแห่งพุทธภาตนาคาจักเฮปอน8 ประการแก่ม
หาลาจัดเจ้าอินตาติลาเจ้าก็ยะจายะลุงเรืองโดยที่ประเภทขึ้นสู่อากาศโดวินาศดังสุริยะอันปุ่งขึ้นมาเมื่อยามมาเจ้าเมื่อดังอันมหาราชเจ้าจริงหูแจ้งว่าเป็นอินตาดังอันก็ขอเอาปอน8ประการก็กล่าวคาถาวลัญเจเมอัตโทสกาสัมปะปุตตาดุกัลลาพญาอินตาติลาชตนเป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลายพิว่ามหาราชเจ้าจักเฮปอนแก่ข้าดังอันปิตามังอนุโมทายะว่าขอสนใจราชเจ้าตนเป็นปอจงเปิงยินดีกับเราแล้วมาอัญเชิญเฮาออกจากป่าตินนี้ไปเป็นพญานั่งเต้นแก้วสองติเตอว่าปุริสาสาว่าครั้งหน้าใจยังปางเมื่อเราเป็นเต้าพญาอย่าได้เปิงใจอันจักตาคนเหมือนดังเต้าพญาฝูงอื่นเตอแม่นว่าผู้กระทำกรรมอันนักเป็นราชปราชิกะพิษอาจจะญาเต้าพญาอันควรค่านั่นก็จูงเฮือปล่อยผู้นั้นพ้นจากกรรมมันนั้นได้อยู่สุขสวัสดีแน่เตออันหนึ่งข้าเข้าสู่ปุรีหลอดแล้วในเมืองแก้วใหญ่10 ปีอย่าเฮือข้ามีใจมักไข่เข็นไข่ข้าตวนนายิงใจได้พิษลายแต่เต้าพวกดาบนาวไปปันขอได้ปันได้โปรดปล่อยเฮือโทษตั้งตายอันหนึ่งฝูงคนใจหนุ่มนาวฝูงแถวเต่าเด็กงามเฮือมีความยินดีบ่หยาบมาช้าได้เพิ่งบุญแห่งข้าเสียงชีวิตอันหนึ่งก็ขออย่าเฮือตัวแห่งข้าลิ้นจู้ใจเมียภัยขอเฮอรักษาใจเฮอรอดอย่าได้จอดอิทธิแน่นอินทรีย์อย่าได้ขาดอย่าได้เข้าอำนาจมาทุกกามปอนอันงามตวนตีข้าขอไว้ตีแห่งใจจารีได้งามมงอาจอันข้าได้ประสาทเธอเป็นตานแก่ผู้พามมานาจารผู้เต่าลูกเต่าอยู่ยินดีจุงมีฤทธิแด่ประจนแป้แก่ฝูงคนโดยเตจะบุญหนอเต้าภาพดังดาวเดือนดินขอคุณอินตาเจ้าฟ้าป้อนตวนหาของดีไว้พ้นจากปัญหาสาตีนี้ก็ขอเฮอกันหาเจดีลูกปออันเป็นนอราชาแด่เตอในเมื่อข้าไปดอดแล้วนางเต้นแก้วปุเลในลอยที่กักใจลงกันกาได้กูดเครื่องลำเปิงใจขออินตาบรรดาภายโพดแก่แก้วฟ้าขอเฮอเต้าฟ้าช่วยข้าวางลงทุกเต็มคงเมืองเทศของวิเศษนำตวายภายลงมาแต่ฟ้าแถวตั้งนาสู่ตอละนีอันหนึ่งคาตานสิ่งของน้อยใหญ่ขออย่าเฮอไฟกินแหงโดยอันแปลงตานไปใจอย่าเฮอได้บกบางเฮอข้าได้เสื่องตานปานใจปอนันได้ชิดสิ่งขอเจ้าฟ้าจริงปันตานแน่เตอกันข้าตายกาขาดจากเป็นคนจูงเฮือเอาตนเมื่อเกิดในห้องดุสิตาลำเลิดกันตายจากกาขาดเมืองฟ้าจุงได้ว่ายนาลงมาได้ตาเลิศปัญญาสัพปัญโยอันเลิศเลี้ยวนั่งเต้นแก้วเตสนาธรรมปอนนั้นได้งามตวน8ขอข้าแวดสงสารก่อนและนาทัสวัจนังสุตวพญาอินตาหนอแก้วได้ยินแล้วซึ่งกรรมจากรรมพาตานาแห่งพญาโยนยิงเต้าไทยจริงจันจาว่าข้าแต่มหาราชเจ้าโยตัวเต้าเวียงใจบ่เหิงนั้นเต้าใดเต้าใต้ตนพ่อจริงตั้งใจต่อสมปานเอาดิปนโยตาเนกมาพิเศษเมืองสมบัติเรื่องตั้งไว้ตกแต่งเฮอเป็นปัญญาก็มีแลนะยามนั้นพญาอินทา
จึงต่อยปอนแก่มหาเวสสันตนะนอเจ้าวันนั้นก็มีแลสากาปะปังนิติตังขีญาอันเก่าแก่ยังทำมหาจาตเวสสันตนะจะทุกงานยกเงากันสักกาบานเป็นการตวนสิบนิติตังขีญาอันบาดาปาดากาถาวาได43ปากาถากรมบังคมสมเด็จเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนหันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุสักกบันหรือว่าสักกบับขับเท้าสักกเทวราชมีดำริว่าถ้าขืนฮื้อคนมาขอนางบัดซีไปแหมแล้วจะบ่มีไผมาดูแลนะครับพระเวสสันดรและจะบำเพ็ญบุญจะขาดตอนนะครับดังนั้นก็เลยปลอมตัวเป็นพราหมณ์เท่ามาขอนางบัดซีแล้วก็ลวดคืนฮื้อปั่นปอน8ประการอย่างที่ท่านว่าไว้น่ะสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีอันเพิ่นจะปิกไปครองบ้านครองเมืองบ่ได้นะครับถ้าบ่ได้ปอน8ประการนี้จะบ่มีท่านพระครูอดุลศิลกิจมาเตะทำกันละครมาได้เนอะเพราะว่าปิกมาได้เพราะว่าได้บอล8ประการอย่างที่สามเณรวีระเดชยศกันโทมันมีที่มาที่ไปว่าปิกบ้านได้จะใดก็โปนจากโทษอาญามีมดได้ฮะนะครับที่พร8ประการนะเดี๋ยวว่างดีๆเขาค่อยมาอู้กันว่ามีอะไรอย่างข้องนะครับครับจากนี้ไปนะครับกราบไหว้สาราธนาหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจนะครับเจ้าคณะตำบลหายาเขต1พร้อมกับทุกเจ้าท่านพระคุณเจ้าวัดหายาเขต2ตัวนะครับนิมนต์เนอและนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรนะครับถวายหมอนแต่สามเณรเป็นกำลังใจสามเณรวิรเดชนะครับลูกศิษย์รักนะครับจากวัดพระสิงห์เนอนิมนต์เลยครับจากคณะสงฆ์ตำบลหายามีกี่วัดก่อนนิมนต์เนอครับนิมนต์เลยครับหลวงพ่อโควิดนิมนต์เลยนะครับกับนิมนต์เลยครับครับช่วยกันเนอมีวัดศรีสุพรรณตัววัดหมื่นสารตัวนะพวกเปียครับนิมนต์เลยถ้าอาจารย์อำนวยถวายมอนเนอก็ถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลเนอกับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพเจ้าราชวรวิหารนะครับหลวงพ่อจะขึ้นมาถวายด้วยกันเอานิมนต์เลยเนอสาธุสาธุเป็นกำลังใจให้พระลูกพระหลานเนอครับสามเณรอยู่นะยังสามเณรอยู่จากนี้ไปเกียมน้ำยาในหมู่เฮานะครับฮับปอนสกบับนะครับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเฮาเจ้าข้าท่านทั้งหลายเนอมีน้ำหยาดกระเทียมหยาดน้ำฮับปอนเนอยะถาวาลีวะหาปุลาปะลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังทุมังกิปะเมวัสมินจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหนตุสัมปัตสาเมดิแลจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิถีอันวิเศษเหตุว่าไม่มีเจ้าพระธรรมมุลละสัตตาตั้งไปในและไปนอกไปในก็ไม่มีท่านพระครูอดุลศิรกิจเจ้าคณะตำบลหายาเขต1พร้อมกับตั้งพระภิกษุเจ้าสามเณรจุลูปจุองค์ตั้งไปนอกก็ไม่มีพ่อแม่พี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายที่
ที่ได้มาฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรดกในวันนี้ได้มากินมาตานยังทำผูกทวนสิบสักกะบันดังอันก็ดีก็ขอแล้วดังกำมากกำผาตนาเจ้าปฐมมูลสัตตาท่านทั้งหลายให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเป็นมือได้เงินบาทผาเลิศผาลาดได้เงินร้อยอย่างตีน้อยเงินแสนเงินล้านเงินปันสมปันอุดมสมวุฒิจุอย่างจุประการจึกเกิดจักเกิดการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมดังมโนในไฟอ้างไปทุกสิ่งทุกประการขอให้พ่อแม่พี่น้องศรัทธาได้อยู่สุขใจบานเตียงเต้าร้อยสาวขวบเข้าตลาบต่อเต้าได้กำจูวรพุทธศาสนาไปใจนั้นจุงจักมีตั้งแต่เดลีสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวะตวันตะโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนะสีนิสะนิจังวุตาปจายโนจตารโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังใจยตุภวังจยะมังกลังจยะมหาลาพังจยะสุทธิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุนมัสการขอบพระคุณสามเณรวีระเดชยุกันโทเนอร์ขอให้ได้อยู่ในพระพุทธศาสนาตลาบยาวจีวังเนอนะครับครับเลยจากนั้นแล้วครับก็จะเป็นการที่11เนอนะครับ69 บาทพระคาถากับคือมหาราชนะครับกันใหญ่กว้างแล้วก็เสียงรวงเสียงดังปู่พามจะต้องแตกวันนี้เนอะจะแตกดังขนาดไหนก็รอฟังนะท่านพระอาจารย์ในสิทธิเมธีวัดต้นปิ่นนะครับโดยคณะสงฆ์ตำบลจ้างเผือกป่าตันเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูสมุจตุทิพย์ฉันทโกครูบาทันใจนะครับจะวัดช่างเคียนพร้อมกับคณะสงฆ์ครับเลขานุการเนาะนะครับหลายวัดนะครับแต่ที่มีถึงวัดเจ็ดยอดวัดป่าตันวัดบ้านต้อวัดเมืองลังนะครับวัดหมู่บุญตุยนะครับจากนี้ไปกราบไหว้สารัตนาเนอร์นะครับท่านอาจารย์ดนัยสิทธิเมธีนะครับจากวัดต้นปิ่นครับอาจารย์มาแล้วเนาะแล้วก็ขอกราบอาราธนาท่านพระครูสมุจตุทิพย์ฉันทโกนะครับเจ้าคณะตำบลช้างเผือกป่าตันได้จุดเทียนนะครับที่ด้านล่างนะครับเป็นเทียนประจำบูชาพระธาตุปีเกิดเนาะนะครับนิมนต์นะครับท่านพระครูสมุจตุทิพย์ท่านมาก็เรียนเชิญท่านอาราธนาท่านพระครูถาวรแตนเนอร์นะครับแล้วก็นิมนต์ท่านพระครูท่านเจ้าคุณสิทธิวชิรานุกูลได้จุดเทียนส่องธรรมด้านบนครับเปลี่ยนเลยเนอะนิมนต์ครับครับนิมนต์เลยครับมันใกล้จะเสี่ยงละครับเทียนน้ำมนต์ครับนิมนต์ครับอาจารย์ครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับนิมนต์ครับครับวันมีการเปลี่ยนโพกลางอากาศหลายรูปเนอะวันนี้นะครับมีการเปลี่ยนชื่อกลางอากาศหลายรูปนะหลวงพ่อพระครูวิสิตจะเปลี่ยนแต่พระนานเจสีบ่ให้เปลี่ยนนะครับขอนิมนต์เทศเอาจนจบครับกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารได้จุดเทียนส่องธรรมจบไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับกราบนมัสการขอบพระคุณและตอนนี้ท่านพระดนัยสิทธิเมธีนะครับมหาราชเนอ69 คาถาสำหรับคนที่เกิดปีเซตนะครับปีจอหรือว่าปีหมาเนอะไปบูชาพระเกศแก้วจุลมณีแม่จินดาเอาหมอนมาโตยพญาหมอนแม่จินดาเมืองแก้วอายุ90แล้วเนอะก็91 ปีขึ้นย่างแล้วเนอะ
ศิษย์หลวงพ่อพระครูอดุลนี่นะเรียบร้อยแล้วจะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปนะครับนะมัสสการมือสานขาบไว้กำดอกไม้เยื่องลายกันลำดับสักกบันคลอยคลาดก็มาทงมหาลาดก่อนงามเป่งปลอยกาถาเมบ่น้อย69 บาทนอบาลีจูจักรพามก็นำส่องสลีมาถึงบุรีเวียงแก้วตาสนใจก็พองแผ้วมีใจจมจืนสมบัติยืนปันไปเอามาไทยสองกุมารแลนแก้วเป็นไทยแล้วก็เบิกบานสองกุมารเนื้อเกลียงอ่องผิวใสขอท่านไข่แจ้งเจตเตสนาขอเมตตาได้ใส่กาบก็โมข้าเจ้าได้สว่างโสกาขอไข่ขิญญาบรรจนแห่งเป็นตีกระจ่างแจ้งแก่ยิงใจแล้วก็ใส่กาปลาเหียสักหน่อยศรัทธาหมู่ข้าได้เจอละจอยนอเจอบานธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอรัธนังกะโรมะขอกราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและขอกราบนอบน้อมแต่พระธรรมและขอกราบนอบน้อมแต่พระสงฆ์แล้วก็ขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าจุดรูปจุดตนแล้วก็ขอเจริญพรกับบรรดาคณะศรัทธาพุทธบริษัทท่านทั้งหลายที่ได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันดรชาดกถึง13 กันในส่วนของการนี้ก็เป็นการที่11การมหาราชการที่11มหาราชว่าได้69 บาทพระคาถาก็เป็นกันผู้ที่เกิดปีจอหรือปีหมาในการนี้ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าตนตัวอาตมาภาพเป็นองค์เป็นนักมวยแตนง่ายๆกับบรรดาญาติโยมคณะสัตยาท่านทั้งหลายก็จะได้เด็ดลำดับลำดาในการที่11คือการมหาราช
ว่าได้69 บาทพระคาถาก็กล่าวถึงตอนยังปุพามเท่าจูจกวันิพพขอตานได้ไปขอยังกันหาจารีแล้วก็จะได้เดินทางกลับเมืองยังบ้านตัวเก่าก็คือเมืองกะลิงกะลาดแต่ก็ไปมาถึงบ้านคณะสถาทานทั้งหลายก็ได้ไปถึงยังหนตังข้างนั่นก็มียังเทวดาก็ได้บันดาลให้หนตังแยกออกเป็น2 หนตังหนตังหนึ่งก็คือจะได้นำเจ้ากันหาจารีกับยังเมืองกะลิงกะลาดไปเป็นข้าใจแหมหนตังหนึ่งก็จะเป็นหนตังไปเมืองเจตุตระนครหรือเมืองสีพีอันก็ได้เป็นเกิดเทวบุตรเทวดาโดนบันดาลให้ไปยังหนตังที่ไปเมืองเจตุตระนครก็คือเป็นเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้ากันหาและจารีข้างนั้นยังปุพามเท่าจูจกก็ได้นำยังเจ้ากันหาจารีปิกไปยังเมืองสีพีดังเดิมข้างพญาสีสนใจก็ได้นิมิตฝันว่ามีคนหนึ่งหูบห่างดำกำเศร้านำเอายังดอกบัวมาถวายให้2 ดอกให้กับพระองค์แจ้งมาพระองค์ก็ให้โหราจารย์ทำนายว่าข้างนั้นท่านก็ได้ว่าถ้าบ่เป็นลูกก็เป็นหลานหรือเป็นญาติโกโหติกาจะได้ปิกคืนบ้านคืนเมืองได้มา2 คนแน่นอนท่านทั้งหลายกลางคำนายฝันไว้ว่าแล้วก็พญาสีสนใจก็เฮือยังอามาตย์ทั้งหลายไปเกิดอยู่ประตูเมืองว่าถ้ามีหน้าอ่อนหน้าตาเหมือนลูกหลานมีหน้าตาเหมือนหลานของเฮาเนี่ยเฮือเอาเข้าเมืองมาดังปุพามเท่าจูจกวันิพพขอตานนี่ก็ได้นำยังกันหาจารีมายังหน้าประตูเมืองอามาตย์ทั้งหลายก็ต้อนเข้าไปสู่ยังท้องพระโรงท่านทั้งหลายไปถึงยังท้องพระโรงแล้วเจ้ากันหาจารีก็หันยังพญาสีสนใจก็คือเป็นปู่อันพญาสีสนใจก็ถามที่ไปที่มาว่าเจ้ากันหาจารีมาได้จะได้แล้วก็ขอหูความเปลี่ยนไปเป็นมาแล้วก็ไทยเอายังกับปู่พามในการนี้ก็จะเป็นการที่ปู่พามเท่าจูจกวันิพพขอตานได้กินอาหารหลายอย่างต่างๆนานาอันที่บ่เคยกินมาก็ได้กินกันเนี่ยก็กินจนพอต้องแตกตายคณะสถาท่านทั้งหลายการนี้ก็จะเป็นการที่ต้องแตกตายเรียบร้อยก็เป็นการที่พญาสีสนใจจะได้ทรงสการตานคาบยังศพปู่พามแล้วก็ในการนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนหรือว่าผู้ที่เกิดปีจอหรือปีม้าได้สดับรับฟังก็มีการมหาราชนี่ก็มี19 บาทพระคาถาก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเป็นลำดับสืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพธิสัตว์โตจะมาติจาสมโมทมานามสกกาติเยอาสาเมวะสิงสุจุจักโกปิกุมาเลกาเหตวาสันติโยจนามะคังปฏิปัจจเทวตากุมาลันนังอาลักขังกลิงโสลำดับธรรมเทศ
นามาส่วนวามหาสัจเจ้าละสีและนางลัญจามัทธีก็มีใจอภิลมโจมเจิญปีติตื่นเสื่องกันไปมาแล้วก็โยในแก้วกุศลามหันอินตาทีลาแต่งไว้เฮแก่ตนวันนั้นแลโจจะโกปีส่วนโจจักะพามก็เอายังสองนงลามปีน้องเข้าสู่พานาลายเสียงโหนต่างกายเลี้ยวโลดได้16 ยอขานานาอันเทวดาหักสามไปบอกาดยังสองน้อยนาดลาจากกุมารตั้งสองเมื่อสุริยะปองลงต่ำเข้าสู่คำลับเหลื่อมเขาว่าพรามก็เอาสองกุมารนอไทยผูกกามกุมม้อยเฮนอนเหนือดินได้ส่วนตัวมันก่อนตายแต่นอนลอยมันบ่ดูได้สองลูกผู้ทอนก็คือนอนเหนือข้าไม้ตีมาควายสุ่มกันวันนอนเล่นน้ำตัสมิงขันเนในขณะยามนั้นมิเตวบุตรตนหนึ่งวิเศษเนลมิตเปตเหมือนดินลีมโดดดังพาลาสีตนป้อไว้นาล่อเข้ามาหากับเทวดาตนหนึ่งวิเศษเนลมิตเปตเหมือนนางมัทธีก็เข้ามาแก่ปอง2-4 ปีน้องเฮอป้นจากบ่วงก้องเครือเขาก็เอากันหนวดกันยังหันทาบาดที่เจ็บเมื่อยเฮอหายโดยที่พรามตีทรงเกสีหมวดเก่าเข้าเครื่องทิพย์หลายประการเฮอกินอาหารหลายหลากแล้วเฮอนอนเหนืออาสนะเป็นสุขาลำยิ่งบ่ของเพ่งสวัสสัตดีในร้อยทีคืนนั่นลงสายฟ้าพุ่งขึ้นแม่เทวดาก็เฮอ2 ปีน้องเข้าสู่บ่วงก้องเครือเขาเฮอ2 นงเยาวนอนดังเก่าดังพรำเท่าฝูกไว้เทพใต้ก็โอนไรหายไปว่านั่นแลอันว่า2 กุมารลาอันเทวดาตามมักษาบอกาดบ่มีพญาติอันใดก็ไปตามพรามนอนส่วนโจจากะพามอันเทวันดาแหกบันดลหัวใจว่าจักไปเมืองกะลิงกะลาดอันเป็นอาวาสแห่งตนก็ลงโหนตั้งเข้าไปสู่เจโตตรนครโดยอันนอนโหนตั้งนั้นประมาณได้15 วันในคืนอันพรามจักไปหลอดเต้าไทยย่อสนใจนอนสำลานในปราสาทในแก้วเมืองลาดปุรียามตรายตีไก่ลุงเต้าก็ฟุงนิมิตฝันหันว่าใจผู้หนึ่งดำนำเอายางดอกบัว2 ดอกมาตั้งไว้ในพระหัตถ์นากษัตริย์เจ้าได้เอาทัดทรงหูตั้ง2ฝันว่าละอองไก่สอนตีดวงเนตรเต้าสนใจจึงพลานาไข่ยังโลภสั่งมาเหมือนลูกหลานแก้วโกแม่เจนแหลม
เอวังราชาพัญญาสนใจราชาตนแก้วก็มามิอาราชาจานั้นอามาตแกนแก้วจงแล่นแล้วไปผ่านไปก็กลุ่มผ่านพรามเท่ากับมาสองนอนเน่ากลุ่มมานมาโซสถานลงหลวงรีบเตอตีนั่นนายจังกานักการอามาตก็ฮับโดยอาชญาพรานไปยับยังมันพรามพูนเท่ากำสองนอนเอากุมารมาสู่สันทานลงลาดนาเต้าบรมนาถสันใจจากพระใสกับพามเตียวเตดค่อยหูเหตุอันใดสองกุมารจึงกล่าวขานเจียนจาวัตุลาพรามตอนได้สองกุมารปีน้องแต่แห่งห้องใดนั่นจะเมื่อนานโจจังกะพามจึงกล่าวทูลสารว่ากาแด่สมมาโมดนาเตวะเป็นเจ้าพระยาเวสสันตละลาสีใสกวางเป็นที่ไฟอ่างไหลไปแห่งคนทุกข์ยากเข็นใจแน่มันพระสีตนนั่นไขสร้างโพธิญาณจึงเฮอสองกุมารแก่ขันเทาอันคมเต้าว่าไปขอท่านอย่ายกยอเฮอโดยง่ายอันนะไหวนาเข้ามาหานี่แลนามจาลีกุมารโลเจ้าจาลีตนองค์อาจเจ้าเจียงภายสีหานาดเก่ากามว่าโอกาสว่าคาแด่พระญาเป็นเจ้าข้าจะกล่าวถึงพญาปิตาเมื่อเจ้าเมืองสนสอคำพ่อใสนีไปอยู่เป็นจีในประมาทุกอยากไล่ลอดตายชื่อว่าข้าหญิงใจจอยใจก็แห่บดใดสังคนมามงคลควันกีมาตัวที่เตรียมอาจจ้างไปสารตัวโสดพ่อเพื่อข้าไล่โหดทุกวันเมื่อพรามลูกไก่ผ่านมายองก็เหนียวน้องเขาว่าขอตานนาหันแต่ลานแกนได้ตั้งสองเต้าบอมปองเอาไว้จึงโจกจ่ายจ้อยเป็นตาลบ่จ้อยบ่ฮักลานปู่พญาเจ้าหากตัวโจรแต่แล้วแลปู่พญาเฮยเมื่อนอนพญาสนใจนัดลินได้ยินเจ้าจาลีกุมารขาบทูลสารไข่ข้าวจึงกล่าวเป็นถอยว่าดุลเจ้าจาลีกุมารหลานน้อยดายักผู้เฮยเจ้าอย่าฟังกล่าวคำฟ้องเฮอถูกต้องหัวใจหอนลันไทยกูปูฮ้อนวะโวมวนนั่งกองไฟการอันใดเป็นตาวลาดนั่งเหนืออาสนามหาผ้าสุกบอดได้แลลานเฮยกี่มักกี่ยังโดยมีแต่แลมสองขาล้านเป็นก้านักหน่อยว่าเต่าใดเจ้าอย่าจำใจตนปูจงกล่าวเฮอโหจุอันมีข่าวของเฮามีบ่ไล่จากแต่งเฮอพรามใดแลนากุมารโลปีเจ้าจาลีกุมารได้ยินพระองค์การตนปุตเต้าจมเจือนเย้าใจบาน
จิงทุนสารกลมเก่าเฮอปู่เจ้าพญาเป็นเจ้าฟังตามพระปิตาสั่งไว้แล้วเจียงเฮอโลกแก้วเป็นตานแก่พามจานแก่เท้าอันโคมเต้าเข้ามาขอนั่นแลตาโตเมื่อนานพญาเต้าสนใจลาจาจากโปงอาจารยามอานันติอามาตผู้ฉลาดในราชการเจิงกล่าวกำงามวัดุลานในนักการอามาตก็ลาภบัญชาลาอาจารยาปอยพิจารณาจังมาตั้งโมขยิงขจายและสิ่งแปรลอยเป็นขนาดไทยเอายังสองลาดออกเป็นไตหันแลมอ่านว่าสองกษัตริย์โพบานกันไทยลานตนออกแล้วก็เฮลานแก้วราชวงศ์อาบองค์ทรงเกตเก่าอาบน้ำวิเศษมนทาดีอาจเขาว่าเครื่องสีต่างเตดย่อมของวิเศษอุดมอภิลมตัวเต้าโหดสองเจ้าสีก็กล่าวกำดีว่าดุลาเจ้าจาลีสีลานฮักแก่ปู่เฮยอ่านว่าพ่อแม่สองลานยังสำลานในป่าไม้บ่เจ็บไข้โลกายังแสวงหาหัวมันและลูกไม้อย่างใดพอจานอ่านอาจาลือจาลีกุมันโลอาเจ้าจาลีกุมารก็ขานกรรมพญาตนปูพญาเป็นเจ้าพ่อแม่เผื่อคานั้นเล่ายังสำลานในป่าไม้หาพญาตบ่ได้บ่ตกแยกไล่ปันได้และปู่เฮยตีนั่นเต้าพระมาลมมาสนใจอานารินได้ยินคำเจ้าจาลีกุมารอันไขสารแจ้งโจทย์อย่าจักแก่โทษอันตนกระทำผิดนาอันบ่ผิดบ่ได้พิจารณาจึงกล่าวโดยลาชาสัทธาวดุลาเจ้าจาลีขอเชิญเจ้าบัวตองลานนอปนิมนต์เจ้าป่อมาเสวยเมืองเฮือยดเลืองดังเก่าสอนเจ้าสี่ปีเล่าสองทีนั่นเติมส่วนเจ้าจาลีกุมารโยดใหญ่ก็กล่าวกำไปว่าคเดพระอาญิกาทีลาดขออัญเชิญพระบรมนาถปูพญาเนื้อตาไปหลังแล้วอุตสาพิเศษลูกแก้วแล้วลวดนำมาจากสมควรจะแลมตาโตพญาสนใจนัลินยินกรรมเจ้าจาลีไข่ขาวลานเต้ากำกวนเฮือเป่าเสนาตั้งมวลสี่จำพวกจึงไข่พระโอษฐ์องค์การเฮโยธาหาร60,000นาจืนจ้อยจื่นชมงามเกิดมายามตันลูกเฮาพญาเจ้าเวสสันตละลาดเฮือเข้ามาประดับอาจโดงงามแล้วเฮือให้ไปตามโกยาขาดดูวิลาศแก่ตานั่นเติมโจจะโกปิส่วนโจจะกะพามปูนเทาได้เข้าและอาหารมีรสหวานไหลยิ่งกินเสียงทุกสิ่งเหลือประมาณตามอ่านกันอยากต้องพรามผากมันนานกินอาหารตามมันมักหารกัดหน้ากังในใส่ไฟต้องไม่บดตันเต็มต
ต้องเต็มตัญญาอ่อนโยนบาปนปากพรามมาความอันอยากกินจุอาสิ่งอันเมื่อมันอยู่เฮือนบ้านเก่าเจ้าได้กินพักบุงใส่กุ้งและตัวบัดนี้มันได้กินตั้งขางงัวและห่านต้มกินตั้งจิ้นส้มและปลาเจียวแกงนางเหนียวใส่ส้มอ้อยเกี่ยวบะย่อยสักอันพระมัญญะมุนตาอยู่พรามเท่าปูก้อยเกี้ยวงะงุนกินตังแมงมันและอึ่งยางกินตังหมากเป้าและหมากตาลกินตังน้ำหวานและหัวเผือกกินบะเลือกบะแยงกินตังแตงและเตากินตังข้าวสาลีของกินมีหลายหลากพรามเท่าอยากละลอนกินมะม่อนมะมัดสองแก้มกัดมาใหม่ต้องพรามใหญ่เต้าตนตาลต้นพรามยินลำบากตองห้องออกปากตั้งคืนกิ่งพามเพลินอยู่บนศาสทะลุทลาดถือไปปล่อยเอาไฟมาส่องหาอยู่ลานคอหาจานก็บ่ออกกว่าหวังจักถอกเบาใจกินยาปัจจุน้อยก็บ่แป้กินยาแก่ก็บ่ลงกินยาพงเสียงสามใต้เอายามาลูบร้อยหวังจากใดเบาใจพามหายใจสะเอินสะเลดคืนหูคอปานงัวมอสะเศร้าหายใจเศร้ากลางกับตาบ่ลับเหลือกคนตาเปลือกฟื้นเมืองบนฝูงเขาหักษาอยู่เฝ้าหันพรำเท่าดังจักตายเขาตั้งลายพรำพร้อมใจลิงน้อมเป็นอันเดียวจึงเตียวไปหาหมอจุแห่งเพื่อจักแต่งเฮือพามหายไปสู่หมอหัวฝ่ายก็ว่าคิดขวางไปสู่หมอหลวงก็ว่าบ่ได้อยู่ไปหามเท่าปู่ก็ว่ายายามยังอยู่กำบ่ออกไปสู่หมอหัวงอก็ว่ายาสู่แม่เตินลานไปสู่หมอจ้างตาลก็ว่าตายแล้วไปสู่หมอจ้างแก้วก็ว่าผิดเมียมันไปสู่หมอคำปานก็ว่าเป็นการแขกไปสู่หมอหัวแตกก็ว่าไปสร้างส่วนมานไปสู่หมอขวัญก็ว่าเป็นพญาตไปสู่หมอหัวกาดก็ว่าเป็นอายไปสู่หมอคำใบก็ว่าล้อมหัวบ่แม่ไปสู่หมอกุลาก็ว่าหนีไปไล่ไปสู่หมอใส่ก็ว่าหนีไปนาไปสู่หมอโหลาก็ว่าล่มโปงไปสู่หมอส่วนหงก็ว่ามาไล่ขบเขาจึงลบคืนมาดังเก่าเขาว่ามาแปลงยาเหล้าปัจจุต่างเฮือตังเฮือกินมาคางก็เสียงสามถงเฮือกินยาพงก็เสียงสามใต้ต้องพรามเท่าใกล้เสียงแตกดังตุ้มฝูงคนนางอยู่งางนงาแงวนั้นอยู่ซาเศร้าเสียงแซวว่าพรามหาวตายเสียแล้วพ่องก็บิดเบี้ยวปากแล้วไข่หัวพ่องก็กลัวบอกเข้าไกลพ่องก็ตีกองสะบัดใจไปตาต้านตีเฮือพรามขาดใจตายเขาตั้งหลายจึงห้ามพรามไว้เนื้อเต้นเขาก็ว่าเฮาจักไปได้พาแผ่นในมาปกป้องก็ได้ปกเอายางเบียไปกาดได้พาขาดผืนนึ่งดังยองัวเอามาปกหัวก็บอกกุมนะบอกโฮมเขาก็บอก
นาเขินนาสองตาลับเลี้ยวพ้องก็ว่าเอียวเกี้ยวโกนี่ยินกวทานนางหัวปองยะละลายเด็กน้อยไปนานมข้าวกลัวปุ่มพรามแตกเท่าใบแผกกินพิษเลี้ยงชีวิตนายราชมนเทียนพระเจ้ายอดสนใจและนามเจ้าพระบรมสนใจก็เฮอรีบไว้ทรงสาการพรามบ่เฮออยู่ปอนยามฝูงขาฮักเฮอมาหามไปน้ำฝูงขาหันอย่างจ้าเฮอหามไปลางโมตาฟังเฮอตีกองโมตามปองเฮอตีก้องโมจังฟ้อนเฮอตีจริงโมปากแหวงเฮอเป่าปีแต่แท้เมื่อผู้แขนจื้อเฮอถือละแอชัดกลางพ้องว่ายังพ้องว่าไปหันหัวไว้โยงนุนนานมโพตาโจมเฮอแมนำตางผู้ตาฟังเฮอบาแบกไม้ตายผู้หูหนวกใบเฮอมาตีกองผู้จักปองเฮอมาตีปาดนุ่งผ้ากาดโซใจผู้แขนลายเฮอมาฟ้อนโลบหลังผู้แขนหักเฮอตีแจงผู้ตีนแยงเฮอตบมือผู้เท้าเฮอถือวีกาบศาสตร์ผู้ปากเบี้ยวเฮอดังไฟเขาร่ำไรโศกเศร้าพ้องก็ว่าเจ้าเฮาเฮยกินก้าวเฮาจากเสียพรำเทาที่ใดจะจากเสียยังน้ำก็จักเอาไว้กินป่าจากเสียบานนาก็เหนียวเนียงและลวกจากเสียยังจอมปัวก็จักเอาไว้หากินเห็ดจากเสียยังเก้าฟักเพชรก็จักเอาไว้กินดอกจากเสียยังป่าผักหอกก็ว่าจักเอาไว้กินใบจากเสียที่ไก่ต่างก็เยี่ยวว่าจักกลัวจากเสียที่ไก่หัวขวาก็จักเอาไว้ไตจากเสียเอาที่ตนเป้าก็กลัวเป้าเบาบานจากเสียที่ตนเก้าตานก็กลัวตานบ่ใหญ่จากเสียที่ไก่เก้าไฟก็จักเอาไว้กินหางจากเสียเอาที่เก้าไม่สร้างก็จักเอาไว้กินนอจากเสียที่ไก่น้ำบ่อก็จักว่าไว้ตักกินจากเสียที่ไก่ส่วนพระกฐินและขี้กอขี้สีเรียดเจ้าส่วนก็เคียดโยมามองจากเสียที่ไก่ไม่บงก็บอนนาจากเสียที่ปัญญางัวก็จักกัดจากเสียที่ไก่วัดก็กลัวหลอกจากเสียไก่ที่เก้ากอก็จักเอาไว้เป็นยาจากเสียที่ปากคาก็ว่าจากเกี่ยวจากเสียที่ป่าเหี้ยวก็ว่าผีจักจางจากเสียที่วางน้ำก็จักเอาไว้กินปลาตะว่าจากเสียที่ใดจากแดนขอกพ้นนาไปนอกแขนไก่เมื่อนอนเขาจึงจวนกันสู่สานสาวเต็มดกดาวเข้าทางเถิงที่วางพรำปูเทาเขาจักอยู่เจียนจากการเพื่อจักปัญหาเล่านิมนต์สวดตุเจ้ามาปังสุกุลเพื่อจักเฮกุลแก่พำเท่าเข้าไปลาธนาสวดตุเจ้าวัดน้อยก็ว่าเกิดนาขวางไปนิมนต์พระวัดหลวงก็ว่าเฮาไปบ่ได้ไปนิมนต์พระวัดใดก็ว่าเฮาบ่เคยเมื่อไปนิมนต์พระวัดเหนือก็ว่าเฮาเป็นตุ่มไปนิมนต์พระวัดลุ่มก็ว่าเฮาเก่งไปนิมนต์พระวัดเมงก็ว่าบ่ได้และท
านไปนิมนต์พระวัดม่านก็ว่าตว่าไปนิมนต์พระอโยธิยาก็ว่าบัลลังก์ปนิมนต์พระลานจ้างก็ว่าเฮาตังภาษาเข้าไปใดพระกุลาโตนหนึ่งดูหลากหันนาหากปูนไข่หัวดังตัวก็เป็นขี้เหื่อนขี้กากยิ้มปากก็เจ้ากาเก้ากลางก็โยมผมก็แทบนางเกิบก็ดีเทิมสองมือก็โผล่เนี่ยโศกเกิกผิดกองสองตาปองรับเหลียวโซอกก็เกี่ยวเอวก็กดหลังก็กงโคตรปุ่นกลัวหัวก็ซ้ำมัดเปิบหน้าเติบเยือบบดดีปุ่นดีโอมสองหูก็หนวกก็ปากก็จะปากสวกบัดเตรียมตัวเอาผ้ามาปกหัวค้อมคอค่อยป้อยลีลาย่างญาติติดแต่ผ้าย้อมผ้าหนูก็มากัดตาลปัดก็มาขาดสายบาทก็เป็นเฮ็ดนาก็เป็นเกตบ่หอนขมอมก้องโกนทงก็หัวเขาวัจีจั่วบ่เจียงเยินสะเมืองสองตาแกว่งแขวนมาญะโยนญะญานมายืนปางคางกองหลัวปุ่นดีไข้หัวเก่าว่าอุบาสกเฮยเฮาจักบังโสกุลสะหน่อยเอาไม้เต้าต่อยกองหลัวปากมัวสวดว่านะโมตัสสะนะโมตัสสังกุศลังธัมมังอกุศลาธัมมาปุพามตายกัญญังว่ากำลังแถมเล่าซ้ำเก่าไปแม่กุศลาก็บ่เสียงเมียนในป่าก็บ่ลุดนาบุรีขี้สุดก็บ่ขว้างทงแย่ย่างก็จำไปเลี้ยวก็ปานป้อนไหลเฮือปูพามว่าเฮืออกไปตกไปอยู่อเวจีอย่าได้หนีไปเมืองฟ้าจงกรมนาหับบาปมากรรมเวรเฮือไปอยู่เตนเตวันตัดลุ่มไตอย่าเฮือใดเกิดมาเป็นคนพอสองว่าอันก็มีวันนานแลเมื่อนานพญาสีสนใจการว่าทรงสาการพรามเลี้ยวโตนแก้วก็เฮือคนตั้งหลายห้องเปล่าถามหาข่าวเนียติวงศาแห่งพระมานาหัวงอกทุกสลอกทุกองค์คนที่กองปานจักแนาขาดก็บหันเจือจาดพระมาก็มีหันแลมส่วนเต้าลาสนใจกูมีก็เฮือเจ้าจาลีกุแมนอันเป็นลานตนน้ำพ้นไปก่อนนาลานเจ้าฟ้าก็ปล่อยโดยบริวารหลายหลากเสด็จพระนครไปใหญ่จางมาโลดลาดเจ้ามาทมกันไปก็มีประการเก่ามานิเลนามมหาลาจาปาปังนิธิตังขิญาอันเก่าห้องมหาลาดอันประดับประดาไปโดยคาถาว่า69 บาทพระคาถาก็บังคมสมเลสเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุจุดจบของผู้พามเกิดจากความโลภที่บ่มีที่สิ้นสุดบ่เคยมีคนตั้งคำถามว่าหลังจากที่ปู่พามตายไปแล้วเนี่ยอมิตดาไปเอาสามีไปก็นะครับท่านมหาอำนวยท่านอาจารย์พระมหาสง่าไปติด
สอบถามเหมือนกันว่านางอมิตดาไปเอาผัวใหม่ก็แต่อย่างอื่นเขาต้องไปติดใจละอย่างอื่นเขาหูละค้างอย่างเดียวบอกหูว่าเพื่อนไปเอาผัวใหม่ก็นะครับจากนี้ไปกราบไหว้สารัตนาคณะสงฆ์นะครับจากตำบลช้างเผือกป่าตันหลวงพ่ออาทรหลวงพ่ออาทรสังวรคุณนะครับอาจารย์อาทิตย์ท่านครูถาวรพระสงฆ์นะครับป้อกุศลสุขคำสีขึ้นถวายมอนเนอร์ครับป้อกุศลสุขคำสีถวายมอนแตนปิณศรัทธาแล้วก็แม่นะครับแม่อย่างเนี่ยแม่อยู่ตั้งหลังมาแตะมาถวายมอนแม่อันนี้กำแม่สุพินชัยจินดาถวายแตนแม่จินดาเมืองแก้วเนี่ยหมอนแกนเนี่ยพญาหมอนแม่จินดาพญาหมอนนะแม่เอาไปแล้วนะยกไปแล้วนะเข้าไปเอาแกนใดก็คือเปิ้นเอาไปนะขึ้นตะพุทธก็ได้ขึ้นตะเทศก็ได้เกือบจะสุดซอยแล้วเนอะข้างแหม2 ขันพระนักเทศน์มีนิมนต์แล้วนะครับบักเกิน5 โมงครึ่งเรียบร้อยนะครับบักเกิน5 โมงครึ่งเรียบร้อยเข้ามากันตั้งแต่6 โมงป่ายนะครับมาโกนเปิดประตูวันนี้กราบนมัสการขอบพระคุณและขอบพระคุณเนอพี่น้องศรัทธาเฮาที่ขึ้นไปน้อมถวายปัจจัยทำแม่สุพินชัยจินดาถวายแต่แม่จินดาเมืองแก้วเนอเจ้าของหมอนนะครับสาธุเสร็จแล้วก็ลงมาฮับปอนเนอท่านเจ้าคุณก็จะถวายแหมนะครับไวสาเนอร์กราบนมัสการขอบพระคุณนะครับสาธุกราบนมัสการขอบคุณท่านเจ้าคุณสิทธิวชิรานุกูลนะครับกับนิมนต์ท่านอาจารย์ดนัยครับต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจฮับปอนยัดน้ำไม้ตันในฮับปอนกันเทศในคณะสัทธาท่านทั้งหลายเยะทาวะลิวาปุราปริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังปะกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมินจันโตสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโสติระโสยะธาสปิติโยวิวัจจันโตสัมปะโลโกวินาสันโตมัตติภวัตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังวุธาปัจจยิโนจัตตารโลธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังสาธุนมัสการขอบพระคุณนะครับท่านพระอาจารย์ดนัยเนาะสิทธิเมธีวัดต้นปีนเต็ดมหาราชจบลงไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการที่12ชกษัตริย์ชักกษัตริย์หรือว่าชักคัตตินะครับวันนี้ท่านพระปลัดธันวาสิริรัตนเมธีเลขานุการเจ้าคณะตำบลหายาเขต1แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธาตุคำเนาะจะเป็นองค์ธรรมกถึกแทนหลวงพ่อพระครูภาวนาจิรธรรมวิปัสสนาเปลี่ยนโพกระทันหันเนอร์กลางอากาศนะครับนิมนต์นะครับโดยคณะสงฆ์นะครับจากตำบลสันผีเสื้อคณะสงฆ์ตำบลฟ้าห้ามนะครับเป็นเจ้าภาพเนอร์กราบไหว้สารัตนาท่านพระครูปรีชานิพากรท่านพระครูประภาสปริยัติวิมลได้จุดเทียนชะตาปีจำปีเกิดนักษัตริย์นี่เนอะนิมนต์ครับและนิมนต์ถึง2 รูปเลยครับหลวงพ่อปรีชานิพากรกับท่านพระครูนะครับประภาสปริยัติวิมลเป็นกำลังยกอยู่หลวงพ่อจุดเลยครับนิมนต์ครับ
ครับสำหรับชักคติหรือว่าสักคติ36พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีไก่เนาะนะครับปีกุฎปีจางเนี่ยปูจาพระเจ้าเจ้าโดยตุงเนอมีพระเกศปีเกษาอยู่ปุ่นนะครับตอนนี้ท่านบาขึ้นสู่แท่นธรรมาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนี้ไปจะได้อาราธนาธรรมชกษัตริย์ชกษัตริย์หรือว่าสักคติเป็นลำดับต่อไปนะครับมหาราชปัปปังนิธิตังปริปุณดังไปคล้อยกลาดบัดนี้ก็ถึงกัตติญาจัดกันรุ่งเรืองไรสายบ่เศร้าปางมือหกเต้าเจ้าเข้าสู่สมาคมเต้าตังหกโตกับตังลิโพนไล่ฟ้าก็เอากันมาน้อมนำนาลวดตายหมดท่าหาฝนก็ตกลงมาโจเอล้างหกพระเจ้าจ้างจึงลวดคืนมาพันนากาถา36 บาทบอกขาดกาขอท่านปลัดทันว่าใส่กาบซอยปอฮือศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายมนาน้อยได้เงียงหูฟังนึ่งทลาธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอรัตนังกะโรมาขอความนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสารูปเจ้ากุตุนกุองค์ในสถานที่แห่งนี้ตลอดถึงขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการจุตุนจุองค์ในวันนี้เนื่องในการเทศมหาชาติชาดกเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาโดยคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ได้จัดขึ้นในครั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปนี้อาตมาภาพก็ได้มาเทศเป็นมวยรองเนอเพื่อจะได้เป็นการเทศเพื่อจะได้ฮือศรัทธาญาติโยมได้หูถึงมาเทศมหาจาตุพระเวสสันดรชาดกสืบต่อไปจะได้ใส่ระบำกันเข้าพอสมควรแก่กาลเวลาและจะได้เทศกันสักกติเป็นลำดับต่อไปโสนันตุโพนาโตฟังลาม
ฟังลสัทธาตังลาต่างเด็กยิ่งใจหลวงลายใหญ่น้อยแป้งใจนิ่มเรียบมาลอยแล้วก็ฟังไปอาตมามอนน้อยจากลาเอาจากข้าการตั้งทำหลวงล้านนาไทยมีมาเหมือนบ่อนน้อยอาตมามอนนั้นน้อยจากขอเจเทวดาตั้งหน้าตาอันรักษาดงไผ่และเขาจากขออันเชิญจุตุนใหญ่น้อยมารักษายิ่งใจใหญ่น้อยกูโคหักษาเตนตองแห่งห้องภายโสรักษาเมืองโคนมนุษย์แห่งห้องรักษาวัดพระธาตุเจ้าโดยสุเตเตนาโต
หักษาแห่งห้องลำขอจุงมารวมมาลูและตีตากุศลบุญตานศรัทธาได้สร้างตานธรรมภวิสันดรเจ้าามหาชาติตานปากันมาลายลายิ่งใจน้ำมันฟังธรรมจาตนามหาชาติเกเฮือเป็นเตียเลวกุศลบุญตานผู้ใดฟังธรรมแล้วกุศลตีนนาตาขอปีวันยามจักบ่มาอยู่กันเฮือสมดังความปรารถนาไว้จุสิงวันนั้นแลนะนะโมตัสสะภังคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชาลิกุม
มาลมพิมุนจาลินทาสัลลาติเลกันตัลลานิวาสาเปตัวจุนทานสัลลันทาสังหานสานีอาคาตามังคาพิมุขะเนวาทาเปตัวตันสัมมิงปาเทเสสิหาพายังคาทีพิงคังคาทีสุอาลักขังสุสังวิทางหิอาทีนังสัตโธมหาโหสีสัตวดุลันสัมปุลิสันตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าส่วนวานนอเจ้าจาลีผู้มีสัลลีวิลาศกำนำอามาตโยธาไปลอดดงนาปะกวางไกลตาตั้งมุนจาลินสีเจงงามดังคนแต่งแปลงเอาเจ้าคิงเหล่าหน่วยนาดกองอามาตโยธาตั้งเสนามวนหมู่จอดยันอยู่เมียนแล้วกองหัวล้นแก้วไว้หน้าออกเบ่งหลอกกว่าตั้งมาเส้นหน้าหนุ่มเท่าพันแวเฝ้าใหญ่บองสาดงภัยกลาหยาบมากันกับลาวีคือลาดจะสีแหลดจางเสียโคงอ้างเอาคนเสียงลีพลโหลองสะนันกองหิมมาปานมาเตรียมอ่านหิเห็นจางลองเส้นนั้นเนืองโยธาเลืองและอามาตอยู่ใหญ่ญาติเป็นเทวใหญ่เลี้ยงสุดพอลดเกียนเนสุดตากลางอาลัญญาปากวางไก่ตีมาสันเจ้าปั๊มเป่งทำก็มีหันและนาเหมือนนั้นมหาสันเจ้าได้ยินเสียงกึนเก้าโกลาหุนเต้ากังวลจ้องแหวว่าเสียงคนใหญ่น้อยคนตั้งหลายตั้งใดมากันเป็นหมู่อันว่ามาแต่แควนไก่มาแต่ดาวแดนไก่บ่อลังเจ้าเวียงใจหยาบจ้ามาขันข้าเจ้าฟ้าปีตาเลี้ยวไกลกรามมาสู่ในตีอยู่ดงนาเพื่อข้าเจ้าฝ่าสองลาปีน้องอันอยู่แห่งห้องหิมมาวันพระจอมธรรมวิสันตละละลาเจ้าก็จวนนางน้อยนาดลาเจ้ามาที่ขึ้นไปสู่อิลีสูงใหญ่พองอายังลีพลไพรแห่งตนก็มีหันแลนะมาสันโอบอันว่าพระมาสันเจ้ากำนางนอนเนาลาจามันที่มาลำเปิงดีกึนหลอดว่าปอดเจ้ายอดสนใจจังกล้าไกลมาสู่ยังตีอยู่ในแก้วกูสัลลาลวดหาพยาบ่อได้สองแก่นไทยอยู่หน้าศาลาหันพระปิตาที่
อาจยัวลิญาเตียวมาก็แล่นไปตอนปอแก่นไทยยกมือขาบไว้แต่ปาตานางมัดจีก็มาวันตาตีนตนป่อกมหน้าต่อมาตามมาเจียงจ่าด้วยกำหวานว่าข้าแต่พระปานเอาคอยอ่านว่าข้านอนหน่วยลาจะมาที่ขอไว้ตีนป่อเจ้าจอบตามกองในเมื่อเราตั้งสงขาบไว้พระบาทไทยสนใจยินมีใจดีหลักลูกเต้าก็ลูบหลังเจ้าปุตตามีน้ำตานองไหลหลอลูกหากป่อสินิหาในโศกาลำงับแล้วเต้าตนแก้วปลอพญาอันจากภาษาไหลกับลูกเต้าจริงตั้งกล่าวกะทาวาโพกุมาลานี่ขีตาดังนี่เป็นต้นว่าดูลาลูกลักแก่ป่ออันว่าลูกน้อยนอส่องเครือพรำนำมาเมื่อหลอดเร็วอันลานแก้วปู่ถึงเมืองป่อกองใดเครื่องใจกลัวหลอดใดเท่าหลอดใดไทยเอาลานน้อยออกมาเป็นไตของอันใดบ่น้อยอันละลอยไทยกุมารตามอาการแห่งเจ้าสั่งไว้บัดนี้ป่อก็ได้ไทยลานตั้งสองเจ้าตั้งสองกูแก้วก็หาตามปู่มาตัวมานี่แลนามาสันโตอ่านว่าพระสันเจ้าได้ลูกข่าวแห่งสารว่าสองผู้บ้านลูกตาปนจากการข้าออกเป็นไตเจ้าก็มีฮอละไทยจื่นแย้วตนนอเต้าจิงกล่าวกำจาว่าข้าแต่พระปิตาตนเป็นเจ้าหยุดเรื่องเต้าสีพีพ่อแม่ยังอยู่เตียงเต้าตูคำเจ้าเจยบานอันหนึ่งนางนงคานต้นแม่บ่เท่าแก่ปานใดสองตาใสยังปอดตั้งเลื่อมหลอดตั้งมวลอันจาเหมือนพญาสนใจตันเต้าก็บอกกล่าวไขสารว่าดูลาเจ้าผู้บ้านลุงลังป่ออันว่าเต้านอสีปีสวดสดีทุกคำเจ้าบ่หลวดเล่าด้วยโลกาพามันดาเจ้าเมบ่เท่าถ้วยโลคาอันหูตายังใส่ไว้ยิ่งมีวันนะสิ่งเสมอดีและลูกเฮยมาตาปิตะโลอันว่าปอนและเมแห่งมาเจ้าหันลูกเต้าและลานหัวใจบ้านบ่เศร้าพระยอดเจ้าก่อนยอมสยมมาตายอบสยบตายกองกันสองจอมรัดลงทันตนอยู่บ่ได้
ก็ลงลำให้สยบตายไปนั่นแหละนาตะโตในกาลนั้นเสนาอามาตย์หลาย60,000 คนหันเจ้าเต้าสยบแล้วอามาตย์แก้วก็ลวดเต้าสยบไปไว้คนตั้งเลยอยู่บ่ได้ตีแก้วกูอาสลมบทบ่อาจจะอดทนอยู่ได้ก็ลองลำให้สยบตาไปตั้งมวลกวนกุณามีมากอาสลมหากเย็นวอยเป็นดังผู้ผาดอยและต้นไม้สูงอาจอันลมยุคันทลาดเลี้ยวปันก็มาปัดฟันโกนนากูไปนั่นแหละนาตัดสมิงคันนี้ในกาลนั้นโกลาหนตั้งหลายก็เกิดมีมากหลายแลตั้งปัปปะตากระแสแม่น้ำตั้งเถื่อนถ้ำและกูหาตั้งแผ่นดินอันนาไว้วันก้องดังตัวต้องปูนกลัวเขาสิโนโลก็มาอ่อนนไปมาน้ำสมุทรคงกาก็คำเหยือกยะยาวเยือกตีฟองสองสวรรค์จันฟ้าตุกทวนหน้ามหาพรหมตัวหลวงกรมก็ลาสะเพาะนาซึ่งเต้าพญาและเสนา60,000ก็เต้าบ่ตื่นสักคนก็มีหันแลนนาสักโกส่วนว่าพระยาอินสุตลินตาเจ้าเต้าไทยงวยนาเวตนากวนกุมเมตาโหดหล่อหือฝนตกต่อหน้าเสนากันว่าพระราชาโนไทยหือตกตัวได้ละลาดละลนเนละมิดฝนตกลงจุยอดเป็นโบกะละพัดตอดลงมาจุดาวกลางจุมนุมเต้าหลาด6พระองค์ในเมื่อฝนในเมื่อหาฝนตกลงถูกต้องตัวแห่งห้องอาสลมคนฟุ้งได้ใครอย่าจมก็จมใครจุ่มก็จุ่มฝนก็ตกจุ่มตามใจคนฟุ้งได้บ่ใครจุ่มน้ำฝนก็ปิวหนแต่บนนี้พรากหายเว้นจากนี้ไกลบ่คล่องบ่ถูกต้องสักคนอ่านว่าฝนตกลงปานดูลากเป็นดังน้ำกิ่งตกจากใบบัวลวดได้ชื่อว่าโปคาลพัดว่าอันฝ
คนอันใดตกลงจุมเต่าคาติญาตั้งเสนามวนหมู่เขาก็จื่นอยู่แล้วอันสะจันเหตุบอกเกยหันปังก่อนมีใจอ่อนน้อมด้วยสมปานในพระบ้านตนวิเศษในห้องเขตอาลามวันนั้นแลนะมาทางปาการเส้นโตสัทธาสมาคตานังยาตินังมาโคโสอาสาญาธาดังนี้เป็นต้นปิ่งคาเวดูลาภิกขุตั้งหลายตนทะลงใสสะอาดเมื่อพญาวิสันตละลาดลาจาอันจุมนุมยังญาติกาพี่น้องในแห่งห้องอาสลมโบดฝนหลวงตกลงจะลดไหลหลังทลาทั่วต้องทอละนีในกิลีไหลตุกกรรมแม่น้ำกั้งตีฟองแผ่นดินลมไหวว่าวันดังสนันตัวก้องโลกาเสียงนั่นนามีกองฟ้าหลังลมเสียงโคมยามเมื่อผ้าอุดมสมสู่จุมนุมหมู่โยธาตั้งญาติกาพี่น้องในแห่งห้องหิมมาปานเหมือนนั้นแลนาในกาลนั้นเต่าคาติญาติลาดลาจาหกจอมไตคือพญาสนใจตนพ่อมาตานต่อนางพุทธดีวิสันตลาลาสีอาข้าวนางโนนาวลาจะมาทีตั้งจันลีตนงามเงลและนางเกี่ยวแก่กันหามาจุมนุมกันในศาลาในกาลยามใดพระญาสนใจทีลาดองค์เต้าพระบาทบุญเลืองและนางเมืองตนเมอามาตแก่และเสนาตั้งโยธาพร้อมกูเข้าสมาคมอยู่อาสลมก็พนมมือใส่ก้าวไว้เต้าตู้คนพร้อมกันอัลลาธนานิมนต์ตนพระเป็นเจ้าขอเชิญพระลูกเต้าปิกเมืองก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี่แหละนะสังกติญาปปังนิทิตังขิยาสังวันนาจาห้องเหตุสังกติอันปดาไปด้วยปากาถาว่าได้36พระกถาเจ้าก็ได้ บังคมสมเลนสเดนอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุว่าเล่นบันไดเอาแต่น่ะครับท่านประหลัดท่านว่านะครับว่าเล่นบันไดเอาแต่นั่นนะครับโอ้กราบนมัสการขอบพระคุณอย่างเนอะนี่ลูกศิษย์ท่านพระครูอดุลศิลกิจนะครับก็เรียกว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิเนาะ
ได้เตะเมตตาใส่กาบเก้าแล้วก็เตะทำชักคติหรือว่าชอกษัตริย์นะครับคือหมู่เฮาฟังไปแล้วมาปะกันด้วยความปิติยินดีนะครับจากนี้ไปกราบอาราธนาคณะสงฆ์จากตำบลสันผีเสื้อคณะสงฆ์ตำบลฟ้าห้ามได้เข้าน้อมถวายท่านพระครูโกศลปริยติคุณดร.เตเนอร์เจ้าคณะตำบลตะกี้ไปได้ขึ้นมานิมนต์เลยครับเข้ามาถวายเตเนอร์เสาแก้วพายุบุญยืนอนนท์สมิงบอกว่าโอ้ข้าชอบอกชอบใจคอขึ้นถวายหมอน2 คนเยือนเลยครับ 2 คนเลย2 คนขึ้นถวายหมอนคือพระคุณเจ้าถวายก่อนเดี๋ยวเขาก็ถวายหมอน2 คนท่านพระครูประภาสนำเนาะท่านอาจารย์จำรัดก็มาวันนี้มาครบหมดเลยครับกับหลวงพ่อปัญญาขึ้นไปได้ก่อนได้อยู่เนาะหลวงพ่อปีชานิพากรขึ้นไปได้อยู่ท่านเจ้าคุณนิกรกำลังใส่เนอะยอดทั้งหมดครบ13เนี่ยหลวงพ่อเนอะเกือบสุดซอยละนะครับเรือแฮมกันเดียวนะครับเรือแฮมกันเดียวฟังปิกไปไหนเจนเนอร์นิมนต์แล้วก็เจิญอยู่ฟังให้ครบหมดเนอร์นะครับเพราะว่าสุดซอยแล้วนะครับกันละครนะครับมี48พระคาถาเนอหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจนะครับเมตตามาแสดงปิดท้ายในวันนี้คณะสงฆ์ตำบลแม่เหียนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับคณะสงฆ์ตำบลแม่เหียยังอยู่อยู่เนาะท่านอาจารย์องค์เทศอยู่อยู่นะบาแดงบ่มาบ่หันได้ครูบาแดงเนาะถ้าจะติศาสนกิจนะครับช่วยกันเพี้ยวนี่เด้อปั่นปอนครับนิมนต์ปั่นปอนเด้อพระองค์บาละนิมนต์ปั่นปอนครับศรัทธาทั้งหลายตั้งอกตั้งใจหาปอนเนอพอดีตามมาพึ่งกลับมาจากพม่าเมื่อยแดดพม่าเสียงก็เลยบอกให้ดีปิกมาจากพม่ามาถึงตะวาปทุมละกันวันนี้ก็ได้มาเตะเป็นมวยร้องแห่มกำเปิดเอาบอกก่อนจะขึ้นเตะ30 นาทีศรัทธาทั้งหลายได้ปิกไปว่าถาดคำไปเอากันเตะมาไปเอาทำมาได้มาเตะเนอต่อไปตั้งใจหาปอนเนอยะทาวาลิวะหาปุลาปาลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังหุนตุสัมปติสามิบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาปายในหมายมีคณะสงฆ์ตำบลสันผีเสื้อกูตนกูองค์กูวัดกูวาในเขตปกครองของคณะสงฆ์ก็ดีตลอดถึงคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่กูตนกูองค์ป่ายนอกหมายมีมูลศรัทธาต่างวัดต่างวากูท่านกูคนกูตั้งอกตั้งใจสลงคงควายตกแต่งน้อมมายังมัทุบุภาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้ลามเตียนมาวางเวียนไหวทาปิดก่อนหน้านำตาลมาถวายปูจากันเตดกันสักกติกันมาเตดมหาญาติกันที่12ในกาละบัดนี้แต่ดิลีบุญกิจบุญตาลมีมากหน่วยโดยประกาศละสันใดเจโตก็ขอฮือสมกรรมมักกรรมปาถนาแห่งมูลศรัทธานั่นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีเมนว่าจักปาถนาตนตัวได้อยู่ดีมีสุขมีความเจริญมีอายุมันยืนยาว120 ขวบเขาวสามียังโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามจะตาปีจะตาเดือนจะตาวันจะตายามรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนทำกิจการงานใดก็ขอให้ได้เงินล้าน
หากบ่ถูกหวยวันนี้ก็ขอให้ได้ถูกงวดหน้าเนื้อสถานเนื้อขอให้รวยตันอกตันใจสมกำมักกำปรารถนานั่นจุงจักมีตั้งแต่ดิลีดังคาถาบาลีองค์สลีสัพปัญโยปพุทธเจ้าเทศนาวะสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศสันตุมาเตภวะตวนตาลโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังตานังนิพานังปะละมังสุขาสาธุสาธุสาธุช่วยกันเก็บนิเนอร์นะครับครับหลังจากนี้นะครับหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจนะครับเจ้าตำบลหายาเขตหนึ่งเจ้าวาดวัดธาตุคำมหาปราชญ์แห่งล้านนาไทยนะครับจะได้เป็นองค์ธรรมกถึกตำบลแม่เหี้ยเป็นเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญท่านรองนายกเนอะจุดเทียนแล้วหมู่เฮาเรียนเชิญครับหมู่เฮาช่วยกันที่ไผ่ยังไม่ได้ยังกันเรียนเชิญเนอะจุดเทียนจะตารวมเนอะจะตารวมนะครับจุดเทียนต่อจากท่านเลยท่านรองเรียนเชิญเลยครับมาอาจารย์ท่านพ่อครูแม่ครูมาช่วยกันจุดเนอะอันนี้มันเป็นรวมนะช่วยกันจุดเลยอธิษฐานจิตจุดเลยเอานาชากาแฟมาเรียนเชิญเลยครับช่วยกันจุดได้เลยเทียนก็มีรูปแหมเนอะมาปอก็เอาแหมเลยเอาท่าใดก็ได้การรวมนี่จุดแล้วก็อธิษฐานปักเลยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านเนอะจุดแล้วก็ปิกไปนั่งที่รับรองนะครับจากนี้ไปจะได้อาราธนาการที่13นักรกันตังนะครับ48พระคาถาเป็นจะตารวมเนอะสกติปังนิธิตังก็เสียงสุดไปบอเศษบัดนี้ก็มารอดห้องเหตุนครการอันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจ้างปิกมาเสสร้างสะเวยเมืองเตจะเลืองภาพแล้วพญาอินก็ฮือฝนหาแก้วหลังตกลงตาก็ตานโหนมากแล้วขอลูกศิษย์พระผ่านแผ่วตนศรัทธาเอินนั่งเหนืออาสนะอิราชได้โอกาสเตศนาผู้ข้าขอยกมือไหว้สาขอลูกศิษย์พระพุทธาได้ใส่ระบำกับซอยศรัทธาผู้ข้ามอนน้อยได้สดับตรับฟังบัดนี้แดดโตธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาพระสงฆ์เถรานุเถระกุศลกุองค์ศรัทธาญาติโยมตันสาธุชนทั้งหลายในการตั้งธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดก
ของคณะสงฆ์อำเภอเมืองเพื่อน้อมนำปัจจัยตั้งเป็นกองทุนสาธารณะสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ในโอกาสบัดนี้ก็มาถึงยังกันสุดกันซ้อยปฏิปุณนาจะเรียบร้อยดีแล้ว ก็เป็นกันที่พระเวสสันดรจะเข้าเสวยเมืองก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันนี้สืบต่อไปเสียงไมค์ค่อยเบาไปแกอาหังเมวตาโพนดาโตฟังลาจงฟังลาสดาตังลาตั้งยิ่งใจหลวงลาวใหญ่น้อยอันมนิดนั่งเป็นถอยอยู่ฟังธรรมฟังแล้วจุงจักจำแมนเก็บเอาแก่นเอาสารจะไปเหมือนดิตานาโกตัวเท่าอันนั่งอยู่เฝ้าเก้าดอกบัวบานแม่นว่าเมินนานเป็นขวบบ่ได้พบจวบไก่สอนสู้ฝ่ายพมรมือเพิ่งอยู่ไม่เนิ่งไก่ตาก็ปากันนามาสอดมาล้อนเอายอดบัวไข่อุปไมยดังเนลาวก็มาได้ฝูงหนุ่มเทาและหญิงใจพ้องก็ฟังได้พ้องก็ฟังเปล่าฟังบ่รู้เก้าถึงไปบ่เทโตสาสืบโซนบ่ได้สืบค้นเอาแก่นและเอาสารก็มาเหมือนดิตานโกตัวเท่ามานั่งเฝ้าเก้าดอกบัวได้เหตุนั้นเราตั้งหลายจุงประกันใจยังเจือเมใจก่อเกลือแก้วตังสามอันเป็นแก้วและดวงวิเศษยิ่งกว่าแก้วในเขตบรรดุสโลกเมืองโคนเต็มว่าแก้วแก้มฝนตกแสนหามันก็ยังบ่เท่าแก้วแป้งกาสามดวงแก้วตั้งหลายตั้งปวง
เอาแป้งแบนคำกวงขอดอ้างมันก็ยังรู้บ้างแตกแห้งในเนรกันตีใสมุกมาอาจยังบ่โซสะอาดเต่าได้นาแก้วประภาโจมยืนลับลุกตื่นมากินนะก็ยังบ่เต้าศีลธรรมพระพุทธเจ้าเหตุนั้นเราจุงประกันกรมเก่าข้าฟังธรรมหนึ่งและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโสตวามังหาสันโตเป็นตัลลาสันเทิงสันละวันโตอิมังการถามังอามังอาสันโตเปเมื่อนั้นนามังอาสันเจ้าตนพาเสดอังกวลเลิศพุทธังโกนโซนตวาได้ยินกำผิดตนเขาขาพลึบปลอมปราบถวายสารยอเป็นตามานหวานไว้นิมนต์ให้เสด็จโดนเมื่อตูนดังเก่าเป็นตาเล่าสองตีกรรมใดดีจังเป็นนักเจ้าจริงจากเกิดกล่าวเพราะจากแนวเขาลงให้เขาโปร่งปนโตดกำไลโฉดไปหลังเยี่ยวฝูงจางรอมไว้เจ้าจริงใกล้กรรมมาปิตรสันถึงกรรมโดยพรามเป็นตาตนปอคนถอยต่อเจียนจาก็กล่าวเป็นกระดาษว่าทำเป็นนาหลันจันสังคาแด่พระปิตานั่งกล่าวว่าขออังเจิญพันลาจะเจ้าจงได้รำเปิงต้องไปยังกรรมใดยงหยาบใจสุภาพควรกรองทำเบนนาคาก่อนได้ตั้งอยู่ในราชธรรมมา10 สิ่งข้าก็เกิดว่ายิงแต่เดลีปล่อยว่าโตดขาความเคือกเพราะว่าข้าได้จังแก้วเผือกเป็นตานบ่ใจการนาเจ้าเมืองจะลางดีปากจ้างแก้วหากของเราเกิดเตรียมเงารวมค่อยแต่เมื่อยังน้อยเกิดกับสมปานคางตานเข่าเงียหรือปล่อยเกียรติจ่าสมเสียดเยฉันใดเนกรรมาจะเจ้านิคมในและนิคมนอกพร้อมตุกขอกปันนามีโกรธาเกี่ยวโคดนันโอดลวงลายแลนหาขุนหานายสะสู่พร้อมตุกโมเซงสาเมื่อไวยพรามเป็นตาตนป้อพร้อมกันส่อเสียงควันตะวันจะพลันนั่งทันนั่งเกลา
ก็บ่ป้องเอาลูกเต่าหนอบัวพิษบ่รำเปิงติดต่อยังกุลและโตดป้อก็บ่โพดตรองดูปั๊มพาเจสิตามใจยูไพลว่าขับขากว่าสันลมโตดข้าเต่าเสนนาโพพงเฝ้าข้าเกิดแล้วเราก็บ่เย็นเมขับขานเดีแดงนี่ปลอนรายรีเปลลนโลกเมียตนปัดปายตื่นเต้นปายปามาจากรัฐาเมืองเมงใต้ต่างขิงเขียวเนมาเป็นเจจมป่าลูกไมลาสแวงฉันบัดนี้พระนางทานนาเฮยนั่งเกลากลับเอาลีปนไต่เต่าจดเจือจักมานิมนต์ข้าเมืองเรายังโลกรักเผ่าผวนพิษมาลองดูจิตใจคอยทะลิตานถอยกราวจังใจสุดขันเองในใจโลกเต่าบ่พิษพระปอเป็นเจ้าจุงก้อยคุณนาเอารีบโยธาขึ้นสู่เสด็จเมื่ออยู่วัดเสด็จข้าขอเป็นละสิต่อเต้าเท่าขออ้างเจิญปอพญาเป็นเจ้ายุ่งคืนเมื่อสเวยเมืองก่อนทลาเตะปอเอ่ยตาโตในกาลายำนเต้าสันใจนาลินยินกำโลกกล่าวลอนพระเผานางอกเต้าถลงโยดจุดดาวจักเฮือเต้าโอราสางขำมาเสียยังโตดอันใดโคดกัดทำผิดนาในพระบัวพินตนโลกยิงตันถอยถูกการทาวัตุตันจะเหมปนตาโพนาหันจังดังได้เป็นเก้าโดราลูกรักเจ้าแก่ปอเอ๋ยป้อนี้ก็กลางกรานจากปัญญาเหตุว่าฟังกับสนสอเป็นกำหม้อแห่งเจ้าเมืองได้ขับผ่าบนเรืองเจียนจากคือปันพรากเมืองมาพระพุทธาบ่มีโตดป้อนี้โฉดการตำเพชรเป็นต้นจัดเลนอันใหญ่สิ่งนี้ใจจังเดชเสียสลีตนโลกเป็นติดโดถูกแก่คนตั้งหลายป้อนี้หลงดาเสียเปล่าเงียแก่เท่าก็เงียเสียสติและลูกเคยดูกันลาเจ้าลูกรักแก่ปออันว่าลูกน้อยหนอยิงใจเกิดเป็นสายสืบเชื่อเป็นตีเอือแก่วงวานย่อมบันดาลตรงโตดกำลายโฉดขังวนอันเกิดเทิงตนป้อมแม่ปีน้องแก่ลุงตาตั้งหน้าเอาอาปาปูครูบาหมู่
เมนสหายแม่นว่ากวนตายก็ลางตายต่างใดละปอแต่ไว้เป็นกูลเจิญเจ้าตนบุญลูกปอสิทธิสร้างก่อไปกินเมืองยศเหลืองตังเก่าเป็นเต้าเล่าสองเตเดเตโปติสันโตส่วนอันว่าพระโปติสันเจ้าตนองค์อาจแม่นจังใครเสวยลาดจะสมบัติเจ้าก็จันกำจาเป็นกะถากรรมเก่าแซงมาเล่าแก่พรำเป็นตาลาจาส่วนอันว่าพญาสันใจคัตติญาลาดซ้ำอาราธนาพระพุทธาลูกน้อยกล้าวกำอ่อนอ้อยกำกวนอาทัดสะทัดนั้นนาอามาตตังมวล60,000น่าจ้อยจื่นจมเจยเกิดร่วมวันเดียวเลยพระบาทรู้ว่าเจ้าตนรับราชนิมนต์อันเป็นมงคลวิเศษทันลงเราเกตลาจาส่วนพระบุญนาตนสักสวัสดิ์จิงกล่าวสีหานาฏเป็นคาถาวโดลาเสนาลาจืนจอยสู่จุงยังอยู่อันน้อยน้อยน้อยนึงก่อนทลาปันสาลังปะวิสิตวาพระนาลินตนใจมอกอกไว้นาลอสาลาแก้เครื่องราศีมาเลี้ยงแหลบไว้ยังพาเปลือกไม้กรองขาหนุ่งผ้าพื้นขาวงามสละอาดสอหอยสังวาดมีเปลี่ยนเจ้าเสด็จเวียนพลากออกยังไปนอกศาลาก็กล่าวอำลายังศาลาที่วิเศษประเทศต้องห้องวงกฏเป็นที่มาโอดอยู่สร้างมั่งกิเลสภาวนาก็มีเหมือนนั้นแหละนาเอวังปฏิตัววันตัวเหมือนนั่นนางมาที่เมืองเจยจมโจกคือหายร้อนโศกสะเบยที่นี่เจ้าจักเฉลยกรรมเก่าบอกวัดบรบัดเล่ากำลังโลกตนฟังแต่เก่าแม่ก็เจ้ามานั่งตั้งจาว่าดังนี้เอกพัตตังปุเรตตาปิญญปุตตกาดูกาลาเจ้าลูกรักแก่แม่เมื่อพรามเท่าแก่มันนำลูกไปสุดวิสัยสลัมแม่จะไปจอมก็พรำยินไก่เมื่อสองลูกแม่ไปแม่ก็ยินทุกยากกินลูกไม่มากแพลางานอนเดือเด่นสายบ่มีศาสตร์ใบไม้ลาดลองเจือหนังเสือเหลืองห่มหอยหนาวจะจอยทานันใจลูกใส่ใจเอ่ยเจ้าแม่เมื่อพรามเท่าแก่มันนำลูกไปส่องดงไว้พลากหองเอาสองพี่น้องพลากไก่กาแม่ก็มาทวานังทากึดเถิงลูกกำพลาตุกคืนวันแม่ห่างหัวมันลูกไม่มาบ่ได้เป็นลางเหตุว่าเสือสิงสางมานังทาจะด่ากันกาบกว่าคือแม่มะลันนาแม่ก็ซ้ำไปหา
แถมเล่าควบที่เก่าหลายตีคืนมาสู่กุดีร้องไห้ยกมือไหวเต้าพญาน้ำตาแม่นีนาอาบนาตุกเต่าฟ้าอะไรนอนกลางคืนไหลกังกว่าให้หาลูกกำพร้าแม่ยามนอนได้ลางคาบดังจะมวนต่อหน้าเปิดผ้าแม่เกณฑ์นมบาลางคาเป็นดังมาอยู่อาสโลมโตต่อยลาเล่นอ่อยกับกันนาลางคาเป็นดังมาร้องเรียกนั้นแจวแจวว่าปีจาลีแก้วแม่เรามากาแม่เรามาแล้วกามาแล้วกาจัดตีแต่หาบอดใดเต็มแม่ร้องไห้หอดหิวตายส่องใส่ใจเอ่ยพระแม่เคราะห์ร้ายแก่จุงหายสูญพลบุญอันเกิดมาแต่พ่อแม่ได้สร้างแผ่แก่สองลาอย่าได้มีโรคาโศกเศร้าอายุยืนเตียเต้าตีคาอย่าฟังจาลาแก่เท่าเพื่อยืนเตียงเต้าแตนเมืองแด่เตอมันทางพระยังดังเก่าพระจะซ้ำเต้าสองตีปางเมื่อนางพุทธสัตเดตนแม่เชื่อเต้าแต่มหากษัตริย์เลือกเล่งจัดเครื่องงาตั้งเสื้อผ้าและแพรถันลงเครื่องประดับองค์ควรขาดอันลางเป็นลาดจะอลังการของโบราณจะลีดใส่ข้าอุคำจิตเจียนดีใจไปถวายแก่มาเทสะเลสับไปสั่งผู้ใจเจ้านางว่าตังเดไปนาจุงเอินนางเกียวหยอดฟ้ามาเทจุลาสลีสับไปนุ่งผ้าใหม่ให้มีใจเครื่องปันนิมประดับอันใดมีทุกสิ่งจงเจ้าจอมมิ่งปลันดำต้นแด่เตอเหมือนนั้นนางมัททีอันประกอบโดยปัญจกัลยาณีห้าแห่งนางเต้าแป้งเพียงใจนาขอมไขขับเบ็ดใสสว่างปูนเทพติบจางแป่งสันรวมรังสีกวมเลิศฟ้าสมควรนุ่งผ้าผืนใดกับปาสิกันจางโกใส่ยังโขมังโกอุตุมปาลาคือว่าพากับปาสิกไทยพิเศษมาแต่เมืองต้องเตศกาสีไฟสำลีเปียปั่นจ้างเจื้อจันตำต่อลายละอละออดคือดั่งใบกรวยยอดตองในเป็นผ้าสับใบขาดดินเจิงเสียวประดับคำมาจ้างลำนำทวนทีอันมีปัดเต้าตีห้องนะก่อนใจโกใส่ยังเพิ่นหนึ่งชื่อโกใสต่อตำไหมต่ำได้เกิดแต่เขตค่ายมิถิลาห่อหักฤทธิ์สนาต่อก้อนย่อมหยอดมอนใหม่ไล่บัวไข่การกาบเหลื่อมมาบใหม่คำเบือนติบเตบตำแต่ฟ้าชื่อว่าโกใสแสนคำขาดผ้าแต้มวาดแวนตระการจ้างพิจารผู้ใจที่เกิดแต่ปเตตีห้องโกใสและคือว่า
โคมะโกจำพวกแถมหนึ่งนาคือว่าคมมาปัดแปลงยิงเจ้าเตดขิงขอมตอบลายซิวซ้อต่างๆขาวเขียววางแดงดำบนเลื่อมตำถอยตาแต้มย่อยปอปันนะลายลักษันแต่ฟ้าสมควรแก่พาแห่งสาวสะวันโปงเฮือนนางถันลงจืดเย้าคบกูเต้าใครมีแถมผ้าผืนหนึ่งเจอโอตุมปลาพาจำพวกหนึ่งนันนาชื่ออุตุมปละไตเราเรียกเป็นพาจะเรียกหลายสันเหลือบเรื่อมแพรพันพรายเพลิดงามล้ำเลิศสุดขันเองบ่มีที่จักจริงเตรียมแตกลายจะแหลกปุ่นโดดอกฟองโฟนในแผ่นผ้าใต้ลุ่มฟ้าบ่มีปอสองแสนคำปองเป็นกานับว่าใดตามเมืองพาจำเจืองปัตตะว่าเอาแต่ตาสะเป่าไก่แลบยะใหญ่ข่าวพองเบาว่าว่องว่าวิดเนื้อละอิดละเอียดแอมขับเบ็ดเจียดแฉจัดเป็นผ้ามหาสัตว์วิเศษเกิดแต่ปาเตต้องห้องนะก่อนใจมีตังโลภสัพพะสัตตาในแผ่นเนื้อนกแล่นลิงลายรูปปราสาทยายเตือกต้องตัวอยู่หองยืนยองลูกปนนองจ้างมากแห่นาแถวเถิงลูกปูเขาเลิงขอบกวางลูกป่ากวางหิมมาปานดานโลภเตปสถานโบจันฟ้าในแผ่นผ้าปูนเลงโลภน้ำสมุนเป่งเปียงฝั่งแม่น้ำน้อยหลังไหลล้อมโลภป่าขอมป่าคาโลภขุดพระฟองเฟือนแสนลายเลือนหลากเลี้ยวของดอกเกียวแซมซอนปลูกเพิ่งจอนเป็นโมบีเบอร์กู้ดวงบานติ่นเจิงปันปัดไข่เครือเกี่ยวกายแกมใบลูบตัวใหญ่เหยียบแยบของโลกแลบเลียมเลียงมะเมียงมาแมบไม่คำแคบแสงประดับมีลายตาต่างตาหนึ่งเมตังโลนอกจากกำปากย่อนเยียวหางตาเมตังโลบโมกวางทลายหนักน้ำตาเดิงเมตังโลบไก่เถื่อนทำโมองศาตาหนึ่งเมตังโลบปูปากางกุงจักเคหยานยงเอวเลนแหลไปมาตาเดิงเมตังโลดงด้านจางหิมมามปานตานเดิงเมตังโลบส่วนอุญาณดอกไม้ลมหลัดไล่แบ่งบานใบตาเดิงเมตังโลบนางสาวใสสแลมให้แย้มแบ่งใบโฉมบ่าวสาวโจมจืนเล่นยักเกี้ยวเต้นหมายมาญาตาหนึ่งเมตังรูปราชกัญญาร้อยภาษาสมโสยันยองอยู่เรียงกันตาหนึ่งเมตังโลบวิมานภาษาตาหนึ่งเมตังโลบเขาสินเนโลลาดสินเนโลตาหนึ่งเมตังโลบมักกาโตและกาตายเต้นมอมไม่เล่นไล่เลยมีตาหนึ่งเมตังรูปราชสีตัวองค์อาจตาหนึ่งเมตังโลบตาเต้าจักเก่าวัน
ติลาดภาพโลกาตาตึงเมตังโลภผาอินตาเจ้าฟ้าตาเดิงเมตังโลภจ้างมาโมงัวควายตาหนึ่งเมตังโลภคนหลวงลายสักโซเข้ากาดอยู่ขายของตาเดิงเมตังโลภนาตีน้องไหลละหลาดตาเดิงเมตังโลภอากาศและโมเลิกเดือนดาวตาหนึ่งเมตังโรเพตราเจ้าปอกาตาหนึ่งเมตังพรมสามนาใส่ซ้อยสังวานดาตาหนึ่งเมตังโรปพญามารตูใจบาปเป็นตาภาพบาลินิมิตาวัดสาวัดเดสุสันหาเปสิญานางพุทธเดตนแม่ใจไปถวายฮือแก่นางมัทเถถ้าลงสมดีใครกูเอาผ้าเปลือกไม้นุ่งก็ดูงามเล่าเผื่อว่าถูกเครื่องเคราครานขาดเนื้อนุ่งผ้าเสื้อผืนแปงรัดสามีแสงเปียวเป่งงามแล้วก็เล่งงามเล่าก็มีเหมือนนั้นและนาสองกสันตลาตังโกดาแล้วจุปการออกจากสันธานตินั้นพลากแห่งหันจูเจือนเมื่อสู่เรือนภาษาเถียงแรงราดรองรับอันประดับโดยกองทัพกลางเถือนเต็มไปด้วยบ่าวเปื้อนและลีปนสันใจนะลินโตมาสมโตอันว่าเต้าสนใจตนพันแผ่วอภิสวยลูกแล้วลวดเวนเมืองเฮือยศลายเลืองตั้งอยู่เฮือลีปนโมหายพักจ้างมาฝูงใดมักจอยจอบเฮือเขาครอบคืนเมื่อเต้าปลำมาสันใจเบิกบายสันเลสองบุตรตาบุตรเดียลูกเต้าสู่ควันเจ้าตั้งสองต้นกะตำมงคลการใหญ่ตั้งเบาไพ่และมนถีตั้งกาดลีขวางกวางตั้งตาตางตั้งหลวงขบวนกวางแต่งตังอยู่เล่นลังปอเดือนป่าดอยเฟือนมะมุนเกาะก้องกุ้มคลุมเคงเปียปินเพงและปาดก้องนันตัวต้องอมทันลบเป็นมโหสลบอันใหญ่แห่งรีบปนไพรมนถีได้12อักโคเพนนีกลืนเก้าปองว่ายังมีเขาก็บอกใครเมืองเตือและนาจุมโยธาลาลาดมีตุกจาดตุกภาษาลิปนนากับกัง4 ปีหลังทมท้อง12อักโคเพนีนองกลืนเก้าแห่นแห่เจ้าชมชันเหลววงกดเตียวนันโสดได้60โยชน์กะนานับเป็นว่าได้400,000ทาราไป80,000ดาบเปียงระรื่นดีงามไฟฟ้าตามตลอดปักเสาสอตามมักกาปลูกพระพราติยังเป้าตันตังทุนถวายอำเภอลายสำพรังแม่กะลังลังลายหาบขัวขายตุกตีนาแนนทีดงดอนแปงตูบนอนกูเก่าไม่มีบ่อไรของขายเจ๊กจีนหลายม้วนมากมีตุกจาดตุกภาษาม่านกุลาไทย
หอเงี้ยวสีป้อปันนาผิกข้างของไข่มีตังของกินไพร่และผู้ดีจินป่ามีมวลมากเข้าเล่าหากเลือกสันมีตังหัวมันและหัวเผือกเข้าต้มเกือกน้ำตาลเข้าวีตูจานน้ำอ้อยเข้าแคบอ้อยงาดำเข้าเหนียงงาต่ำและเข้าโนมเปียงเข้าโนมลูกลานเนียงกรมโมนเข้าโนมโกนและน้ำเปล่ามีตังกรวยข้าวและกล้วยจันทร์มีตังข้าวมันกับบะม่วงข้าวนมดวงใส่งาดำข้าวควบตำและข้าวนมขอบพ่องขายข้าวตอกเต็กน้ำตาลเจ๊กไข่ข้าวนมเปี๊ยะหวานหนึ่งใหม่น้ำตาลใส่มันโมมีตังข้าวนมถ้วยฟูข้าวพองข้าวนมลอดจองตัวใส่ข้าวนมตะไลและข้าวนมอัวใส่ถั่วแปดดำข้าวนมนางคำจื้นใหม่น้ำอ้อยใส่สีแดงข้าวนมหม้อแกงเนื้อนุ่มสั่งขยะบับข้าวนมและฝอยทองยิบยองเนื้อถาดตามใจอยากซื้อกินจันอับจินหลายสิ่งเจ๊กหาบวิ่งเตียวคายส้มหวานลายเหลือแลอิดยังแว่เอาชันปางเมื่อพระนักทันสะเด็จจากป่าไม้ปากดงดอยเมตังรงเข้าโซยและรงมีตั้งแกงกะหลีแกงบวนเป็ดไก่ขวนเนื้อห่านมีตั้งแกงหังเลมันและหังเลเจียงแสนมีตั้งแกงแคแลนและแคเต่าของกินบะเก่าโบราณแกงแค่ปีตาลใส่จิ้นไก่ต้มหน่อไม้ไล่กับน้ำปูแกงเจนหมูใส่หน่อไม้ปรากฏใหม่สูสีของกินดีคนเก่าฝงคนเท่าสอบจับใจแกงอ่อมควรไหนและลาบโลเขี้ยวว่าวสู้สอบซื้อกินมีตังนางพิงและจิ้นหุ้มฝงเบาหนุ่มเด็กขาซื้อกินของนาหลายสิ่งเปื้อนกันวิ่งโดยกินมีตังเข้าหนมจินบักกวยเตตังพักกาเฉดทอดน้ำมันหมูพองก็ขายสาคูกับหัวงุนโตมเงี้ยวขายเข้ากันจินส้มกับหนังปองขายตังกระบองและถั่วเน่าพวกเงี้ยวเก่าเสาะซื้อกินเองม่านขายพักเต่งเคงและจิ้นยางใส่ลูกยางหาบเตียวขายม่านขาลายเขาสอบซื้อได้หอบไปแกงเจ๊กขายพักกาดแดงกับกะหล่ำหัวบดตำลายอัดโฮเทนขายสลัดใส่บะเขือสมมีตังน้ำซุปต้มตาโชกับเนื้อหมูไก่ย่างพวกนายงางสอบสื่อกินของเจียงจีนเลิศล้ำมากสิ่งซ้ำเหลือหลายมีตังของขายตุกเยื่องสำรับเครื่องข้าวหวานมีหลายจานมวลมากกุกบ่อยหากเคยทำมีตังโปกรรมเบียถั่วเอี่ยวเล่นตัวมากาพ่องจับไม้สามขาหวยใบพ่องเล่นให้และโปตองของเล่นลองมีทุกสิ่งแม่ก้าวางของตุกน้ำเมียงมีหุ่มกินใส่ถ้วยตีนอย่างน้อยแคบหมูพลอยกับขิงแกงหอมบัวแดง
และจิ้นหุ่มบ่แขวงหนุ่มขมคอหมากสมอและไก่ต้มบะผางส้มกับบะม่วงกาซอของแกคอหมูเหล้าเถื่อนซื้อเลี้ยงเปื้อนกันกินมีตังถั่วดินและบะหลอดจิกุ้งทอดนางปองนกน้อยจุบฟองไข่จืนแล้วใหม่วางขายของควายลายกินหมอมากซุปใส่เปลือกกอแดงดีบุลีปัญญาม้วนกินบ่ทวนมากเหลือหลายห้างสาวยายเมียงไม้นุ่งผ้าจะไหว้สีแดงนุ่งสิ้นแสงตาปองพ่องก็เอาผ้าแดงรองเขียนอกสิ้นมุกยกดอกแก้วตีนจกเสียวงามสวยเกล้าผมจักโอยอวดจ้องแต่งเฮือรองใจบ่าวสาวหลายเกล้ากืนหยอกเล่นลื่นไปมาใจหูตาดันสอดบุยปากรอดหากันคุมในตานเอวโอเมียงไม้จูหมูจุมสาวนักเลงอาจารย์บันดอกสาวเอิญหยอกก็ทำอายจากภาษีบกายมาปิดปากเอาบุหรี่ตองกับหมากเน็บสองหัวเตียวตีนหมูกับห่อข้าวตั้งแต่เมื่อเจ้าถึงตอนบ่มีที่นอนที่นั่งผู้คนกั้งกวนเก่ากวนมีตังไทยยวนเงี้ยวม่านแขกห่อท่านนาไทยมอนเมงไปเป็นหมู่เจ็กจินกู้ภาษาแขกจะว่าแขกเตดมัลลายูเป็ดเดียวกันกับอินเดียตังสะเกียร์ขมุจาดโมเสยังกันเลอกันยังมีพร้อมเสียงตุกภาษาเคยเมืองมามัตลาร่วมอำนาจเบสสันดอนยกหนักกรมามวลมากแห่พระเจ้าฟ้าพลากมาเมือง12อัคโขเพนีเนืองกลืนเก้าปนเจ้านางเมืองเสนาเรืองไพรฟ้าตั้งจ้างมาและเขียนประทานแบ่งเหรียญเฮือจ่ายซื้อกินง่ายเงินคังกรมลาดจะวังใจให้บ่เว้นไว้หมู่จุมปนเว้นแต่คนไปพอนักเลงล่อการพันนันคนดุดันใจกล้ากินเหล้าตาตีกันของหลังปันบ่โพดแต่ยกโตดโตซาคือกังกาเล็กตอกตำรวจบอกไปดีบ่บุบตีเข็นคาพระเจ้าฟ้าโพดผ่านนี้เมื่อเสด็จกิลีเตียวไตข้าราชการน้อยใหญ่จื้นปันสาตุกปาลาขาบไว้พวกเงี้ยวมาให้ของมองเสิงเงี้ยวฟ้อนเปิงลองโหเจ๊กตีเล่าโก้ของตอกดังตะลอกตะรอกตะรอกตะรอกตอกตอกสว่ายางเจ้าป่าเรือนิสัยเอาบอกไม่มาตั้งดังถึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งบ่เป็นเพลงเสียงกรองแมงดังประเพิงประเพิงประเพิงบ่ปูนดีเบิงเย็นดีกองแขกตีจะทิ้งทางทิ้งทางทิ้งทางรำกริดอย่างมะลาหักปุ่นดูตุกจาดลาวโคลาดเป่าลำแคนตบมือแป่นโหนล้องจับเทียงทองไปมามั่นจะว่าต้องสู้เจ๊กวิ่งโบเตียวต่างห่อแต่งกลางแต่งลิ้นตับปอดปินควันในมีตังละครไทยละครมานเล่นจุย่านข่าวนอนเจ้าหนักก่อนอ่านก่อนจู้ห้างสาวโซหุ่มฟังพ่องเล่าข้าวสุวัดตังเต่าน้อยพ่องจ้อยกะลงลายพ่องก็เล่านิยาย
และเหล้าเจียเรื่องขี้เปียปวดจูหมอพ้องก็ซอเข้าปียัดอยู่ตี้ไปคืนพ้องตบมืออื่นโหร้องพ้องดีดติ่งตองเสียงดังเป้าหอสั่งและแกเดียวพ้องก็นุ่งเตียวพาไม้ตาปากันมาเวทสันตละลาจาว่าขอออกปากคือได้เป็นพระเจ้าฟ้าหากไปนานพระชนปันปีใหม่มาพลไผ่ฟ้าจุ่มเย็นนะสวงเมื่อนั้นแหละนาในเมื่อพญาเวสสันตละมาหลอดแล้วภาษาเกี่ยวปุลีลายที่ไกลลุงเต้าก็เกิดคงขันเองหามาปิดจาลันนาทวนถูกว่าวันปลูกเจ้าหวนปองงายญาจกต่างลายได้ลูกข่าวว่ากูได้มาเป็นเต้าพญาดังเก่าสะเวยเมืองเล่าส่องตีเขาเย็นเดจะปากันเตามากลืนเกลาขอตานตามใจไฟบัดนี้กูจึงได้มาเป็นเต้าใหม่คืนเดียวนี่ได้ฝูงนายเลมนายสางไผ่บอดดันวางสั่งซักสิ่งบัดนี้กูจะได้สิ่งสั่งใดปันมาด่วนเป็นส่วนสินตานนี่จะตัดสมิงคันเดในขณะยามนั้นอินปันดุกรรมปัลละศีลาบาทแห่งเต้าทิลาดอินตาก็อุ่นหาร้อนกาดังแข็งสำแดงเป็นเหตุแก่พระญาเวสสันดรอันมีใจวอนติดต่อเกิดใจล่อเถิงตานะพญาอินตาตนใจบ้านผ่านแผ่วก็ฮือหาโฟนแก่เจ็ดประการตกลงมาสารตกลงมาสาดตกลงมาละลดละลาดตกหาดหาวหดตกจะโจดจะจาดตกสลัดสลดสลนสลายตกไหลลั่งตกทางลงตกเต็มคงแรงลามอยู่อาตั้มตัวเวียงเปียงเข่าจุแหงคมน้อยแต่งก็เปียงแอวก็มาเป็นเทวพระปังเป็นเปียวทางองเมืองขาวเขียวเหลืองแดงแถบแดงประแปบแดงประปรังรัศมีร่างเรืองเรือเต็มเมืองห้าฝนเรื่องนั่นโสดดูผีโลดผีลมแก้วแกนอุดมเจ็ดสิ่งแก้วหลอดฟ้ายิ่งของแปงขาวเขียวหมนเหลืองดำแดงลายหลากจักวิภาคแสงศูนย์คือว่าแก้ววิตุลข่าวพองอามาลากดพองผิวเขียวและปาวานเปี่ยวเมียงบงวะจิละเป็กปุ้งใส่แสงปะตำลากแดงและก็โกดแก้วผลิกะงามวิโลดลังเสแก้วฝูงนี้แก่นแก้วดีกามมาแก้วติบหากแปงปนตกแต่บนฟ้าฟากตกลงมามากเต็มตันสมบันตันพระบาทแห่งเต้าอักกวลาลาดหนอมุเนพระสุลาธิบดีตนเอกอางจวยเต้าสร้างปารมีญาณเพื่อติปสมปานอันเจ้าสร้างปัญญาวิเศษและสมเร็จเป็นอริยะเจ็ดประการ
บัดนี้มาเป็นแก้วงามเจ็ดสิ่งแล้วโดยดังขานิงก็มีเหมือนนั้นแหละนาเวสสันตโรราชาพญาเวสสันตระโพบาลตนยศยิ่งเป็นเต้ามิ่งหมดเมืองอายุเจ้าได้120 ขวบเขาพระวสากาญะสาเพตาเจ้าก่อนมั่งอุปคันทะเสียงเกตเมียนลาดจะเป็ดอันเป็นคนก็เอาโดนนะเมื่อเกิดบนป่าสาติวิมานเทวสถานการจนวิโรธต้องฟ้าเลิศตุศิลาเป็นเทวดาตนวิเศษปรากฏโดยนามมาเป็นว่าเศตุกะปัจฉิมะภาเวเลิศลาทาเป็นพระบุณีเป็นครูดีในโลกนำสัตว์คำโป้นจากโอคาสงสารอันถึงเนรปานเป็นที่แล้วก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้และนักรกันดังนิติตังเขญาสังวนาวิเศษจางองเอตยังนกรกันอันประดับประดาใจ48 พระคาถามหาเวสสันตระจาดกได้ปันพระคาถาปลิผลนาก็บังโกมสมเด็จเสด็จอันทะยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุครับก่อนที่จะได้ถวายจตุปัจจัยธรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับโอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์นะครับผู้ดำเนินงานในครั้งนี้ได้เมตตาได้กล่าวกราบนมัสการพระคุณท่านพระคุณเจ้าและอนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายล่าสุดนี้อนุโมทนากับแม่ศรีวรรณาณเชียงใหม่โอนมา13 กัน 1,000 บาทสาธุอนุโมทนากราบอาราธนาหลวงพ่อครับเดี๋ยวก่อนต่อไปนะครับกราบไหว้สาราธนาเขาจะถวายกันพระพุทธก่อนเนอะนิมนต์ท่านพระครูอาภัทรรัตนธาดากับคณะสงฆ์นะครับแม่เหียนะครับเอาหมอนขึ้นไปแกนถวายพระพุทธแล้วก็ต้นสังฆทานทั้งหมดต้นกันเตศนี่นะครับนิมนต์เลยครับเพราะว่าเป็นน้องละเรียนเชิญคณะศรัทธาเฮาเดียวได้ช่วยกันถวายนี่เนอะนะครับถวายของการพระพุทธก่อนเดี๋ยวศรัทธาจะได้ช่วยกันยกนี่ขึ้นไปนะครับท่านรองกบเข้าไปที่พระพุทธนะครับเทิดเกียรติเกิดนพคุณนะครับศรัทธาเฮาลุกมาเนอะมาช่วยกันเนอะ13 กันนะครับเลี้ยงกันก้อยๆไปเนอะช่วยกันเนอะจะเป็นลูกกันแล้วก็ไปตกขันใดเนอะใจเย็นๆยกเนอะช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยกันเนอะคือพระสงฆ์ขึ้นไปก่อนพระสงฆ์ขึ้นไปก่อนหลวงพ่อแดงรถถวายมอนตัวเนอะนะครับรถถวายมอนนะตัวหลวงพ่อแดงครับถ้าคุณอภัทรรัตนธาดารถถวายมอนเลยครับพวกเขาก้อยๆกันเนอะใจเย็นๆรอพระสงฆ์ลงก่อนนะครับสาธุสาธุสาธุหมอก่อนครับเดี๋ยวก่อนหลวงพ่อพระจิตใจบูจะว่าเจ้าคุณกับใจหูเดี๋ยวก่อนครับ
จุกันให้ไปเลยเนอะจุกันแล้วลงมาเลยกับจุกันแล้วก็เอาลงมาเลยนะครับหมู่เฮาก็ลงมาเลยเดี๋ยวท่านพระคุณเจ้าพระยาจัดการเองนะครับถวายแล้วก็วางให้แล้วก็ลงมาเลยนะครับลงขึ้นตะเพลงตะพุนเนอะแต่ไม่จะโจรกันเนาะครับถวายแล้วก็ลงตะพุนนะครับลงตะพุนเลยไม่ต้องย้อนมาเนอะพ่อครูสมทรัพย์บุญแหดถวายนี่เมาไทยพูบในถวายแล้วเนาะนี่เป็นความจุ่มจื่นของศรัทธาเนอะทุกคนทุกท่านของจิตใจนะครับเรียบร้อยแล้วอนุโมทนากับท่านที่อยู่ทางบ้านก็ยกมือ10 นิ้วเนอะอนุโมทนาสาธุการกับพี่น้องศรัทธาที่อยู่พุทธแห่งนี้นะครับก็ลงมาหลวงพ่อพระครูอดุลจะได้ปั่นปอนนะครับสาธุสาธุเกียมน้ำหยาดเด้อใครมีน้ำหยาดก็นะครับได้กรวดน้ำตาลแหมรอบ1เนอยะถาวาลิวังอาปุลาปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปะตังตุมหังคิปะเมวัสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาเอวังโหตุสัมปติสามิดีแหละบัดนี้หากหมายมีคณะสงฆ์ตำบลแม่เฮียเป็น9ทัดนั้นมาคณะสงฆ์อำเภอเมืองคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกวัดทุกวาประกันสลงคงควายน้อมนำจตุปัจจัยปูชาพระธรรมเทศนามหาเวสสันตระจาดก13 กันบัดนี้ก็ปริปุณนางเทศนาจบเสียงไปแล้วก็ขอเป็นบุญอานิสงส์กับตนกับตัวแห่งเจ้าสมณะศรัทธามูลศรัทธาทั้งหลายจุผู้จุคนเนื้อปากันได้อยู่เป็นสุขจำเริญบุตริการกุ่งลุ่งเรืองมีอายุวันนะสุขภาละเปิกพ้นสัพพะทุกโศกโรคภัยข้อร้ายอันตรายมีความสุขสบายใจมีความสุขความเจริญโดยชีวิตหน้าที่การงานเปิกพ้นสัพพะข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อน้ำตำไต่เจ็บไม่ไข้หนาวมาถูกต้องปองรักขานาจตามีความสุขความเจริญยันจุงจักมีตั้งแต่ดีหลีอายุวัฏโกท่านาวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกปะละวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาพญาเวลาโสกาสัจจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิเวนัสสตุจัสสาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินัสสตุมาเตภาวะตุตาลโยสุขีติคายุโกภาวะอาภิปาตานาเสริสัจจังวุธาปยิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุลำดับจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเด้อนะครับได้ทำจิตให้เป็นสมาธิสักครู่เดียวนะครับคือสำเร็จเป็นนามัยต่อจากทานนามัยศีลมัยธรรมสวนามัยที่เราทำมาตั้งแต่เมื่อเจ้านะครับคือครบบุญกิริยาวัตถุทั้ง3 ประการเนอะนั่งสมาธิสักกรรมเดียวนะครับตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำปณิธานแผ่เมตตาเป็นกรรมปืนเมืองเน้อว่าโดยกันดังๆเน้ออิตังตานากัมมังเนปานาปัจจัญโยโหตุโนนิจจังอิตังศีลกัมมังนาปัจจัญโยโหตุโนนิจจังอิ
ตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจัญโยตุโนนิจจังยังกินเจกุสัลลังกัตตพังกัมมังสัพเพหิอัมเหหิกะตังปุญญังโนอะนุโมทสุนาโตพลโตเยเตวาอัสสมิงทานเนอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาโตสัพพะสัตตสุขีอัตตานังปริหะรันโตตาปิตาสุขิตาโหนโตทุกขาปโมจจันโตสัพเพญาตากาสุขิตาทุกขาปโมจจันโตสัพเพอญาตากาสุขิตาโหนโตทุกขาปโมจจันโตเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนโตกาปโมจจันโตสัพเพนักขัตตาสุขิตาทุกขาปโมจจันโตสัพเพสุขิตาโหนโตทุกขาปโมจจันโตสัพเพอาจาริโยปัจฉายาโหนโตทุกขาปโมจจันโตสัพพะสัมปติโยสัมทันตุโววันตามิพุทธังสัพพะเมวะโตสังฆัมมาทะเมพันเตมิธัมมังสัพพะเมวะโตสังฆัมมาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพะเมวะสังฆัมมาทะเมพันเตวันทาเมโคโรโอปัจจาจาริเยปะเมวะโตสังฆัมมาทะเมพันเตวันทามิกัมมัตนังสัพพะเมวะโตสังฆัมมาทะเมพันเตวันทามิอาราเมพัทธสีมังสัพพะเมวะโตสังฆัมมาทะเมพันเตวันทามิเจติยังสัพพังทาเนโสปฏิทิตาสลิลทานมหาโพธิปุถทะรูปังสกัลลังนาคาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจัมปูติเปลังกาติเปสลิลธาตุโยทานตุโยอระหันตาธาตุโยเจติยังกันทะกุติงจตุราศีหัสเสธรรมคันเทสัพเพตังปาทะเจติยังอังวันตามิสัพพะโสต่อไปหันหน้าไปตั้งท่านพระครูอดุลศีลกิจเนอองค์ธรรมกถึกวันนี้ขอขมาด้วยวันตาน้อยเนอวันตามิพันเตสัพพังอาปะระตังคามันพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตาพังสามินาปุญญังไมหังตาทัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจะโตสังสันจิจะโตสังอติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปันนโตสังสัพพังโตสังขมันตุโวจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลาสาธุสาธุสาธุ
ครับก็ขอถวายความเคารพในเมตตาบารมีหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลไหยาท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกุลท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพพระสงฆ์เถรานุเถระภิกษุสงฆ์องค์เนนจุองค์โดยความเคารพญาติโยมศรัทธาพ่อขาวแม่ขาวอีป่อยแม่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายวันนี้กิจกรรมงานในสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาในโอกาสวันมาฆบูชาและกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกก็ได้สิ้นสุดลงในนามคณะสงฆ์ในเมตตาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุกตำบลกันเอาที่มีดอกเป็นปีฮะต้นของดีนะห้ามเกี่ยวแอมเยอะ2 3เอาจบโดยปริยายเนาะเอาหัวเชื้อเป็นหัวเชื้อไม่อันเนี้ยครับเท็ดคนละสายมาเอาสายไหมหัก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 ไหมเอากระชัดออกบัดทันได้ขอบคุณทางพุทธสถานสกรรมไม่หลุดไปก่อนช่วยกันเก็บเก้าอี้ไว้ให้พอดีๆอย่างเดิมเนอะลูกพระลูกเนนฝ่ายสถานที่เขาครูบาอาจารย์เนอะเอากระชัดออกตัวนี้เพิ่นจะใจงานอยู่เนอะเพิ่นจะใจงานประกวดและลวดส่งไปวัดอุปโคตแล้วนะพี่เนอะพระครูอาวัตพระครูประภาสนอกพุ่นนอกชัดในพุ่นแห่งพุ่งวะผ้าปูโต๊ะของวัดอุปโคตที่เขายืมมาลูกเนนมาตอนนี้ลูกเนนมาตอนนี้หน่อยมาเก็บผ้านี่กำแม่ เ
ขณะนี้ท่านกำลังฟัง